และมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนในยุคที่เทคโนโลยีก้าวกระโดดโจรออนไลน์ก็ก้าวตามมาติดสื่อออนไลน์เปรียบเสมือนแหล่งข้อมูลชั้นดีของโจรออนไลน์เราควรใช้สื่อออนไลน์ด้วยความระมัดระวังและป้องกันตัวเองจากโจรออนไลน์ด้วยคาถา3อย่า 1. อย่าโหลดแอปจากแหล่งอื่นๆที่ไม่ใช่ App Store หรือ Play Store 2. อย่าแอดไลน์คนที่ไม่รู้จักหรืออ้างเป็นเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากรัฐหรือเอกชนและ 3. อย่าสแกนใบหน้าหรือให้ข้อมูลส่วนตัวในแอปที่ไม่รู้จักเด็ดขาดที่สำคัญควรท่องให้ขึ้นใจว่าธนาคารจะไม่แนบลิงก์ทุกประเภทผ่าน SMS และอีเมลรวมทั้งไม่ส่งลิงก์ขอข้อมูลสำคัญผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียยกเว้นกรณีลูกค้าร้องขอด้วยตัวเองเท่านั้นด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดเชียงใหม่ปี 2568ตั้งเป้าลดจุดฮอตสปอตลดฝุ่น PM 2.5 ลดผู้ป่วย COPD ด้วย3มาตรการ 1. เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการเชิงพื้นที่ได้แก่ป้องกันรับมือเผชิญเหตุและการจัดการอย่างยั่งยืน 2. ป้องกันและลดการเกิดมลพิษที่ต้นทางควบคุมและลดมลพิษจากการเผาในพื้นที่ป่าพื้นที่เกษตรและพื้นที่ชุมชน 3. ลดผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฝ้าระวังและติดตามแจ้งเตือนคุณภาพอากาศพร้อมคำนวณแนะนำการดูแลสุขภาพเชิงรุก1. ความท้าทายของทุกหน่วยงานในการจัดการแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่น PM 2.5 ในปี 2568 ที่ชาวเชียงใหม่ร่วมใจกันเพื่ออากาศสะอาดแพอีวิทยุกลือหลอก็จะแตะเวกีแม่ตะกะทนลุยกะจานยุ้ยชื่อคือกิโลเฮิรตซ์ตาเชอกระต่อเปอปากระหลือปากระยอกหลอกตืออีสู้อเมญาเปก็เห็นเหล่านั้นและตาสูมือซ้ำมือตากระเจาะตาละเก็บดูแก็บโผลและติเลื่อนนกออัตโคเนและกะนาหลอเจอบาค่าคือตาสูมือซ้ำมือสก้อเนาะเอ
te era yu tu ta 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 po qua chue ye ki tu na ye no tho ye mo ta e si bleu ki all the loveโอมือชอเปอร์ดอกบือแวมือราพาตีพื้อพี่ก็กันเนาะบาตกอลซาเดียาพอมลาวารัญญาไฟไพโรดเนาะแผนเลวิทยุกลือรอก็จะแต่เวกิแม่สวทเชียงใหม่ต่ออีเนาะหาลาเรก็ดีก็กาเจโอมือชอเปอร์ก็ดีก็กาเนาะโทรศัพท์มือขอตัวเดตัวโจลซาเดอสระมือแง่เนาะอาเวนี่ไม่แต่แล้วแกมือกันนอพูดกันเนาะห้าต่อ5ล้อนี่nó nhỏ đi nó mẹ té lên nè nè à tức là khó cho mù nó cho mù đờ nuôi à mẹ ổ đi khai này nuôi chi li nó nuôi chi mới sẽ lơ sara mười cái nghe này bị mưa sắp khí tại vì đã xa lẹ lơ mùi dụ pu mẹ sara riêng nó hà kỳ li lẹ hà bùi bạc khô bên na hao hôm mà sẽ có hao bùi hao về chả này nó đờ tôi cho đờ đi xa lơ ổ một chopper lơ đi thọ sọ chả này nó mờ lơ có cái nó lo cho lơ và lơ bây giờ phạt kê đi so sara mưa nó sara mưa cái nghe mưa sara polo mưa nó sara Việt Nam mưaเนาะเดอสระสมัครก็ค่ะเนาะมือกับพาติพุพีก็กันนี่เป็นผู้สาวพีก็กันเลยนี่ทอซออาปุคีนาเกมเกเดอเชิมุลาเมอก็นี่และสู้ยาปานี่ตาโอชูคลีรีก็ดีก็กันเนาะเลยอันโลโดกระตือตัวนี้กลัวเจ็บแผลเธอเนาะแผลเธอก็กะจินะดิเนจ้าเด้อกันนาดอบกาเซกว่าดอบกาเซแต่ตลอดแพลเลวิทยุคลื่น AM คือโทรลีกยานนุ้ยคือกิโลเฮิรตซ์เนาะวิทยุขอที่วัดจันทร์ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์วิทยุเลอพะบาโค FM 104.25 เมกะเฮิรตซ์เนาะจิบเลยจิโพเลอพระจันทร์นิคมเนาะเด้อสกาเลอพะบาโคเนาะดอเลอทุนเนกลึกทาและออทอเพลวิทยุเนาะเดอจะแต่ทออาคลื่นเนาะเมื่อก่อนนี้เดอเลกากันนาเลตอเนาะดิซอคาอีกันนาเลพะบักคนป้าเนาะกันนาเลมื้อเจคิดปาตัวโดตัวจบกาเซเจเนาะดิซอปาตัวตาเลวิทยุเนาะบากะแต่นมาตา
เนื้อราเราตานตัวละแล้ววิทยุเนี่ยปยกันหนานะโอ้เดี๋ยวจะชมโมเอาโอ้ดิเจมาเล่ไม่จ่าจิแต่ปัโทรศัพท์ตัวเดียวตัวโจยาโอ้เดียนะกูโอ้กันจิกะเนาะเดี๋ยวไม่ตัวเนี่ยตัวเมียจิกะเนาะไม่จ่าอาริเกตดิซอลเลอร์มือพาทีพื้นพี่เนาะบางการเนี่ยโอ้เลิกก็เจอก็โลบาตต่อเนาะดิซอสัญญาณโทรศัพท์โอ้เจตัวโอ้เจเนี่ยกันหนาดอกปลาโอ้เจเนาะไม่จ่าบางการเนี่ยตาลูแลโอเนาะบาลาวิทยุตัวโอว่ะเนาะแต่เลิกปุกิจะ5 รอเจอ5เนาะ5เดอแต่มารอดิซอ5จับกันเนาะดิซอปกันหาวิทยุเนี่ยโอเดียอะไรจับปากะซะตะกันหนาละซะตะกันหนาแล้วมันจะเลิกซะหมู่ซะปานเนี่ยกันหนาเดียวเนาะเลยยากกว่าเด้มันจะใครอีเนี่ยตัวเนี่ยกันหนาวิทยุเลยปยอกันหนาจะรอดิจ้าเด้อเกิมมาดิจะแลและสุญญาไปอีกเนาะเด้อมันจะมาเลิกติดเนี่ยก็ได้อาเฮเนาะจะชมเลยจะตาชมนี่เด้อก็มันนี้ตากระเจาะอะไรมีแลจ้าเนาะเดอลาเก็บลึกเก็บโผเดอดับเบิลมือพาติพีพีเดอเปิดแกเฮดแต่คือนาเนาะอกลกเลสตาซาเดอตาสุมุซามือเนาะเดอเปิดกันหน้าโอเชียชิชกาว่าเตลซาวะเนาะมื่อจ้าโอเดเวลเลอร์เตอการการที่ซอกใครอีนี่ตาเปิดหออามีเนาะโอตาซาวีเลิกเปิดหอเลิกออนไลน์แล้วโทรศัพท์มือถือปูบากาแต่เคยกันหน้าแล้วดีเจเนี่ยบาลาตั้งเนี่ยกันหน้าโอเจหมอวีบาลาเดอยี่สอสุจิซาชิโอเจตกันหนาพะโลเจขวาดินี่ขวาเนาะมื่อจ้าตะบานน้ำยาเนาะเดจิบจิพกก็เลอาปุกีเมเกลโซญาปาเมเกเดโอแกสกอลซาทอโบเนาะบากาเนเฮเตยาที่นี่กันหนาไพ่จีแวเนาะมื่อจ้าตะเมตะมูกันหนาวเนาะเฮเวดาดิซอเริ่มบาพิตามาตาเนาะดิซอเลจอเลสวมหมอ Facebook อมีฮาเลลูยาอาเมนเนาะอาแต่ดิเนเจบาลาตาเชกตอพิตามาตาให้ตัวตัวจอยาเล Facebook เนาะแต่พี่ตามมาอามีอาจจะเดกว่าตึกคลือมันจะแฮกกว่ากิโลตะละคิปุบลจะนี่เนาะจิบลิจิโพเจเนาะดอเจ้าชายาโอมุชเปอร์เนาะเจ้ากิติชัยหาลาเกเนาะพาติพรแพป่าเนาะดินี่จ้าเนี่ยเนาะตับลึกก็ค่ะเลิกกว่าดอกกว่าโลกออนไลน์เด้อกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนเจเนาะก็ฮู้มาสก็เนาะมือกับพาติพี่เลอเรโทรศัพท์มือถือ Facebook เนาะเมเกเนาะเริ่มกว่าเลยอินเทอร์เน็ตโอแฮกกว่าดอกเจเนาะเด้อไม่มีบาคาเดอร์เลอร์บอกว่าดาตาซอตาเซลคลื่นวิทยุเนาะคลื่นวิทยุในบาลาเดอร์ดิซอลเลอร์อาเซตปอเรวาควาเนาะบาลาอาเวตินีปาดุปปาเฮเพลเลอร์จะตามมาหลอเนาะจะแต่ชิแกเสเลิกกันเลยกันนาตาสมุนซ้ำมือเลิกกันคือเนาะอาเตเวดาเอาโอเวดาปูตอปูบลอเนาะดิซอลเลอร์อามาจิกาลอเกดิซอลเลอร์วิทยุเลิกเกอร์เลสอเลเซลอาจิใจเนาะดิซอก็ดาสัญญาณส่งกระจายเสียงเนาะสัญญาณส่งกระจายเสียงนี่ค่ะดิซอลเลอร์ปลาลอเวดาก็ละนี่เอาเลิกกิโลเปอร์เนี่ยเลิกดอกเกยากิโลเนาะไม่จากใครอีนี่แล้วเลิกเกจะหรอกอากิโลเยชิวะเนาะเดอดิซอลเลอร์ไม่จากอากิโลเยชิได้เมดิซอเลกลมือกลบ่ว่าอากันเลจีโนเนี่ยดิมันจะบาลานี่บาคาเดออากันมาลอชาดิซอหมอุปชาอาเปรเนาะหมอุปชาเปรดิซอตะมเลอันเลราดอนอีบาเดอมาลอชากิเวดาดิเนชานี่ก็ดูทอเวดาดิซอเลบาลาละเนาะวิทยุเดอสอเซเวดาเตอปอลอติลอเชวาวีอาเตเวดาคาอีฮาเกกว่าเกเนาะตาโลโดบาคาเดอเลปกันนาวิทยุเจเนาะดิซอเลตาติตามเมโอทอแต่มีเกติจากเกเนาะดิซอปุกิพี่เอาโอทอไว้ด้านนี้เนาะลามีนาคมเฮียปุกิเนาะฮอกโคฮุเนาะฮอกโคฮุตะไคนี่อาบัติบัดโดดิซอลอบัติบัดโดซึบลือจ่าเนาะบาตอนนี้ดิซอบอกว่าดาสัญญาณโทรศัพท์ตัวป้อเรว่าเกิดคือตาก็ตัวดูตัวเจ้าละซาสอเซตัวป้อลอตีว่าตะไคนี่สัวตาเชื่อต่อตาบาเตอนิคินียเสเลกะฮาเกมาซาดิจัลลอเนาะดิเดชานี่อาทิตาลโดบาคาเดเริ่มปากกันนาวิทยุแต่เวลามือตัวนี้เนาะอาจจะดอกกว่าแต่ไม่โอทอดิจัลลอกับวิทยุรอชอเลอร์AMเนาะอัปลาลอกลึกกระทานี่แลยี่เนาะก็คือปากเกิดมาดิจัลแลมือเลอก็กะเกินเนนาฮูตากระเจาะเนาะตาเลออาแกตาบอบาลาเรดก็กะขอตาแกเกตาเลตาปลอปดอบาคาเดตาติตาตมีเกตจาเรละโกโอทอเดปะเนาะอีคาเดและส่วนยาปาเดเกแกลกิเวดาเมื่อเริ่มดิซออักเรเนาะอักเรตาเนาะดิเนจ้านี่แม่แต่เลบาคาเดวิทยุกล้อมมาจะชมโมลิดาไวจะตาชมโมเนาะ
อารมณ์มาโอเวดัตเซบะเนาะดิซอตาตะไคเนี่ยบ้าโอเนาะมื้อจะเลิกกะคือเนี่ยบ่ได้สิว่าเราก็เทคโนโลยีเนาะเทคโนโลยีบ่แต่โทรศัพท์มือถือมีเรเนาะเลคอมพิวเตอร์มีเรตาเลอัปเปิลโทรศัพท์มีเรปะกึมมาเรทอและส่วนใหญ่ปามื้อจะวิทยุเนี่ยมาเรทอเจเด้อปัตมาลอมาไว้ดาบาเนาะดิเนี่ยจ้านี่อีคาบาคาเด้อเลวิทยุว่าคือดิซอเลปะดุปะคาเตไว้ดาเนาะตาโลโดโอทอไว้ดาดิซอคาอินเนี่ยบากาเตชุ่มไว้ดาบาดิซอเลปะตุกันนาละวากะเนาะเมื่อจะตะไคนี่เลอตะติตาวดะตะบลอบลอนี่ปะกันเนาะบาเกเลอวิทยุจันนี่เนาะดิเนจันนี่เนาะบาคาเดอตะกะโตดิซอเลปะดุปะเฮเตเวดะเนาะเฮเตเกกึนะโอเวดะเกมอและกันนาดอกว่าตาซาวิดอเตเพลคีเพลเนาะตาโอมุชเปอร์เนาะดับเบิลเวลแฮกกว่าดอกกันเลคิก็กะเนาะซาวินาเลยกดไลค์กดแชร์ว่าชิแกเจเนาะตะมูกันนาซาตาซาวิแลเพลเนาะเคยดูกันนาเลออะโชอีเนาะดิเนจ้านี่กันนาโชตะเพลอีนอโทเดโพตะเพลดอเลกว่าลานึกและเวนอนิดอาตาแลกันนาสกอเนาะคือแอดอลีเลอขีลอจอบาบือเรโมอาบูเตโดเตเรโมแพอคือตาวาเลบูเตเรนอแคเบอร์ซีสามีโอเกออกลอเจอเสือลือนี่นาคือเธอบาเลจอคือจอกลูจออูแลทอกล้อเซเลเมอูแลจอเกอจอกลูจออูตูกลอเซเลเมเลปูบูเตเรนอแคเบอร์ซีสามีโอกีออกลอเจโนโทเดโพจาลาเซลือนี่นาคือเตอบาเลยอดเธอแควบูมือสาวเลต่อมือโลกว่าโจนอคือบือสาวกว่าโจจอคือเตอปูพอบือเตเรนอแคเบอร์ซีสามีโอกีออกลอเจอโนโทเดโพจาลาเซลือนี่นาคือเตอบาเล
เจ้าแต่แกเจ้าแต่โพละที่ละก็โคตามาลอบ้านเนบ้านแลน้อละขี้คอเนกล้าขอเจ้าแกล้ตื้อเจ้าแฮแกแล้วก็เจ้าแต่เปยออาเชอดื้อดาโอตรองเชอตาบาโยเปลอเนซาตาคือมีบาเขเกยญาเนโคเนเควพายนาคีนี่เนโอกว่าลานาขอนึกแลเกโอยาโอลาที่โอลาโตขอเจ้าแกลตื้อเจ้าพลอทอตื้อเนอโผล่ทอแฮเกเนดาแสนีพาโซโลซาเมื่อปามีปาปลาโอจาโมกีจือชอญาดอลอโมกียาวิโมกีพอคีนี่เนโอกว่าลานาขอนึกแลเกโอยาโอลาที่โอลาโตขอเจ้าแกลตื้อเจ้าพลอทอตื้อเนอโผล่ทอให้เกเนดาแสนีพาโซโลซาเมื่อปามีปาปลาโอจาโมกีจือชอญาดอลอโมกียาวิโมกีพอเชทาสะตรโมกว่าเกจีนอเสกรอคือเม เกเตอลีเนาะตาซาวีเวนอนิดอาตาแต่เวดานอแต่เวดากว่าละนึกเละเนาะเลยตาซาวีพีอากเตอมือขอเตอเพลนี้หากิกนาดอตาเกเจาะบาคาเดอเพื่อมากกว่ามือกว่าลากว่าตาเลอมุโคเนาะดิซอเลอสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนาะก็ยอๆเลสอดอรอเนาะดิซอกว่ามือกว่าชากว่าลากว่าตาเลอมุโคจังไหนเนาะเดิมมีเวดาเลจอสุภฤกษ์คฤหาโนนเนาะไอเกเลอร์คนนาเนาะก็เวดาเลอผู้จัดการศูนย์บริการวิชาการและสื่อสารทางดาราศาสตร์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนาะแต่เวดาตึนีคอเลอร์มือนี้มือซอคีชีลุยลาเมษายนนีคีกะโทเยกะยาคือชิคอพี่อากตุอีเนาะอัลโลลอซาเดอร์มือนี้มือซออัลโลซาเดอร์มือลุยนี้เนาะมือลุยนี้เนาะวันพฤหัสบดีเนาะ Thursday เนาะดิเนจาเดิมดิซอได้เวลาเนาะอีกคานี่อาเกชาเนาะชาได้จะอากอดามีเลดาวสุกเนาะอาเกเปิดทอเนาะดาวตบร้อยเลตัดตดิ่งยาอีเนาะดิซอเลเกเมื่อเลปากว่านี่ทีเรเนาะกว่าเลเกจามแอคลีเนาะกว่าตบาซัวเมอตะซอตะเจเนี่ยกว่าเวดาพลาเนาะพลาเดอกว่าทอกว่าแลเลอร์มือให้ถอดปะแต่เวลาเราทิศตะวันออกเนาะตาเชิดต่อเลอลุยนาริกอคอเนาะเลอตาคิซูเนาะตือเล
เริ่มมือให้ถอดจันนี่ดูเริ่มดิซอเริ่มมือเปิดถอดจันนี่เนาะดิเดจ้านี่แม่สวมหมอเลอตาแทเดอร์ดิซอก็ดากล้องโทรทัศน์เนาะกะทีวดาดิซอเลอดาวสูตรแค่นี้เกอมาซาลอกาลาเลอตะเปรบะเนาะลาเลอตะเปรดิซอเลอเปิดถอดจิกแกจันนี่เนาะอีคาเดอแต่เวดาดิซอดินนี่วีก็ดอบุลอซาเดอกะทีแล้วฉาวเวดาจะจ๋าละก็ดาดาวเสาเนาะโอเลดิซอเลบุกกันลอดิซอเลอาบูลาซาเดดาวสุกตะคานี่เนาะเดอีคานี่วีกว่าดอแล้วตะแจ๊กะทีแล้วลาจีเนาะดิเนจานี่เลกะเนาะดิซอแอดอเนาะเลิกกว่าดอตาโอเลมุโคดิซอเลชาลาเนาะอีคานี่เกเธอก็เลตาเจกตอเซนาริลุยนาริก็ขอปานี้เนาะเดอเกพลาเนกว่าเนกจามแมคลีเนกว่าพลาเนาะกว่าทอตามือให้ถอดปาเนาะมือให้ถอดปานี่เดินเนกทีเนาะอีคานี่บาคาเดก็ดับปรากฏการณ์ดาวศุกร์เนาะดิซออาปือถอดบลอยันกกปอกปรือเฮเนาะก็บลอเนาะทีนี้เขาเริ่มมันนี่มือซอคิชิลุยลาเมษายนนี่คิกโทยกะยาคือจิเคาะเนาะมือลุยนี้เพียกระตืออีเลอรอตะเมียแค่ตะก็เนาะแค่ตะก็ตัวนี้เนี่ยเนาะดิซอเลอรอนี่มีวิกะเธอโลก็เข้าปาจัดนี่เนาะอีคาเดอเฮ็ดแกว่าบาสิญญาเกินนะโอไว้ดับเป้หมอและกันนาดกว่าตัสซาวีมื้อขอดับแหวคือโดเกินน่ะตัสซาวีเลอจอเปเตอตัสซาวีหมอดิเนจ้านี่จะก็ออถอตาจะเปลอีเนาะอามิตมีแลไม่จะมีเดวิสจูเนาะเดี๋ยวจะกว่าคือนั้นดอลลาร์คิดเดเปลือเขาละแต่เวลาแอร์คอสูนะเนาะแลกันนะสก่อนเนาะ
เนาะชาลอแออาตาซาวีเนาะแต่เพลคอเลอร์แอนนาเตอร์เซเนาะมือขอเดอปาเคโดกันหาไวดาเนาะเดอตะเพลคอเลอร์เอโคซูนาเนาะออทอเฮนาลีนะจิบลิจิโพดับเวก็กะแฮตัวโดตัวจบว่ากว่าดับราคาอีจอพงศักดิ์เตวดาโอโมโชเปเลอร์มือคินีเนาะเดอจอฮาเลลูยาอาเมนเตดัตตาซาวีมือขอตะเพลลอพี่จออทอจอวัดดิมิเรเวนอพัตราเนาะโอเลอร์ชัยประการเนาะเดอโอโมโชเปอร์ดีเจเตวดาจออานุพลเมเรเนาะโอโมโชเปอร์ก็ดิก็ว่าหาเกกันนาดอตากระจอชิแกเนาะมาชกอตนีปลาปรับพลาลอตากระจออาเคดิซอเลอร์สำนักวาติกันเนาะปรับพลาลอดิซอเลอร์อัตเตเวดาเนาะสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเนาะเดอแกดิซอเลอร์ปาโดอะโคเลิศดูกระตือรือร้นนี้เนาะเดอสัสมุลพิซิโจมาชกอตนีเนาะเดออันนี้นี่เชโตเลอร์อันนี้นี่ปกอดาควชิควนี่เนาะซิโจมาชกอนี่ตาบาเลอร์นุยนาริพาพอเลอร์ก็คอปาเลอร์เลออากอดปานี้เนาะเดอดิซอเลอร์ไม่มีเลอร์ก็จะแต่นะโลลอซาเลอร์เลอร์ก็จะแต่ตาบาเลอร์คินาริพาพอเนาะเดอคาอีดิซอแกคุณนะบอกก็ดิซอเลอร์ปัดดูคุเนาะเลิศดูคือตื่นเนาะก็ได้เลิกพระสันตะปาปานี้เนาะเดอดิซอเกปปายาเลิกพิธีเนาะก็ได้เลิกโรมันคาทอลิกเนาะดิเนจ้านี่เลิกก็จะแต่นาฮูตากะจอตาเนาะปัดดูปะปะดิซอเลิกรัฐบาลเดอปลาพาลอตากะจอดิซอเริ่มเมื่อเริ่มมาพือลอเกนเนาะตะยะเนาะตะยะนี่ก็บ่นี่พะกะมาถอดตื้อละจอกขี้เนาะอีคาเนมาพือลอกินเนาะตะยะเนาะธงชาติเนาะปก็ได้เลิศเนาะปะเฮญก็ได้เลิศเนาะตะยะเนาะพาเราเวดาภาพพอเนาะดิซอเลอร์ภาสุภาษาเนาะปรับพลาลอตาสุหากอซากอเลตือเลอเนาะพระสันตะปาปาสิโจเนาะสัสมุลพิเวดาตบลอใหญ่อีเนาะอีค่ะเดอเฮเตบะสิญญาคือปือพอยโพเวดาเปอีเนาะหากิกนาดอตาเกจอตะกุบากุเซดอเลิกขีดะค่ะอีค่ะนี่บาค่ะเดตาเลบากะบาลานี่กว่ากะพาเวดาเนาะปะก็เวดาเลตาชาเลตาซูบินอซาบินออะก็เวดาอัลไซเมอร์เนาะอัลไซเมอร์ค่ะนี่อะเดเกเดอะกะเปทอเวดาดิซอเลพือซับกะเนาะเลยญาปะถอดบอนี่ก็สุพินอลาซาซับพินอตาเซเนาะดิเนจ้านี่บาเลแกอะพอลีเดอร์บากกว่านะอีโลกาจมูจะปาจะพุชพีอาเกบาตะไคจะมาแลเนาะเดอตาเลกะมือเลปะสิญญาเลบาอัลไซเมอร์เนาะสุพินอซับพินอตาไคนี่อะเปิดถอดจะรอเนาะอะตุโคนี่เตวดามโลกาอะกะซับพินอตาเจดิซอเลปะซับพินอตาเนี่ยหรอเอ๊มื่อขอจะกันมาจะแล้วแต่ใครซาบินอแต่ใครกันมาซาดีจะแล้วซาบินอแต่ใครอีหน่อยอีคันเนี่ยมาซาเนี่ยมันจะไม่ยีทอนี่เกเกลกิดิซอเลแกกิตาชามตาชาเดอมาซาดิซอเลบากานี่ลอโพซาบากาเดอแกดิซอเลแมวอดิซอทีตาเลิกก็คือจันนี่เนาะดินี่จันนี่อันนอพาเวดาเนาะตาชาอันเซเมอร์เนี่ยโอเวดาเซอร์จ่าเลือดตุคูเนาะเลือดบาเวดาตุคูนี่เกซาบินอตาเนาะวิจาตาดิทีละล้อเนาะดิซอนอมิเลียอุลทีเดอเฮจัดนอเมเลียเนาะคิทีเซอร์ทีลุทีเนาะวีแต่ตาทีละลอลีเนเนาะดิซอเลจะแลอทีแต่ตาทีละลอวีเนาะเลอามาเวดาวีดิซอซาเอนเนมือคือป้อมืออัตนีเนาะเดอมึงจะสวมหัวอัตโมูจะจะละล้อเนาะอที่อเมและหนึ่งตาฮัลลอมตาเนเซเนาะอีกคันนั้นละเลือบาเวดาตัวคูเนาะเลือบาเวดาเลือคิดเลหน้าถอดชิแกเนาะก็ได้ระดับกลางเนาะอีกคันนี้คือหน้ารอชิแกเนาะดิซอเลแต่ตัวนี้ไงอะแก้มมือจะแหละเนาะดิซออัลโลลาซาเดอมือคินีเนาะมือคินีแต่เนี่ยมือนี่จะมาแล้วเนาะวีตัวสิญญามือชาคอตัวสิญญามือหน้าคอจันเนาะวีก็ดอตัวมีตัวแกว่าเนาะวีบาลานีและ5โลคุลุกแก5เกลก็จ่าเด้อตัวเซจะเด้อแลปาแลจันนี่อีกคันนี้ดิซอเลกบาทเวดาราทอเนาะวีก็ดอเลตุเริ่มบากานีบาเลตาชาดิซอสอตเซดิซอก็ดาภาวะซึมเศร้าเนาะวีเลบาเวดาหน้าถอตะไคในเดิมดิซอจะเต็มก่อนเนาะโลกาตัวปอตัวโดตัวจบว่าคือละบาโอดเวกิจารกาวีทีตาดิซอเลตึกระทีบากาก็ดาดิซอเลแมวทีตาเลบากาคือตทีว่าเนาะวีก็ดอก็ลูกกับข้าวโอเจบากาเดอจูเอเนโอเจเนาะบากาเดออเมอทีจกาลอเนาะบากาเดอฮาเดเซเนาะบากาเดอดิซอเล
ก็เลยชิชาได้เว้ชิชาจะเซว่าวิชาจุนเอชาได้เว้เอชาจะเซว่าเอคาเดิมเนาะดิซอเลอร์ตาอุชูเคลเกินหน้ารอตะปอกที่ว่าจานี่เนาะดิเนจานี่ตาเลิกปะเกกรอกับลอบดอเซเนาะเด้อบามีเลิกปะแกตาโพตาลีเนาะดิซอบากวาดแชไข่อีดิซอปะหมูปะปานี้อาเกมาซาดิเนี่ยตมาบากว่าอาตากโตอาตาชมิชโมดิซอลลอเนาะดิเนจานี่แต่ตาเลิกกรอกะเนาะลุยชี%นี่บาคาเดอตาโอชูโอเคตาออตาออเนาะเดออาเกโอกตอเนาะดิซอลเลอร์ตมือเลอบาตาชาอันเซมือตาสุพินอซาพินอเซเนาะดิเนจานี่ตาออแกตาเลออาเรนบาลูออตาเนาะดิซอลเลอร์อาเตเวดาออตาเลออาเรเนาะตาดอตาลาตาโพลตาซาเนาะตาโซตาคลายลาเรเนาะไขมันดีเนาะไขมันดีเด้อค่ะนี่อามาซายาซิคิจิกะเฮเตกนะมันจะแกดิซอลเลอร์อะโวคาโดเนาะอะโวคาโดเด้อค่ะเนี่ยโอเดตาโซมีมันจะแกตาโซลาเรจานี่เนาะอีใครอะแกรัตจะเนาะดอคิดิจานี่เรโลโคโลแกออกกำลังกายเนาะดิซอ5ถอ5ลอเนาะมันจะเมื่อพาติพือพีเลอร์โอกะเจอคนนึงจิเตอสุอึซะอึลกะบาอันเซมือว่ะเนาะจะกว่าตะกะบาลาพิจแลแล้วจะตาอุปกาฮิเดโตโอฮิโตคอบะเนาะตะโจแลชีตะโจแลตาสุลอตะโจมาตาโตโคโดบะเนาะมันจะบาลาเลอบาเลโอเลคุโคเวปูนี่กะบาปลอปดอลอซะเนาะเรโลโคโลแกออกกำลังกายเนาะดอตาโชมิโชโมเนาะแกตาเลออาเรเนาะดิซอบากวาดแชโตโดโตโจลอซาราราเนาะดิซอโตตาลาเรเนาะตะบาเอโจเอนี่เอนี่ลอซาบาเนาะโตตาลามือลาเปิดจัดนี้วีกระดอตามมีโอเบือซาบามีเดียเพลมีเนาะบามีเดียบาตาเชกต่อเนาะดิเนจาเดอฮาคือตาเชกต่อดิซอกวาดแชโตโดโตโจลอซาเนาะกะกรอกะปลอปดอเลอเตอมือเลอบาเลอเปอปกุยบาตาชาเลอตาสุพินอซาพินออันเซเมอร์บาเนาะไว้ดับเปอีและกันนะดอกกว่าทัศวิดาตะเพลมอตะเพลคอเลอแม่ลอยอะตาแต่เวดาวิซาจูเลอแอนาเนาะและกันนะสกอเนาะBye.
ะตาเชกตอโคปคิรือจิบลิจิโพดับแวก็กาเนาะเลอแฮโอแกสกอลซาเดปราจิบลิจิโพปราเลอกดไลค์กดแชร์เฮปราเจเนาะให้ตุกอลซาดอลเลอก็ตาเชกตอรอคอคุยนาริและตือเลออานาริดิชีเนาะตนิยาอีนี้ตาเชกตอละลอเลอเนาะเมื่อพัทิปพีคอกันนาหรือโพธาโพลีดิเนจานี่กันนาเกหรือโพธาโพเนาะเมื่อสิพอเมื่อสิมูตาตือตาเชกตอเลอเนาะเลกาเคกันนาตาสวีเคกันนาปอเล็บเลอเนาะเลิกคิดนี่เกออทอกันนาดิเนจานี่กันนาเกเนาะดิซอเลอหรือโพธาโพตัวเลอตาเชกตอเลอเนาะเราพาเราซับเกอีโอเดกโลเดเจเป็นเหมือนซับวีก็ค่ะตับด้วยเนาะเกิด
ก็ทำเมื่อหายจงดีแอคอยสาธุการหมอล
เลอดีกว่าล้อล้อมเลอที่เกโมโคตอเดเซอีเกโมโคจอ ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานแจกันดอกไม้และสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนายกรัฐมนตรีชี้แจงเหตุเลื่อนเจรจากำแพงภาษีกับสหรัฐยังมีสาระสำคัญบางอย่างที่ต้องกลับมาทบทวนเพื่อจะนำไปเจรจาในการนัดครั้งใหม่คณะพระคาร์ดินัลจัดการประชุมที่นครวาติกันเพื่อเตรียมการจัดพิธีพระศพสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสประมุขแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานแจกันดอกไม้และสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกฤษณนันท์กำไรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่10ตำรวจเอกอุสมานแมแลเด็กชายอัสมีนดูเระเด็กหญิงนัสมีศรีมารักและเด็กหญิงฮานานีซามะซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดด้านหลังสถานีตำรวจภูธรโคกเคียนอำเภอเมืองนราธิวาสเมื่อวันที่20เมษายนที่ผ่านมาขณะนี้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาสโอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกล่าวให้แก่ผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวได้รับทราบยังความปลื้มปิติและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ประพิชานันท์เทพรักษ์สวทนราธิวาสรายงานสมเด็จพระสังฆราชประธานผ้าไตรไม้จันทร์และกับปิยพันธ์แก่สามเณรที่มรณภาพจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาพร้อมประทานพรให้เจ้าหน้าที่ผู้ประสบเหตุและผู้ตระหนกเสียขวัญจงถึงพร้อมด้วยขันติสติและปัญญาอันเข้มแข็งสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชเปิดเผยว่าตามที่เกิดเหตุคนร้ายประทุษร้ายสามเณรณอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่22เมษายนทำให้มีสามเณรถึงมรณภาพ1รูปและอาพาธ1รูปความทราบตามข่าวสารที่ปรากฏแล้วนั้นสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงปรงธรรมสังเวชและโปรดประทานผ้าไตร1ไตรพร้อมไม้จันทร์1ช่อสำหรับการชาปนกิจพร้อมทั้งมีพระบัญชาโปรดให้ไวยาวัจกรจัดกัปปิยพันธ์เท่าจำนวน 20,000 บาทประทานแก่เจ้าภาพศพสามเณรเพื่อช่วยการบำเพ็ญกุศลอันหนึ่งโปรดประทานเหรียญพระรูปแก่สามเณรโภคณิตโมราศิลป์เพื่อเป็นกำลังใจพร้อมทั้งพระบัญชาโปรดให้ไวยาวัจกรจัดกัปปิยพันธ์เท่าจำนวน 10,000 บาทประทานแก่เป็นขิลานปัจจัยทั้งนี้มีพระบัญชาโปรดให้ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นผู้เชิญสิ่งของและกัปปิยพันธ์ประทานไปถวายแด่เจ้าคณะจังหวัดสงขลาเพื่อมอบแก่เจ้าภาพศพและสามเณรผู้อาพาธและมีรับสั่งประทานกำลังใจแก่ครอบครัวญาติมิตรของผู้ถึงมรณภาพให้ทุเลาความโศกและความหม่นหมองอีกทั้งโปรดประทานพรให้เจ้าหน้าที่ผู้ประสบเหตุและผู้ตระหนกเสียขวัญจงถึงพร้อมด้วยขันติสติและปัญญาอันเข้มแข็งเพื่อร่วมกันสร้างสรรค์ความสงบร่มเย็นของชาติและความสถาพรของพระพุทธศาสนาในราชอาณาจักรไทยให้ดำรงมั่นคงอยู่สืบไปคณะสงฆ์ภาค 18 ออกแถลงการแสดงความเสียใจต่อครอบครัวสามเณรที่มรณภาพจากเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามกฎหมายให้ความเป็นธรรมแก่ผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บ
รัฐบาลประกาศลดธงครึ่งเสาทั่วราชอาณาจักรเป็นเวลา3 วันถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีออกหนังสือแจ้งส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจลดธงครึ่งเสาทั่วราชอาณาจักรถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสประมุขแห่งศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกและนครรัฐวาติกันตั้งแต่วันพุธที่23ถึงวันศุกร์ที่25เมษายน2568รวม3 วันทำการนายกรัฐมนตรีชี้แจงเหตุเลื่อนเจรจากำแพงภาษีกับสหรัฐเนื่องจากทีมล่วงหน้าแจ้งว่าหลังจากคุยกับสหรัฐเบื้องต้นยังมีสาระสำคัญบางอย่างที่ต้องกลับมาทบทวนเพื่อจะนำไปเจรจาในการนัดครั้งใหม่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีชี้แจงถึงเหตุผลที่เลื่อนการเจรจากำแพงภาษีกับสหรัฐอเมริกาออกไปว่าทางกระทรวงที่เกี่ยวข้องได้มีการพูดคุยถึงมาตรการกับทางสหรัฐและเมื่อได้คุยกับทีมล่วงหน้าที่ไปคุยกับสหรัฐพบว่ามีสาระสำคัญบางอย่างที่ให้กลับมาทบทวนเพื่อจะนำไปเจรจาในนัดครั้งใหม่อีกครั้งส่วนข้อเสนอของฝ่ายค้านที่อยากให้มีการรื้อร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ2569และพร้อมสนับสนุนหากรัฐบาลจะออกพระราชบัญญัติกู้เงินเพื่อรับมือกับมาตรการภาษีของทรัมป์นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็นแต่ต้องคำนึงถึงผลกระทบระยะยาวหากมีการเปลี่ยนแปลงจะเป็นประโยชน์มากน้อยเพียงใดใช่ค่ะมีการเลื่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางของประเทศไทยเองอะค่ะทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีการคุยกันเรื่องของมาตรการกับที่คุยกับเรื่อง tariff ของอเมริกาอยู่แล้วนะคะทีนี้เนี่ยพอติดต่อกับทีมล่วงหน้าไปมีสาระสำคัญบางอย่างที่เขา request กลับมาให้ทบทวนในเรื่องที่จะไปเจรจาเดี๋ยวจะมีการนัดกันใหม่อีกครั้งค่ะส่วนมีโอกาสที่จะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาเพื่อเจรจาด้วยตนเองหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าขอลองดูระดับการเจรจาก่อนว่าจะเป็นอย่างไรแต่ส่วนตัวพร้อมอยู่แล้วที่จะไปพูดคุยพร้อมยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้ดำเนินการล่าช้ายังมีเวลาในกรอบ90 วันและขณะนี้ทีมงานได้ทำงานอย่างละเอียดอย่างไรก็ตามการเจรจาต้องเกิดประโยชน์ทั้ง2 ฝ่ายแม้ไทยจะเป็นประเทศเล็กๆศักดิ์สิทธิ์ประดับสินรายงานขณะที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังย้ำเรื่องเดียวกันนี้ว่าต้องรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมควบคู่กับเตรียมแผนช่วยเหลือเศรษฐกิจภายในประเทศนายพิชัยชุนหาวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าสาเหตุการเลื่อนการเจรจากับสหรัฐอเมริกาคือส่วนของรายละเอียดสินค้าบางตัวที่ต้องปรับเปลี่ยนรวมถึงสินค้าบางอย่างที่ไทยยังไม่ได้พิจารณาจึงต้องมีการตรวจสอบดูอีกครั้งให้ครอบคลุมอีกทั้งยังมีความเห็นจากทางฝั่งสหรัฐมีข้อกังวลในเรื่องของสินค้าที่ไม่ได้ผลิตในไทยแต่มีการส่งออกมายังสหรัฐหรือการสวมสิทธิ์และเรื่องที่เกี่ยวกับนโยบายทางการเงินของไทยซึ่งไม่ว่าผลการเจรจาจะออกมาในรูปแบบใดขณะนี้สถานการณ์การค้าโลกได้เปลี่ยนไปแล้วเบื้องต้นได้เตรียมแผนรับมือไว้เพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูและปฏิรูปเศรษฐกิจโดยหารือกับสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติถึงทางเลือกในการช่วยเหลือเมื่อเศรษฐกิจตกต่ำทุกรูปแบบและได้หารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เพื่อหามาตรการในการฟื้นฟูเศรษฐกิจและหลังจากไทยเตรียมความพร้อมแล้วจะต้องรอจังหวะวันและเวลาที่เหมาะสมจึงจะเข้าเจรจาโดยยืนยันยังคงมุ่งสู่เป้าหมายความสมดุลทางการค้าของทั้ง2 ประเทศผมมีความมั่นใจว่าเรากำหนดท่าทีที่เป็นประโยชน์สูงสุดให้กับประเทศไทยหรือเรียกว่าวินวินโดยที่ไม่มีผลร้ายต่อทั้ง2 ฝ่ายทั้งกับเราและสหรัฐอเมริกาถ้าคำตอบนั้นออกมาอย่างไรก็ดีนะครับผมคิดว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงดังนั้นเรายังคิดว่าเราควรจะใช้เวลาโอกาสที่เหมาะสมอันนี้จะเป็นไครทีเรียของการตัดสินใจจังหวะของเวลาที่เหมาะสมจังหวะที่มีข้อมูลพร้อมประเด็นง่ายๆเลยครับจังหวะและเวลาที่เหมาะสมเราก็อยากจะรู้ว่าถ้าเราไปสหรัฐอเมริกานอกเหนือจากที่เราเสนอแล้วเนี่ยเขาต้องการอะไรเพิ่มจากที่เราไม่ได้เดาไหมไม่ได้คาดไหมเราต้องดูให้รอบคอบนะครับเพื่อจะได้ให้การเตรียมการเนี่ยถูกต้องตามจังหวะเวลาที่เหมาะสมครับขณะที่นายพิชัยนฤคพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าการเจรจาต้องไปด้วยความพร้อมและรายละเอียดครบถ้วนก่อนการพบปะเพื่อให้เกิดผลลัพธ์เป็นรูปธรรมขณะนี้อยู่ระหว่างจัดทำข้อมูลและข้อเสนอให้รอบด้านโดยคาดว่าการหารือครั้งถัดไปจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ปฏิพล สนพกมารายงานคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแต่งตั้งสมชัยสัจพงศ์เป็นประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่นายพิชัยชุนหาวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้มีมติเห็นชอบแต่งตั้งนายสมชัยสัจพงศ์อดีตปลัดกระทรวงการคลังดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่
แทนที่นายปรเมธีวิมลสิริที่หมดวาระการรักษาการลงเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2568 ที่ผ่านมาโดยจะมีผลทันทีหลังจากได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปรับปรุงหลักเกณฑ์การเยียวยาผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวให้มีความยืดหยุ่นไม่ซ้ำซ้อนกับเงินประกันที่ได้รับจากบริษัทประกันภัยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้มีการพิจารณากรณีอาคารสตง.แห่งใหม่ถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวซึ่งเป็นการติดตามหลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงโดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหาแนวทางที่เป็นไปได้ในการปรับแก้ไขระเบียบกฎเกณฑ์ให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นสิ่งสำคัญจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับเงินประกันที่ได้รับจากบริษัทประกันภัยเรื่องของการเยียวยาที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะก็จะมีการตามเรื่องหลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางค่ะที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงนะคะครม.จึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมบัญชีกลางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมโยธาธิการและกทม.นะคะเร่งหาแนวทางที่เป็นไปได้ในการปรับแก้ไขระเบียบแล้วก็กฎเกณฑ์ให้มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะและที่สำคัญก็คือว่าจะต้องไม่ซ้ำซ้อนนะคะกับเงินประกันที่ทางอาคารต่างๆที่ได้รับความเสียหายได้รับจากบริษัทประกันภัยค่ะด้านนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่านอกจากนี้นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงอุตสาหกรรมร่วมกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เร่งตรวจสอบมาตรฐานวัสดุก่อสร้างเช่นเหล็กและปูนซีเมนต์รวมถึงการดำเนินคดีต่อผู้ประกอบการที่ทำผิดกฎหมายโดยเฉพาะกรณีการหัวประมูลและการประกอบธุรกิจโดยคนต่างด้าวเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายและสร้างความเชื่อมั่นแก่สาธารณชนต่อมาตรฐานงานก่อสร้างภาครัฐทวิสาปทุมมารายงานรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันกรณีอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินถล่มไม่มีการสวมสิทธินักศึกษาให้ชาวจีนในฐานะวิศวกรที่สามารถคุมหน้างานได้นายอนุทิน ชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงกรณีที่นายวิโรจน์ ลักษณะอดิศร สสพรรคประชาชนออกมาระบุว่ามีเบาะแสอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรืออาคารสตง.ที่ถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวว่ามีวิศวกรชาวจีนลักลอบเข้ามาทำงานโดยมีมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งออกวีซ่าให้นักศึกษาว่าไม่น่าจะมีเพราะคนที่มาทำงานเป็นวิศวกรต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมถ้ามีนักศึกษาเข้ามาอาจจะเป็นลักษณะฝึกงานซึ่งการฝึกงานไม่สามารถที่จะควบคุมงานหรือเซ็นรับรองอะไรได้ต้องฝึกภายใต้การกำกับดูแลของซูเปอร์ไวเซอร์หรือผู้รับผิดชอบส่วนการควบคุมของวิศวกรที่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพนั้นในไทยนับเป็นอาชีพต้องห้ามสำหรับคนต่างชาติอยู่ย้ำไม่มีการสวมสิทธิ์ให้นักศึกษาชาวจีนอย่างแน่นอนไม่น่าจะมีนะเพราะว่าคนที่ทำงานเป็นวิศวกรได้ต้องมีใบประกอบวิชาชีพนะครับเดี๋ยวต้องเก็บถ้ามีอาจจะเป็นแบบฝึกงานแต่ฝึกงานก็ไม่สามารถที่จะคุมงานหรือว่าจะมาเซ็นอะไรได้ก็ต้องฝึกภายใต้การซูเปอร์ไวส์การควบคุมของวิศวกรที่เขามีใบประกอบวิชาชีพนักศึกษาถ้าเขาจะมาสมมติเขามา exchange มาเรียน AIT มาเรียนตามมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยพอเข้าปี3ปี4ก็เหมือนกันอาจจะนะต้องไปเหมือนไปฝึกงานอ่ะก็ไอ้ตรงนั้นก็คือไปในฐานะนักศึกษาฝึกงานไม่ได้ไปในฐานะที่เป็นวิศวกรนายพงษ์ นารายณ์ เย็นยิ่งอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองกล่าวว่าการเข้ามาคุมงานไซต์ก่อสร้างโดยไม่มีใบอนุญาตนั้นถือว่าผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติวิศวกรซึ่งกำหนดว่าชาวต่างชาติที่ต้องการทำงานด้านวิศวกรรมในไทยต้องผ่านการรับรองจากสภาวิศวกรและได้รับใบประกอบวิชาชีพภาคีพิเศษหรือใบกว.พิเศษที่ระบุหน้าชัดเจนหากไม่มีใบอนุญาตดังกล่าวและเข้าทำงานควบคุมอาคารจะมีความผิดทั้งจำและปรับศักดิ์ทวี ศรีวิบูลย์รายงานพนักงานสอบสวนคดีพิเศษคุมตัวกรรมการผู้ถือหุ้นคนไทยของบริษัทไชน่าเรลเวย์3 คนฝากขังศาลอาญาซึ่งทั้งหมดให้การปฏิเสธพนักงานสอบสวนคดีพิเศษคุมตัวกรรมการคนไทย3 คนของบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์10ประเทศไทยจำกัดประกอบด้วยนายประจวบสิริเขตนายมานัสศรีอนันต์และนายโสพลมีชัยฝากขังผลัดแรกกับศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกหลังการสอบปากคำเสร็จสิ้นแล้วและผู้ต้องหาทั้งหมดให้การปฏิเสธโดยอ้างว่าไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นแทนของบริษัทไชน่าเรลเวย์อีกทั้งไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการให้ปากคำแต่อย่างใดและไม่ได้ยื่นขอประกันตัวในชั้นสอบสวนด้านพันตำรวจตรีวรนันท์ ศรีล้ำผู้อำนวยการกองคดีคุ้มครองผู้บริโภคในฐานะโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เปิดเผยว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้ง3 รายมีเพียงนายโสพลที่ยอมให้การส่วนอีก2 รายขอชี้แจงเป็นเอกสารภายใน30 วันซึ่งประเด็นที่ต้องชี้แจงเพิ่มเติมคือการถือหุ้นกระบวนการเปลี่ยนแปลงตัวกรรมการและผู้ถือหุ้น
รวมถึงที่มาของเงินที่ใช้ในการลงทุนและอำนาจทางการบริหารทั้งนี้ในประเด็นของการถือหุ้นของทั้ง3รายพบว่าหุ้นมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2568 โดยมีการสลับเพิ่มและลดส่วนรายได้และเงินคงค้างในบัญชีของทั้ง3ราย DSI พอมีข้อมูลว่าเป็นเงินจำนวนไม่มากโดยได้มีการแบ่งเงินที่เกี่ยวข้องกับบริษัท China Railway ออกเป็น2ส่วนคือเงินลงหุ้นและเงินที่กู้ยืมมาเพื่อทำธุรกิจซึ่งจะมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินย้อนหลังว่าสอดคล้องกับสัดส่วนการถือหุ้นหรือไม่จุฑามาศ รักษาพันธ์รายงานความคืบหน้าการค้นหาผู้ติดค้างและรื้อถอนเศษโครงสร้างอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินถล่มวันนี้พบผู้ติดค้างเพิ่มมากขึ้นพร้อมยืนยันจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จตามเป้าหมายภายในสิ้นเดือนนี้ในชัชชาติ สิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยความคืบหน้าการค้นหาผู้ติดค้างและการรื้อถอนเศษโครงสร้างอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ที่ถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวว่าวันนี้ได้รับรายงานว่ามีการพบผู้ติดค้าง2ร่างในบริเวณโซน C ที่คาดว่าเป็นบริเวณบันไดและสามารถลดระดับความสูงของเศษซากอาคารลงมาเหลือระดับตัวเลขตัวเดียวแล้วเชื่อว่าในวันนี้อาจมีการค้นพบผู้ติดค้างเพิ่มมากขึ้นพร้อมยืนยันว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้คือการลดระดับความสูงลงมาให้เหลือที่บริเวณชั้น1ภายในสิ้นเดือนนี้และนำร่างผู้ที่ยังติดค้างอยู่ภายใต้เศษซากโครงสร้างอาคารออกมาให้ได้มากที่สุดล่าสุดวันนี้พบผู้ประสบภัยที่เสียชีวิตแล้ว51รายบาดเจ็บ9รายและอยู่ระหว่างการติดตามอีก43รายกระทรวงแรงงานจ่ายเงินเยียวยาผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วกว่า38ล้านบาทส่วนกรณีว่างงานยื่นขอรับเงินชดเชยได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดและสาขาทั่วประเทศนายบุญสงทัพชัยยุทธปลัดกระทรวงแรงงานให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าการชดเชยเยียวยาลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ถล่มขณะเกิดแผ่นดินไหวว่าจากข้อมูลที่ได้รับการยืนยันตอนนี้มีผู้ได้รับผลกระทบและผู้เสียชีวิตทั่วประเทศกว่า50รายเฉพาะตึกสตง.กว่า40รายล่าสุดกระทรวงแรงงานจ่ายเงินชดเชยเยียวยาผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า38ล้านบาทส่วนผู้บาดเจ็บสำนักงานประกันสังคมจะดูแลค่ารักษาพยาบาลจนสิ้นสุดกระบวนการรักษากรณีรักษาในโรงพยาบาลของรัฐไม่จำกัดวงเงินรักษาแต่หากรักษาในโรงพยาบาลเอกชนเพดานค่ารักษาสูงสุดไม่เกิน1ล้านบาทส่วนผู้ที่ว่างงานยังหางานไม่ได้สามารถยื่นขอรับเงินชดเชยได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดและสาขาทั่วประเทศกรมสุขภาพจิตเยียวยาจิตใจผู้ประสบภัยเหตุแผ่นดินไหวช่วงเกือบเดือนที่ผ่านมาพบว่าประชาชนใช้บริการทุกช่องทางกว่า19ล้านครั้งนางสาวตรีชดาศรีธาดาโฆษกกระทรวงสาธารณสุขฝ่ายการเมืองกล่าวว่าเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่28มีนาคมที่ผ่านมาสร้างความเสียหายทั้งชีวิตและจิตใจโดยเฉพาะเหตุการณ์อาคารสตง.ในกรุงเทพมหานครพังถล่มจากเหตุการณ์ดังกล่าวนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขดูแลประชาชนทั้งด้านการรักษาและการดูแลจิตใจของประชาชนที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดอย่างเต็มที่ซึ่งช่วงเกือบ1เดือนที่ผ่านมากรมสุขภาพจิตได้ปฏิบัติงานดูแลสุขภาพจิตทั้งออนไซต์ออนโฟนผ่านสายด่วนสุขภาพจิต1323และออนแอร์อย่างต่อเนื่องโดยยอดการเข้าถึงทุกช่องทาง 19,954,427 ครั้งจากการประเมินข้อมูลล่าสุดณวันที่21เมษายน2568กลุ่มประชาชนที่ประสบปัญหาสุขภาพจิตแบ่งเป็นผู้ป่วยจิตเวช138สายผู้ติดตามสถานการณ์90สายผู้ที่อยู่ในสถานการณ์284สายจากการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ของบุคลากรกรมสุขภาพจิตจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวส่งผลให้ผู้ได้รับผลกระทบได้รับการดูแลสุขภาพอย่างดีได้รับการเยียวยาจิตใจในเวลาที่กำหนดได้รับการเยียวยาจิตใจจนความเสี่ยงลดลงและอยู่ในระดับต่ำนฤมล อุดมพรรายงานที่ประชุมบอร์ดค่าจ้างไตรภาคีวันนี้ยังไม่เคาะค่าจ้าง400บาทเป็นของขวัญวันแรงงานแห่งชาติเนื่องจากมีความเห็นแตกต่างกันทั้งฝ่ายนายจ้างและลูกจ้างนายบุญสงทัพชัยยุทธปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่22หรือบอร์ดค่าจ้างไตรภาคีโดยมีวาระเพื่อพิจารณาทบทวนค่าจ้างขั้นต่ำปี2568และพิจารณามาตรการลดผลกระทบจากการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำโดยมีคณะกรรมการร่วมประชุม3ฝ่ายละ5คนประกอบด้วยฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้างและฝ่ายภาครัฐเข้าร่วมประชุมครบทั้ง15คนหลังจากใช้เวลาประชุมนานเกือบ3ชั่วโมงปลัดกระทรวงแรงงานแถลง
ผลการประชุมว่าวันนี้ที่ประชุมยังไม่มีมติเห็นชอบกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำอัตราใหม่เนื่องจากคณะกรรมการมีความคิดเห็นแตกต่างกันทั้งฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างจึงให้ฝ่ายเลขาที่ประชุมกลับไปทำข้อมูลเพิ่มเติมและนำกลับมาพิจารณารายละเอียดอีกครั้งในที่ประชุมเดือนพฤษภาคมนี้นิตยาคุณสิมรายงานต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานเปิดโอกาสให้ SME เข้าถึงเงินกู้จากโปรโมชั่นกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานดอกเบี้ย 0% วงเงินกู้สูงสุด1ล้านบาทเพื่อยกระดับฝีมือแรงงานสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจยื่นคำขอกู้ยืมเงินได้ตั้งแต่วันนี้ถึง31สิงหาคม2568ผ่านสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทุกจังหวัดทั้งนี้ในปีงบประมาณ2568กรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้จัดสรรวงเงินกู้จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานจำนวน30ล้านบาทเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนสำหรับการพัฒนาทักษะลูกจ้างขณะนี้มีสถานประกอบกิจการยื่นกู้แล้วจำนวน12บริษัทวงเงินกู้รวม8ล้านบาทยังคงมีวงเงินเหลือกว่า21ล้านบาทโดยผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับการยกเว้นภาษีค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมได้100%สื่อสารภารกิจรัฐบาลกับผมคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงให้ความสำคัญกับเยาวชนซึ่งจะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาแห่งอนาคตจากพระบรมราโชบายด้านการศึกษา4ประการที่ระบุไว้ว่าเด็กต้องมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตมั่นคงเปี่ยมคุณธรรมมีอาชีพและเป็นพลเมืองดีของสังคมเพราะทุกก้าวของเยาวชนคือก้าวที่นำพาชาติสู่ความมั่นคงจะเป็นผู้สูงวัยที่ช็อตหรือจะเป็นผู้สูงวัยที่ชิลใช้จ่ายสบายในบ้านปลายชีวิตอยู่ที่คุณแล้วล่ะค่ะรับเงินมาทำบัญชีจดรายรับจดรายจ่ายจดเงินคงเหลือสิ้นเดือนสรุปยอดบัญชีครัวเรือนหรือบัญชีรายรับรายจ่ายจัดทำง่ายลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นรู้สถานะทางการเงินเพื่อวางแผนการใช้จ่ายอย่างเหมาะสมและเกิดการออมอย่างยั่งยืนเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้เตรียมพร้อมก่อนสูงวัยจดไม่จนต่อไปรับฟังข่าวต่างประเทศครับสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าสำนักวาติกันเชิญพระคาร์ดินัลทั้งหมดมาร่วมกันที่นครวาติกันนครรัฐอิสระซึ่งตั้งอยู่ใจกลางกรุงโรมของอิตาลีในวันอังคารนี้ตามเวลาท้องถิ่นเพื่อร่วมประชุมหารือเกี่ยวกับการจัดพิธีพระศพสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสประมุขแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกซึ่งสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่21เมษายนที่ผ่านมาขณะมีพระชนมายุ88พรรษานอกจากนี้คณะพระคาร์ดินัลยังร่วมกันหารือเกี่ยวกับการจัดประชุมเลือกพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่หรือที่เรียกว่าคองเคลฟทางนี้พิธีพระศพสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสจะจัดขึ้นในวันที่26เมษายนนี้ที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ในนครวาติกันก่อนจะมีการเคลื่อนย้ายพระศพไปฝังที่มหาวิหารซานจามาเรียมัชโชเรในกรุงโรมพร้อมด้วยการจัดพิธีฝังพระศพอย่างเรียบง่ายที่สุดตามพระประสงค์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสสำนักนายกรัฐมนตรีอินเดียเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียและรองประธานาธิบดีเจดีแวนของสหรัฐต่างยกย่องความคืบหน้าการเจรจาการค้าระหว่างอินเดียและสหรัฐในการพบหารือกันที่อินเดียเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีโมดีและรองประธานาธิบดีแวนยังเน้นย้ำถึงความต่อเนื่องของการเพิ่มความร่วมมือด้านพลังงานการป้องกันประเทศและเทคโนโลยีเชิงยุทธศาสตร์ระหว่าง2ประเทศทั้งนี้การพบหารือดังกล่าวมีขึ้นหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐประกาศมาตรการภาษีตอบโต้กับประเทศคู่ค้าซึ่งรวมถึงอินเดียที่มีมูลค่าการค้ากับสหรัฐสูงถึง 129,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐขณะที่รัฐบาลอินเดียมุ่งหวังที่จะบรรลุข้อตกลงการค้ากับสหรัฐเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบการที่สหรัฐจะเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าอินเดียที่อัตรา26%ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศครับพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในภาคเหนือและภาคกลางโดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดโดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานรวมทั้งระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงที่อาจเกิดขึ้นบางพื้นที่ไว้ด้วยทั้งนี้เนื่องจากความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน
อนปกคลุมประเทศลาวตอนบนในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าวสำหรับภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเนื่องจากลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยสภาวะอากาศที่มีผลต่อการสะสมของฝุ่นละอองในระยะนี้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อนถึงปานกลางพยากรณ์อากาศตั้งแต่เย็นวันนี้จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางแห่งโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและตากอุณหภูมิสูงสุด 36-40 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางแห่งโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์อุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียสภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางแห่งโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณอุทัยธานีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิสูงสุด 38-40 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไปโดยมีฝนร้อยละ20ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ20ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนโดยทั่วไปโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ30ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนโดยทั่วไปโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียสสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันพรุ่งนี้นำขึ้นเต็มที่เวลา 4:14 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1เมตร11เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 20 นาฬิกาต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง58เซนติเมตรวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:38 นาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:53 นาทีถนนดนตรีไลฟ์ศุกร์ที่ 25 เมษายนนี้พบกับสีเผือกคนด่านเกวียนอิสราอนันตทัศน์ 42 ปีคนด่านเกวียน 42 ปีเพลงเด็กปั๊มเก็บดวงใจจนมอบเพื่อคนรักจริงและศิลปินรับเชิญเสกศักดิ์สิทธิ์เชื้อกลางชมฟรีตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปณห้องออดิทอเรียมอาคารศูนย์ปฏิบัติการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยลงทะเบียนเข้าชมได้ที่ Facebook ถนนดนตรีเรายังเป็นนักเดินทาง24 ปีแห่งเส้นทางของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองที่ดำเนินการภายใต้รัฐบาลที่สนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพผ่านไปยังกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองทั่วประเทศโดยแบ่งตามขนาดของหมู่บ้าน3ระดับ S M L เพื่อให้กองทุนมีอิสระและมีส่วนร่วมในการดำเนินงานงบประมาณให้เป็นไปตามความต้องการของคนส่วนใหญ่โครงการ SML ส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนเกิดเป็นอาชีพสร้างรายได้และเป็นรากฐานในการดำเนินชีวิตอย่างมั่นคงสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติถ้าเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันตั้งใจปฏิบัติภาระหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุดเท่าที่แต่ละคนจะสามารถจะกระทำได้แล้วก็จะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆและดำเนินชีวิตได้ด้วยความผาสุกสวัสดีพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจบข่าวกนิกาแก้วใสบรรณาธิการข่าวนฤนาถแข่งขันและอานนท์นันตะสุคนอ่านวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุข
พื่อประชาชนกับเรื่องสั้นวรรณกรรมรางวัลผ่านแว่นฟ้าตอนที่จะนำเสนอท่านผู้ฟังมีชื่อตอนว่า The Selection อุปกรณ์คัดแยกมนุษย์ โดยรติธรณะค่ะความกลัวเป็นสัญชาตญาณลำดับแรกๆที่ถูกบรรจุมาภายในแพ็กเกจพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตมันอาจจะแสดงผลได้หลายหน้าอาจพบมันถูกซุกซ่อนอยู่ภายใต้ความห้าวหาญของนักรบหรือแม้แต่เบื้องหลังบทโศกนาฏกรรมของกวีความกลัวส่งผลหลากหลายแบบความกลัวของมารดาอาจทำให้บุตรรอดพ้นอันตรายความกลัวของผู้นำประเทศอาจก่อสงครามขณะที่ความกลัวของประชาชนเคยเปลี่ยนโฉมหน้าของประเทศมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งผมเกลียดความกลัวมันทำให้อ่อนแอและขาสั่นจนอาจที่จะก้าวพลาดแต่ไม่ว่าจะพยายามอย่างไรมนุษย์ไม่เคยสกัดแยกสารความกลัวออกจากร่างกายได้เลยไม่เคยเลยสักครั้งเวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็สุดรู้ผมได้ยินเพียงเสียงติ๊กตอกน่ารำคาญจากนาฬิกาบนผนังจังหวะที่สม่ำเสมออาจดูเหมือนเพิกเฉยต่อสิ่งรอบข้างทั้งที่จริงแล้วมันเอาแต่เรียกร้องความสนใจให้ผู้คนต้องคอยชำเลืองมองในที่สุดเมื่ออดรนทนไม่ได้ผมจึงกระชากมันออกมาจากที่อยู่เดิมบนผนังและส่งออกไปทางหน้าต่างเงี่ยหูฟังว่ามีผู้โชคร้ายอยู่เบื้องล่างลงไปกว่า20ชั้นหรือไม่แต่ก็เปล่าทุกอย่างยังคงเงียบสนิทไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงแตกกระจายของมันด้วยซ้ำไปเก้าอี้ตัวเดิมมีรอยบุบพอดีกับบั้นท้ายคงเพราะนั่งมานานความรู้สึกเหมือนติดอยู่ตรงนี้มาแล้วสักชาติหนึ่งผมกำลังละล้าละลังเหงื่อท่วมตัวขณะที่ความหวาดกลัวท่วมหัวใจความสูญเสียมีฤทธิ์รุนแรงเสมอปืนพกในกระเป๋ากางเกงเย็นเฉียบมือสั่นระริกถ้าหากว่าผมลั่นไกเข้าไปที่สมองตอนนี้หัวก็คงจะโล่งและอาจจะคิดอะไรออกบ้างหรือว่าอาจจะไม่ต้องคิดอะไรอีกเลยซึ่งนั่นก็ดีเสียงครวญครางของเด็กชายตรงหน้ากระชากการรับรู้กลับมาร่างบางดิ้นทุรนทุรายผมเอื้อมมือไปแตะหน้าผากแต่ก็ต้องรีบหดกลับเพราะว่ามันร้อนเหมือนถ่านไฟที่คุแดงพ่อครับผมเจ็บจังสีหน้าของเด็กชายแสดงความเจ็บปวดชัดเจนแม้ไม่ต้องบอกหลับเถอะลูกพอหมอฉีดยาให้อีกเดียวก็จะหายผมปลอบประโลมลูกน้อยด้วยคำโกหกคำโตเพราะว่าเขาจะไม่มีวันหายไวรัส S7MB เป็นสายพันธุ์ใหม่เอี่ยมผลงานชิ้นเยี่ยมจากโรงงานวิวัฒนาการมันใช้เวลาเพียงไม่นานตอนที่กลายพันธุ์จากไข้หวัดใหญ่ชนิดธรรมดาหลังจากการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เพียงไม่กี่สัปดาห์มันก็สามารถทุบทำลายสถิติของโรคร้ายอื่นๆได้จนอย่างราบคาบ 74,000 คนทั่วโลกล้มตายภายหลังจาก1 สัปดาห์ของการติดเชื้อการติดต่อที่แสนง่ายเพียงผ่านลมหายใจทำให้มันแพร่ระบาดจากฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และลุกลามไปทั่วโลกแค่ชั่วพริบตาราวกับนวนิยายแนววิทยาศาสตร์ผู้คนทั่วโลกกำลังตกอยู่ในความหวาดกลัวผมเองก็เช่นกันเชื้อมรณะใช้เวลาฟักตัวประมาณ7 วันก่อนที่จะเข้าสู่ระยะแพร่ระบาดช่วงเวลานี้ผู้ป่วยจะแสดงอาการไม่ต่างจากไข้หวัดทั่วไปแต่พอเชื้อเติบโตเต็มที่มันก็จะเริ่มทำงานตามกลไกโดยการทำลายเม็ดเลือดขาวและรู้เข้าโจมตีเซลล์เป้าหมายในระบบต่างๆอวัยวะที่เสียหายจะเริ่มเน่าทั้งที่เจ้าตัวยังมีลมหายใจหลายคนไม่สามารถทนดูใบหน้าที่เริ่มเน่าเฟะได้ถึงกับปลิดชีพตนเองไปก็มากยังไม่มีใครพบวิธีการรักษาทางเดียวที่พอจะควบคุมการลุกลามได้ก็คือการตัดตอนการแพร่เชื้อลูกชายของผมคนเดียวได้รับเชื้อเมื่อวันจันทร์ที่แล้วถึงวันนี้ก็ครบ7 วันพอดี
และหมอกำลังจะฉีดยาให้เขาหลับไปตลอดกาลผมกอดลูกชายไว้แนบอก หลังรินน้ำตา วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเขาพ่อครับหมอจะมาเมื่อไหร่ใบหน้าเล็กๆซีดเซียวไร้ความสดใสเช่นครั้งก่อนผมอยากหอมเขาอีกสักครั้งแต่เกือบลืมไปแล้วว่าพวงแก้มนั้นให้รสสัมผัสอย่างไรแต่ติดตรงหน้ากากกันเชื้อที่สวมครอบเอาไว้ไม่นานหรอกลูกผมตอบถ้าหายแล้วพาผมไปเที่ยวทะเลนะแววตาใสซื่อนั้นจ้องเป่งราวกับคาดหวังคำตอบที่ผมรู้ว่าจะไม่มีวันเป็นจริงได้สิพ่อจะพาแม็กไปทุกที่ที่ต้องการหวังว่าคำโกหกนี้อาจจะพอช่วยอะไรได้บ้างน่าแปลกใจทั้งที่คำสัญญาเป็นสิ่งที่เคยพูดได้คล่องปากแต่กับเด็กชายตัวเล็กๆตรงหน้าผมกลับรู้สึกละอายช่วงหลังมานี้ผมค่อนข้างยุ่งจนแทบไม่มีเวลาให้กับครอบครัวแม้ว่าสถานการณ์โรคระบาดยังคงรุนแรงแต่การเมืองของประเทศก็ระอุไม่แพ้กันการลงสมัครชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับผมในขณะนี้ตั้งแต่ระบบการเลือกตั้งด้วยวิธีเดิมต้องยกเลิกไปเพราะความล้มเหลวในการบริหารประเทศที่มีนโยบายคอร์รัปชันเป็นยาชูกำลังการเลือกตั้งด้วยวิธีการใหม่จึงเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายอีกแล้วในยามนั้นการคดโกงแพร่ระบาดอย่างไม่สามารถควบคุมได้ไม่ต่างจากเชื้อไวรัสในปัจจุบันคนชั่วภายใต้หน้ากากคุณธรรมสูบกินประเทศจนตายซากความช่อฉนกัดกินรากฐานของประเทศจนแทบจะพังคลืนภาษีอากรถูกประกาศขึ้นแทบทุกรายการทั้งที่เงินดังกล่าวไม่เคยกลับมาสู่ประชาชนเศรษฐกิจทรุดตัวราวกับซากปรักหักพังคนรวยมีอำนาจล้นฟ้าในขณะที่คนจนรากหญ้าต้องบีบน้ำตากินต่างข้าวคำมั่นสัญญาในช่วงปราศัยหาเสียงเป็นเพียงวาทกรรมแห่งลมปากที่ผู้พูดไม่เคยสนใจจำเมื่อวิกฤตถึงที่สุดชาวบ้านก็ไม่ออกมาเลือกตั้งอีกต่อไปเพราะไม่ว่าจะเลือกใครล้วนแล้วไม่พ้นโจรใจหยาบในสูตรนักการเมืองปล้นความสุขซ้ำเติมความทุกข์ยากให้แก่ประชาชนการเปลี่ยนยุคสมัยการเมืองก็เป็นแค่พิธีกรรมที่ขุดชาวบ้านผู้เดือดร้อนขึ้นมาจากนรกขุมหนึ่งเพื่อไปตกนรกขุมใหม่ที่มีทันทรมานต่างออกไปเท่านั้นเองกรียุคคราวนั้นยาวนานยืดเยื้อราวกับว่าจะไม่มีวันจบสิ้นแต่ในเวลาไม่นานกลุ่มคนดีผู้มีแนวคิดก็ได้ร่วมกันปฏิรูปกระบวนการเลือกตั้งขึ้นมาใหม่ซ่อมแซมรอยร้าวของสังคมปฏิวัติระบบเดิมที่มีเพียงการกำหนดคุณสมบัติของผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาเป็นการใช้กระบวนการคัดสรรที่เรียกว่าโปรแกรมการคัดสรรคนดีโปรแกรมดังกล่าวมีกระบวนการทำงานค่อนข้างซับซ้อนแต่มีประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกโปรแกรมการคัดสรรคนดีเป็นชุดแบบทดสอบที่หลากหลายเป็นสถานการณ์หรือว่าเงื่อนไขที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ลงสมัครใช้ความรู้ความสามารถในการแก้ปัญหาผู้นั้นจะต้องผ่านการทดสอบไปเรื่อยๆทีละขั้นตอนจากง่ายไปยากด้วยวิธีการที่เคร่งครัดจึงอาจใช้เวลาในการคัดสรรหลายเดือนอาจเสียผู้ที่มีคุณสมบัติไม่เหมาะสมไปบ้างแต่สุดท้ายก็คงจะเหลือเพียงคนดีคล้ายๆกับรายการเรียลลิตี้ที่ชาวบ้านนิยมดูผู้ที่ผ่านโปรแกรมการคัดสรรก็จะกลายเป็นตัวเลือกเพื่อให้ประชาชนได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปวิธีการนี้ได้รับความชื่นชมจากประชาชนยิ่งนักเพราะว่ารัฐได้ทำหน้าที่เสมือนตะแกรงร่อนชั้นแรกคัดเอาเฉพาะคนดีไว้แล้วก็กรองคนเลวออกจากระบบการเมืองดังนั้นไม่ว่าผลการเลือกตั้งจากประชาชนจะเป็นใครก็สามารถการันตีได้ว่าบุคคลผู้นั้นจะต้องเป็นคนดีอย่างแน่นอนเพียงแค่จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านไหนเท่านั้นเองนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ได้รับการคัดเลือกด้วยวิธีนี้เป็นคนเก่งทางการบริหารเศรษฐกิจชายผู้นั้นทำให้หนี้สินนับล้านบาทของประเทศหมดไปในเวลาเพียง3 ปีแรกของการบริหาร
ภาวะข้าวยากหมากแพงเริ่มคลี่คลายเศรษฐกิจฟื้นตัวและผู้คนกลับมามีความสุขขึ้นอีกครั้งนายกรัฐมนตรีคนต่อๆมาใช้ความถนัดตามแบบของตนต่อเติมเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศในด้านต่างๆบางคนสร้างยุคสมัยแห่งความสะอาดปราบคนโกงขจัดขั้วอำนาจทุจริตจนแทบจะหมดสิ้นจากวงการราชการบางยุคมีศิลปวัฒนธรรมที่เจริญรุ่งเรืองจนต่างชาติต้องยกย่องพวกเราก้าวเข้าสู่ความเป็นอุดมคติประเทศอย่างที่คนในอดีตเคยปรารถนาโปรแกรมคัดสรรคนดีทำหน้าที่ของมันอย่างดีเสมอมาจากผู้คนมากมายที่รู้จักเฉพาะหน้าจากเกลื่อนกลาดแห่งความลับในใจคนโปรแกรมคัดสรรสามารถเลือกคนดีออกจากคนเลวได้อย่างถูกต้องไม่เคยผิดพลาดผู้เหมาะสมเพียงคนเดียวจากหลากหลายจะถูกเลือกเป็นผู้นำในการบริหารประเทศคนดีเพียงคนเดียวที่นำคนหลายสิบล้านคนไปสู่ความสันติสุขจากผู้ลงสมัครกว่า100 คนในชั้นต้นวันนี้ยังเหลือผู้ผ่านการคัดสรรเพียงแค่4 คนและผมก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกันกระบวนการคัดสรรทำให้ต้องเดินทางไม่ค่อยว่างเว้นกระทั่งวันที่ได้รับโทรศัพท์จากภรรยาว่าลูกชายของเราติดเชื้อมรณะผมจึงรีบกลับบ้านทันทีแต่ทุกอย่างก็สายเสียแล้วเพราะว่าผมกำลังจะเสียเข้าไปมือน้อยกำมือผมไม่แน่นมันร้อนจี๋จนผมรู้สึกถึงความเจ็บปวดกว่าจะได้เข้ามาผมกับภรรยาต้องใช้เวลาเกือบ10 ปีเขาแทบจะเป็นทุกอย่างในชีวิตของเราแต่ผมกลับหลงลืมเคยดูหนังใช่ไหมตอนที่ผู้กำกับฉายภาพในอดีตเพื่อให้เห็นความต่อเชื่อมของเรื่องราวระหว่างวันวานกับวันนี้นั่นล่ะมันเกิดขึ้นตลอดเวลาในมโนทัศน์ของผมทุกๆภาพในอดีตปรากฏตัวเหมือนมือที่มองไม่เห็นบีบรัดจนหายใจแทบไม่ออกอดทนรอก่อนนะอีกหน่อยพ่อจะทำให้หนูสบายเงื่อนไขที่ฉุดคร่ามนุษย์ให้จมลึกในบ่วงแร้วของมายาสังคมแล้วผมก็คิดว่าเวลานั้นยังทอดตัวอีกยาวไกลจึงได้แต่ขอให้รอขณะที่ตะลุยโหมงานเหมือนคนบ้าเพียงเพื่อเลือกกับกระดาษความสุขแผ่นบางๆสีเทาบ้างสีแดงบ้างสะสมมันด้วยคิดว่านั่นคือสัญลักษณ์ของความสุขสบายแต่เปล่าเลยและเมื่อการรอคอยสิ้นสุดลงผมจึงมายืนตรงนี้ในห้องแคบๆที่กักขังผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่ซึ่งบ้านรถเงินทองหรืออำนาจก็ไร้ค่าเสียสิ้นผมกำลังทำหน้าที่ของใครผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีแต่ว่าจะกลายเป็นพ่อแบบไหนในความทรงจำที่เลือนรางของลูกคำสวดอ้อนวอนต่างๆไม่มีผลต่อใครหรือสิ่งใดทั้งนั้นผมได้แต่บริพาทด่าทอความโง่เขลาของตนเองที่ยินยอมให้ความประมาทมาครอบงำทำตัวเหมือนหนูที่วิ่งเข้าใส่อาหารในกรงดักแม้ว่าจะเคยได้ยินคำพูดมากมายว่าไม่ให้วางใจในเวลาแต่ก็ไม่เคยหยุดคิดใคร่ครวญคิดเพียงว่าเวลายังพอมีและสุดท้ายผมจึงมายืนตรงนี้ในห้องแคบๆที่กักขังผู้ป่วยระยะสุดท้ายพร้อมน้ำตาที่หลั่งลงแทบจะท่วมดินพ่อร้องไห้ทำไมครับเด็กชายจ้องหน้าผมอย่างพินิจผมไม่เจ็บแล้วพ่อหยุดร้องไห้เถอะครับเด็กชายใช้มือน้อยๆต่างผ้าเช็ดหน้าเช็ดน้ำตาออกจากใบหน้าของผมเขาเป็นคนแบบนี้เสมอใจดีอ่อนโยนผมรู้ว่าเขาเจ็บปวดขนาดไหนแต่ก็ยังมีแก่ใจปลอบโยนผู้อื่นผมจะเสียเขาได้จริงๆเหรอเนี่ยผมจะอยู่ได้อย่างไรในห่วงเวลาที่ยาวนานต่อไปจากนี้โดยไม่มีมือเล็กๆคู่นั้นให้จับจูงอีกพ่อช่วยเล่าเรื่องแบบทดสอบให้ฟังอีกทีสิครับเด็กชายแกล้งเปลี่ยนเรื่องเพื่อให้ผมคลายกังวลผมยิ้มให้กับใบหน้าเล็กๆนั่นพ่อเพิ่งเดินทางไปทางเหนือผมกลืนน้ำตาลงคอผมอยากให้เขามีความสุขที่สุดด้วยวิธีใดก็ได้เพียงแค่เขาร้องขอ
ชาวบ้านที่นั่นค่อนข้างลำบากรายได้ต่ำและก็การศึกษาน้อยพ่อเจอครอบครัวหนึ่งที่ลูกชายต้องออกจากโรงเรียนกลางคันเพื่อมาช่วยทำนา แม้ลูกชายผมชอบฟังเรื่องเล่าถึงแบบทดสอบมันทำให้รู้สึกว่าเขามีพ่อที่พิเศษกว่าใครๆผมจะเล่าให้ดีพอรู้แก่ใจว่านี่อาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่พ่อมีโอกาสจะเล่าให้ลูกฟังเด็กคนนั้นตัวเล็กเหลือเกินเมื่อเทียบกับภาระในมือของเขาแต่ความยากจนมักเป็นแบบทดสอบที่ไร้ปราณีผมอยากจะแบ่งหนังสือให้เขาบ้างนะครับผมแทบจะอ่านสิ่งที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของเขาได้หัวใจที่ดีงามขาวสะอาดเช่นนี้สมควรที่จะได้รับโอกาสให้เดินต่อไปถ้าหากว่าเขาได้รับโอกาสหากมีวันข้างหน้าประเทศนี้อาจจะมีผู้นำที่ดีที่สุดอีกคนหนึ่งพ่อจะส่งไปให้เขาบอกว่าลูกเป็นคนมอบให้เด็กชายยิ้มรอยยิ้มนั้นอ่อนโยนจนน่าใจหายแล้วพ่อจะแก้ปัญหายังไงครับเขากลับมาที่เรื่องแบบทดสอบพ่อก็จะใช้เวทมนต์เสกให้ความจนหายไปคำตอบของผมทำให้เด็กชายยิ้มอีกครั้งโครงการปฏิรูปเศรษฐกิจและการพัฒนาการศึกษาคงเป็นเรื่องที่เข้าใจยากสำหรับเขาแต่มันก็คงจะทำคะแนนให้ผมได้ไม่น้อยเพราะว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดอีกชิ้นหนึ่งจากแบบทดสอบหลายครั้งที่ผ่านมาพ่อของผมเก่งที่สุดพ่อจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดคำพูดทำให้ผมไร้เรี่ยวแรงเขามักจะรู้ความต้องการของผมเสมอผมซิอีกที่มักจะหลงลืมความต้องการของเขาแม่อยากไปทะเลมาตั้งนานแล้วแต่ภาระที่ยุ่งยากมีแต่บั่นทอนความฝันถึงตอนนี้ผมอยากจะพาเขาไปทุกที่ที่เขาต้องการเมื่อคืนภรรยาบอกให้ผมทำใจเพราะว่าลูกของเราจะไม่มีวันหายแต่การทดสอบเพื่อก้าวสู่ตำแหน่งจะยังคงดำเนินต่อไปผมจะใจอ่อนปล่อยให้ลูกชายกระจายโรคร้ายสู่ประชาชนคนอื่นๆไม่ได้จำเป็นจะต้องยอมให้หมอฉีดยาเพื่อให้เขาหลับไปถ้าหากว่าบ่ายเบี่ยงไม่กระทำผมอาจจะกระเด็นจากโคจรของโอกาสได้อย่างง่ายดายหันไปทางไหนก็มีแต่เจ็บปวดผมหวาดกลัวจนจับใจเสียงดังกุกกักที่หน้าห้องเมื่อหมอ2 คนและพยาบาลอีก3 คนกำลังเข็นอุปกรณ์เข้ามาเวลาสุดท้ายกำลังจะมาถึงผมนึกถึงนาฬิกาเมื่อครู่หากมันยังอยู่คงบอกผมได้ว่าเวลานี้กี่โมงแล้วคุณควรรอข้างนอกหมอที่ดูสูงวัยกว่าทุกคนหันมาพูดกับผมขออยู่กับลูกได้ไหมน้ำเสียงของผมอ้อนวอนกรุณาอย่าทำให้เรื่องลำบากกว่านี้เลยหมอคนเดิมยังเสียงแข็งผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าเขาโกนหัวจนล้านเลี่ยนมือร้อนจีคู่นั้นยังกำมือของผมไม่ยอมวางสายตาลอกแลกหวาดกลัวราวกับรับรู้ได้ว่าบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นผมสิ้นเรี่ยวแรงความรู้สึกผิดไหลพล่านทั่วร่างกายแทนกระแสเลือดหากผมดูแลเขาได้ดีกว่านี้คงไม่รู้สึกผิดมากไปกว่านี้คำถามในหัวยังดังไม่หยุดหย่อนจนถึงนาทีนี้แล้วผมควรจะเลือกสิ่งใดตำแหน่งหรือลูกชายประชาชนหรือว่าตัวเองอุดมการณ์หรือว่าความต้องการผมขอเวลาอีกสักวันได้ไหมผมอยากจะพาเขาไปทะเลสักครั้งแม้จะเห็นสีหน้าลำบากใจของกลุ่มคนตรงหน้าแต่ผมก็ต้องลองลูกชายของคุณเนี่ยเข้าสู่ระยะการแพร่เชื้อเต็มตัวการนำตัวเขาออกไปจากหน่วยกักกันจะทำให้คนอื่นๆหลายร้อยคนเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากนะคุณหมออีกคนที่หนุ่มกว่าแสดงน้ำเสียงไม่พอใจอย่างไม่ปิดบังพอมืดอัดเล็กน้อยกับน้ำเสียงนั่น
แต่ว่าผมมีค่าตอบแทนให้ผมสัญญาว่าจะระมัดระวังให้ดีไม่ให้เขาอยู่ใกล้ใครผมยัดเงินปึกใหญ่ใส่มือหมอเรื่องเช่นนี้ใครๆก็ทำกันคุณเป็นผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่กำลังมีคะแนนนิยมสูงสุดคุณแน่ใจนะว่าจะทำอย่างนี้หมอคนนั้นดูหัวเสียกว่าเดิมก่อนจะยัดเงินกลับมาให้ผมพรสวรรค์การพูดเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่วัยเด็กจึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะโน้มน้าวผู้ฟังให้เชื่อในสิ่งที่ผมพูดนั่นทำให้คะแนนนิยมของผมนำมาเป็นที่หนึ่งเสมอมาผมขอแค่วันเดียวได้โปรดเถอะผมเปลี่ยนน้ำเสียงให้อ่อนลงอีกเมื่อเห็นว่าวิธีแรกไม่สำเร็จคุณควรคิดให้ดีก่อนตัดสินใจทำเช่นนี้นะคะมันอาจจะส่งผลต่ออนาคตโดยที่ไม่รู้ตัวพยาบาลสูงวัยมีสีหน้าเข้มงวดแล้วก็ใช้น้ำเสียงจริงจังคุณลืมไปแล้วเหรอว่าเคยพูดอะไรไว้กับชาวบ้านคำพูดของพยาบาลสูงวัยอีกคนที่สมเมตตาทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาผมแถลงอุดมการณ์ทางการเมืองต่อหน้าผู้คนนับแสนให้สัญญากับพวกเขาต่างๆนานาบอกว่าจะเล่นการเมืองที่สะอาดกำจัดคอร์รัปชันพัฒนาเศรษฐกิจให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมผมไม่ลืมแต่เริ่มไม่แน่ใจอีกแล้วว่าผมยังต้องการสิ่งนั้นจริงๆคุณควรรักษาคำพูดนะคะพยาบาลวัยกลางคนที่มีไฟที่คางกล่าวย้ำราวกับว่ากลัวผมจะลืมความคิดสองด้านระหว่างขาวและดำทุบตีกันนัวเนียภายในหัวมันทำให้ผมปวดหัวจนแทบระเบิดผมแค่อยากเป็นนายกรัฐมนตรีที่สามารถทำความฝันครั้งสุดท้ายของลูกชายให้เป็นความจริงผมขอโอกาสเป็นครั้งสุดท้ายผมกลัวที่จะต้องติดอยู่กับความเสียใจไปจนวันตายผมอ้อนวอนทุกคนมองหน้ากันอีกครั้งผมเห็นบางสิ่งถูกซุกซ่อนไว้เบื้องหลังแววตาเหล่านั้นความในใจเป็นเรื่องยากที่จะคาดเดาหากมีอุปกรณ์ที่ส่องเข้าไปดูความคิดของผู้อื่นได้จริงผมอยากนำมาใช้กับพวกเขายิ่งนักคุณกลัวการติดอยู่กับความรู้สึกของตัวเองแต่ไม่กลัวว่าจะมีคนเดือดร้อนเพราะการตัดสินใจของคุณอย่างนั้นเหรอหมอสูงวัยไม่ปิดบังน้ำเสียงของความไม่พอใจพวกเราเสียใจจริงๆแต่ก็คงยอมทำตามคำขอนั้นไม่ได้หมอสูงวัยพูดขึ้นอีกครั้งก่อนพยักหน้าให้สัญญาณบางอย่างกับคนอื่นพ่อครับน้ำเสียงสั่นเครือของลูกชายพยายามเรียกหาผมทำให้ผมแทบคลั่งพยาบาลสองคนกำลังมัดมือของเขาไว้กับเตียงในขณะที่ลูกชายของผมดิ้นพล่านพ่อครับช่วยผมด้วยผมเมินหน้าจากภาพที่เห็นพ่อครับอย่าทิ้งผมเสียงเด็กชายสั่นพร่าวิงวอนพ่อผมรักพ่อผมขบปากจนเจ็บน้ำตาหลั่งรินเปรี้ยงเสียงกึกก้องทันทีที่ไกปืนสับลมชายสูงวัยในชุดขาวสุดลงเป็นคนแรกตามที่คนอื่นๆจนหมดใช่ผมกลัวเลือดสีแดงสดคาวคลุ้งไปทั่วห้องขนาดเล็กมือของผมสั่นระริกในขณะที่เหนี่ยวไกปืนแต่ละครั้งผมกลัวว่าสิ่งที่กำลังทำลงไปแต่ก็ไม่มากไปกว่าความหวาดกลัวในชีวิตที่จะต้องอยู่อย่างเดียวดายในวันข้างหน้าผมอุ้มร่างเล็กๆไว้ในอ้อมแขนก่อนที่จะเริ่มตัวหายไปในความมืดของรัตติการเสียงตืดๆสั้นยาวสลับกันอย่างไม่มีความหมายอะไรเสียงหลายคนดังมาจากที่ไกลๆแล้วค่อยๆใกล้เข้ามาพวกเขากำลังบอกข้อมูลหรือว่าตัวเลขอะไรแก่กันโดยที่ผมไม่อาจเข้าใจเขาตื่นแล้วค่ะเสียงหญิงสาวดังอยู่ข้างตัวผมค่อยๆลุกนะคะคุณอาจจะหน้ามืดรู้วิงเวียนการตื่นจากเครื่อง selection อาจมีผลข้างเคียงนิดหน่อยผมงุนงงกับข้อมูลที่หญิงสาวแจ้งผมค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้น
จากอุปกรณ์รูปร่างเหมือนแคปซูลหายใจเข้าลึกๆค่ะสักครู่ความจำที่แท้จริงจะกลับมาเธอฉีดอะไรบางอย่างเข้าที่แขนของผมใช่แล้วผมเริ่มนึกออกแล้วผมหลับไปในเครื่อง selection อุปกรณ์สร้างสถานการณ์จำลองเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่รัฐบาลนำเข้ามาเพื่อคัดเลือกผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหนึ่งในแบบทดสอบของโปรแกรมคัดสรรคนดีผมมองไปเบื้องหน้าซึ่งมีแคปซูลทรงแคบๆวางอยู่อีก5เครื่องมีสายระยงระยางมากมายต่อเชื่อมอุปกรณ์เหล่านั้นเข้ากับเครื่องของผมก่อนจะโยงเข้าสู่คอมพิวเตอร์ประมวลผลเครื่องใหญ่กลางห้องชายสูงวัยค่อยๆยันตัวลุกขึ้นจากแคปซูลที่อยู่ตรงกันข้ามติดกันเป็นชายที่มีอายุน้อยกว่าเจ้าของแคปซูลที่เหลือค่อยๆตื่นขึ้นเช่นเดียวกันหญิงสูงวัยที่มีใบหน้าเข้มงวดจริงจังผู้หญิงอีกคนในวัยไล่เลี่ยกันค่อยๆควานหาแว่นตามาสวมก่อนที่จะเพ่งมองมายังผมคนสุดท้ายเป็นผู้หญิงวัยกลางคนที่มีไฝที่คางผมเพ่งมองพวกเขาอย่างพินิจพิจารณาหัวใจเต้นรัวเร็วความทรงจำเริ่มกลับมาจนกระทั่งชัดเจนคณะกรรมการผู้ประเมินแบบทดสอบทั้ง5คนอยู่เบื้องหน้าของผมคณะกรรมการที่เข้าไปในเครื่อง selection พร้อมกับผมเพื่อทำการประเมินตามขั้นตอนของโปรแกรมคัดสรรคนดีความรู้สึกชาเลื่อนปราดไปทั่วร่างกายจุกตันด้วยคำพูดผมทำอะไรลงไปผมขอลองใหม่อีกครั้งได้ไหมครับผมขอร้องเมื่อเริ่มได้สติและรู้ว่าตนเองได้ทำอะไรพลั้งพลาดไปคุณเข้าเครื่อง selection มา3 ครั้งแล้วทุกครั้งคุณก็ตัดสินใจเหมือนกันหมดฆ่าทีมแพทย์แล้วก็ช่วยลูกชายหนีไปชายสูงวัยที่รับบทเป็นแพทย์ในสถานการณ์จำลองพูดขึ้นฉันเตือนคุณแล้วว่าควรคิดให้ดีก่อนตัดสินใจเพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่ออนาคตโดยที่ไม่รู้ตัวหญิงสูงวัยที่มีสีหน้าเข้มงวดพูดขึ้นมาบ้างผมเอามือกุมขมับก็ผมกลัวผมไม่อยากให้เขาตายความสูญเสียมีฤทธิ์รุนแรงเสมอครับประชาชนก็กลัวเหมือนคุณนั่นแหละกลัวว่าจะได้คนเห็นแก่ตัวหรือว่าคนไม่ดีไปปกครองพวกเขาจึงจำเป็นต้องมีเครื่องนี้ไว้สำหรับทดสอบคุณทดสอบสิ่งที่พวกคุณอาจซุกซ่อนเอาไว้ในใจเครื่องนี้ทำให้พวกเรารู้ใจของพวกคุณผมเสียใจกับคุณด้วยแต่พวกเราก็หวาดกลัวเช่นกันชายอีกคนหนึ่งพูดคนอื่นๆตัดสินใจยังไงบ้างครับความกลัวอย่างอื่นปรากฏขึ้นแทนความกลัวเดิมของผมผู้ลงสมัครคนที่2ฆ่าลูกชายแล้วก็ฆ่าตัวตายตามส่วนผู้ลงสมัครคนที่3และคนที่4แม้ว่าจะโศกเศร้าแล้วก็ตัดสินใจอยู่นานแต่สุดท้ายก็เลือกที่จะมอบลูกชายให้แพทย์ดำเนินการตามขั้นตอนที่เหมาะสมหญิงที่มีฝ่ายบอกเขาอย่างนุ่มนวลคุณมีคะแนนนำอยู่แท้ๆโครงการปฏิรูปเศรษฐกิจและการพัฒนาการศึกษาของคุณก็โดดเด่นกว่าใครหญิงที่สวมแว่นตากล่าวอย่างเสียดายต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งแต่พวกเราคงต้องรีบรายงานผลการทดสอบประชาชนกำลังติดตามว่ามีผู้ผ่านการคัดสรรกี่คนหญิงสูงวัยหันมาพูดขณะที่ผมสูญสิ้นการรับรู้เสียแล้ว ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยโปรดเตรียมเทียบเวลา
เวลา 20 นาฬิกาที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้กระทรวงมหาดไทยจัดพิธีมอบพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช 2568นายกรัฐมนตรีจะเดินทางเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาวันพรุ่งนี้เพื่อหารือทวิภาคีและร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดตราสัญลักษณ์ครบรอบ 75 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตจีนแสดงความไม่พอใจต่อการซ้อมรบร่วมประจำปีระหว่างฟิลิปปินส์และสหรัฐต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวกระทรวงมหาดไทยจัดพิธีมอบพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อเชิญไปปลูกณมณฑลปลูกพร้อมกันทั่วประเทศเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช 2568 นายอนุทิน ชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานพิธีมอบพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรณศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยมีนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัด76จังหวัดและผู้แทนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครร่วมพิธีซึ่งภายหลังพิธีรับมอบในวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง76จังหวัดและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะได้เชิญพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรซึ่งมีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทำพิธีปลูกณมณฑลปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรในวันอาทิตย์ที่11พฤษภาคม2568พร้อมกันทั่วประเทศเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช 2568นายกรัฐมนตรีจะเดินทางเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาในวันพรุ่งนี้นอกจากจะมีการหารือทวิภาคีแบบกลุ่มเล็กระหว่างนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศแล้วยังจะเป็นประธานร่วมในพิธีเปิดตราสัญลักษณ์ครบรอบ75ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยกัมพูชาด้วยนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยกำหนดการเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาอย่างเป็นทางการของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีซึ่งมีกำหนดออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้เพื่อเดินทางไปยังกรุงพนมเปญโดยภารกิจสำคัญประกอบด้วยการหารือทวิภาคีแบบกลุ่มเล็กระหว่างนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศและการหารือทวิภาคีระหว่างคณะผู้แทนที่เกี่ยวข้องตลอดจนเข้าร่วมพิธีลงนามข้อตกลงระหว่างไทยและกัมพูชาอีกทั้งนายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศจะร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดตราสัญลักษณ์ครบรอบ75ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับกัมพูชาในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนายกรัฐมนตรีมีกำหนดวางพวงมาลาณวิมานเอกราชและถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุพระบรมรัตนโกศจากนั้นจะเดินทางไปเยี่ยมคารวะสมเด็จมหารัฐสภาธิการธิบดีควรสุดารีประธานรัฐสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาณสภาแห่งชาติราชอาณาจักรกัมพูชาจากนั้นในช่วงเย็นจะเข้าเยี่ยมคารวะสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนประธานวุฒิสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาณวุฒิสภาราชอาณาจักรกัมพูชาสำหรับในวันที่24เมษายนนายกรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรสและคณะมีกำหนดเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหนุพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชาเพื่อกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
องค์การยูเนสโกประกาศให้สมุดไทยนันโทปนันทสูตรคำหลวงภาพยนตร์พระเจ้าช้างเผือกและเอกสารก่อตั้งประชาคมอาเซียนขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกประจำปี 2568นางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวแสดงความยินดีที่องค์การยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนรายการเอกสารสมุดไทยนันโทปนันทสูตรคำหลวงวรรณคดีทางพระพุทธศาสนาที่เจ้าฟ้าธรรมธิเบศรชัยเชษฐ์สุริยวงศ์เจ้าฟ้ากุ้งส่งพระนิพนธ์ขึ้นเมื่อปี 2279 ซึ่งเก็บรักษาไว้ที่หอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากรภาพยนตร์เรื่องพระเจ้าช้างเผือกและเอกสารจดหมายเหตุที่เกี่ยวข้องที่เก็บรักษาไว้ที่หอภาพยนตร์องค์การมหาชนและเอกสารจดหมายเหตุที่เกี่ยวข้องเก็บรักษาไว้ที่สถาบันไทยคดีศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และเอกสารการก่อตั้งประชาคมอาเซียนที่เก็บรักษาไว้ที่หอภาพยนตร์องค์การมหาชนซึ่งไทยเสนอขึ้นทะเบียนรวมกับอินโดนีเซียมาเลเซียและสิงคโปร์เป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 17 เมษายนแสดงให้เห็นถึงทั่วโลกให้ความสำคัญกับการเก็บรักษาเอกสารโบราณซึ่งประเทศไทยจะเก็บเอกสารสำคัญของชาติอย่างสถานที่ต่างๆจำนวนมากโดยเฉพาะด้านวรรณกรรมพุทธศาสนาและศิลปวัฒนธรรมของชาติทางนี้ปัจจุบันมีเอกสารที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกจากยูเนสโกแล้ว570รายการจาก72ประเทศและ4องค์กรระหว่างประเทศโดยประเทศไทยมีเอกสารที่ได้รับการขึ้นทะเบียนแล้ว9รายการได้แก่จารึกวัดโพศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงเอกสารจดหมายเหตุพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวส่งปฏิรูปการปกครองของสยามพุทธศักราช 2411 ถึง 2453 พิมพ์กระจกและภาพต้นฉบับที่ขอพระสมุดวชิรยานบันทึกการประชุมของคณะกรรมการสยามสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์และคัมภีร์ใบลานเรื่องตำนานอุรังคธาตุมาริชโยรายงานองค์การบริหารการบินแห่งสหรัฐอเมริกายกระดับมาตรฐานการบินของไทยสู่กลุ่มประเทศที่มีมาตรฐานการบินอยู่ในระดับมาตรฐานสากลส่งผลให้สายการบินของไทยบินตรงสู่สหรัฐได้ในรอบเกือบ10 ปีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าองค์การบริหารการบินแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ FAA ได้ประกาศผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการปรับระดับมาตรฐานการบินของไทยจาก Category 2 ซึ่งไทยได้รับการจัดให้อยู่ในกลุ่มนี้ตั้งแต่ปี 2558 ยกระดับกลับไปสู่ Category 1 เป็นกลุ่มประเทศที่มีมาตรฐานการบินอยู่ในระดับมาตรฐานสากลนับเป็นข่าวดีของอุตสาหกรรมการบินของไทยในรอบเกือบ10 ปีทั้งนี้การที่ไทยได้กลับสู่ FAA Category 1 จะเอื้อประโยชน์ต่อการขยายตัวของอุตสาหกรรมการบินของไทยโดยเฉพาะการเปิดหรือขยายเส้นทางบินของสายการบินไทยไปยังสหรัฐอเมริกานอกจากนี้สายการบินของไทยทั้งสายการบินใหม่และสายการบินเดิมจะสามารถเปิดเส้นทางบินใหม่หรือเพิ่มความถี่เที่ยวบินไปยังประเทศที่ให้ความสำคัญกับผลการประเมินของ FAA เช่นเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและฮ่องกงเพิ่มโอกาสการจ้างงานในสายการบินต่างประเทศนักบินไทยที่เคยถูกปฏิเสธการรับเข้าทำงานเนื่องจากข้อจำกัดจาก FAA CAT 2 จะสามารถสมัครงานกับสายการบินต่างประเทศได้เพิ่มมากขึ้นเมื่อการบินของไทยมีมาตรฐานเทียบเท่าสากลจะทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเกิดความเชื่อมั่นและมีทางเลือกในการเดินทางมายังประเทศไทยมากขึ้นส่งผลให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนพศรแก้วคำรายงานที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้เห็นชอบร่างกฎกระทรวงยกเว้นทดสอบสมรรถภาพร่างกายบางกรณีสนับสนุนการต่ออายุใบขับขี่ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อลดภาระประชาชนนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการร่างกฎกระทรวงว่าด้วยการขอและการออกใบอนุญาตขับรถและการต่ออายุใบอนุญาตขับรถฉบับที่พ.ศ.ตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในการต่ออายุใบอนุญาตขับรถให้สามารถดำเนินการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและระยะเวลาในการเดินทางมาติดต่อราชการสาระสำคัญของร่างกฎกระทรวงฉบับนี้ได้แก่การยกเว้นการทดสอบสมรรถภาพร่างกายสำหรับผู้ขอต่อใบอนุญาตขับรถที่ไม่มีเงื่อนไขด้านสุขภาพตามที่อธิบดีกรมการขนส่งทางบกกำหนดและการกำหนดให้ผู้ขอต่ออายุใบอนุญาตที่เข้าข่ายตามเงื่อนไขที่กำหนดต้องผ่านการทดสอบสมรรถภาพอย่างน้อยด้านปฏิกิริยาและสายตาร
รวมทั้งผ่านการอบรมโดยร่างกฎกระทรวงฉบับนี้จะมีผลใช้บังคับเมื่อพ้น 90 วันนับแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษายกเว้นการทดสอบสมรรถภาพของร่างกายในการต่อใบอนุญาตของผู้ขับขี่รถที่อยู่ในเกณฑ์อายุในเกณฑ์อายุไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่เป็นคนที่สูงอายุสามารถประสาทยังดีอยู่นะครับแล้วก็กำหนดให้ผู้ขอต่อใบอนุญาตขับขี่รถอยู่ในเงื่อนไขไม่ต้องเดินทางไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะเหตุว่าการเดินทางไปติดต่อยังสำนักงานขนส่งก็ดีกรมการขนส่งทางบกก็ดีบางครั้งก็เป็นอุปสรรคนะครับขณะเดียวกันคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการให้กระทรวงพาณิชย์พิจารณาปรับปรุงพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวพุทธศักราช 2542 โดยเร่งด่วนเพื่อสนับสนุนการพัฒนาทางเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศโดยมีสาระสำคัญในการเปลี่ยนแปลงแนวทางจากการปกป้องผู้ประกอบการภายในประเทศมาเป็นการเสริมสร้างศักยภาพในการแข่งขันโดยคำนึงถึงศักยภาพของผู้ประกอบการไทยในธุรกิจต่างๆอาทิธุรกิจสตาร์ทอัพที่มีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมขั้นสูงซึ่งปัจจุบันได้รับผลกระทบจากข้อจำกัดในการถือหุ้นของคนต่างด้าวที่กำหนดในพระราชบัญญัติฉบับนี้ส่งผลกระทบต่อการขยายตัวของธุรกิจและเศรษฐกิจโดยรวมเพราะฉะนั้นอาชีพต่างๆที่จะได้รับการอนุญาตคนต่างด้าวทำงานนะครับก็จะมีการดูแลเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการลงทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอันนี้ก็คือถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้คนต่างด้าวมาทำงานพร้อมทั้งถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วยไม่ใช่มาทำงานแล้วก็เอาตังค์กลับไปประเทศเขาแล้วทำให้ประเทศไทยไม่ได้รับอะไรเลยก็เป็นเรื่องที่สำคัญคณะรัฐมนตรียังเห็นชอบเครื่องฟอกอากาศและเครื่องดูดฝุ่นเป็นสินค้าควบคุมเพิ่มเติมปี 2568 พร้อมเห็นชอบมาตรการแก้ไขปัญหาราคาโคเนื้อตกต่ำนายพิชัย นฤทธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้เครื่องฟอกอากาศและเครื่องดูดฝุ่นเป็นสินค้าควบคุมเพิ่มเติมปี 2568 เนื่องจากเป็นสินค้าที่จำเป็นต้องใช้และสามารถป้องกันหรือบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและเพื่อให้กระทรวงพาณิชย์สามารถกำหนดมาตรการบริหารจัดการป้องกันประชาชนโดนเอารัดเอาเปรียบได้แก่สินค้าเครื่องฟอกอากาศชนิดฟิลเตอร์และชนิดไอออนที่มีขนาดพื้นที่ใช้งานไม่เกิน 80 ตารางเมตรแบบตั้งพื้นและเครื่องดูดฝุ่นชนิดมาตรฐานที่มีขนาดกำลังไฟฟ้าตั้งแต่ 500 ถึง 2,000 วัตต์โดยกำหนดให้ผู้นำเข้าผู้ผลิตผู้แทนจำหน่ายแจ้งปริมาณราคาและรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าเป็นประจำทุกเดือนในวันที่ 10 ของเดือนถัดไปเพื่อกำกับดูแลสินค้าให้มีปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการใช้ในประเทศทั้งนี้หลังจากขึ้นบัญชีเป็นสินค้าควบคุมแล้วหากตรวจสอบพบการฉวยโอกาสจำหน่ายสินค้าแพงเกินสมควรกักตุนสินค้าและปฏิเสธการจำหน่ายจะมีโทษจำคุก 7 ปีหรือปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับด้านนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการแนวทางการแก้ไขปัญหาราคาโคเนื้อตกต่ำซึ่งส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อทั่วประเทศรวมกว่า 1.43 ล้านรายซึ่งได้รับการเสนอผ่านสภาเกษตรกรแห่งชาติประกอบด้วยการห้ามนำเข้าโคเนื้อจากประเทศเมียนมาเพื่อควบคุมปริมาณโคเนื้อในประเทศไม่ให้ล้นตลาดการเร่งแก้ไขปัญหาการใช้สารเร่งเนื้อแดงซึ่งส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของผู้บริโภคและการสนับสนุนการหาตลาดรองรับผลผลิตโคเนื้อของเกษตรกรเพื่อช่วยสร้างเสถียรภาพด้านราคาและรายได้อย่างยั่งยืนเอกวิน กากันิกรายงานนอกจากนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบแนวทางการปรับค่าจ้างชดเชยให้แก่ลูกจ้างรัฐวิสาหกิจที่ได้รับผลกระทบจากการปรับอัตราค่าจ้างแรกบรรจุตามมติคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2567 โดยให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และอัตราการจ่ายที่ระบุไว้ในหนังสือสำนักงานกพ.ทั้งนี้รัฐวิสาหกิจแต่ละแห่งสามารถดำเนินการได้ตามแนวทางที่เหมาะสมกับองค์กรโดยไม่เกินกรอบวงเงินที่กำหนดซึ่งการปรับค่าจ้างชดเชยครั้งนี้ครอบคลุมลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ 58,655 คนโดยรัฐวิสาหกิจต้องจ่ายค่าชดเชยแก่ลูกจ้าง 61,164 รายเป็นวงเงินรวมกว่า 1,159 ล้านบาทคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการมาตรการป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับการบรรจุบุคคลผู้ซึ่งเคยออกจากราชการ
เพราะกระทำผิดวินัยฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการกลับเข้ารับราชการนางสาวศาสิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการตามที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เสนอสำหรับมาตรการป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับการบรรจุบุคคลผู้ซึ่งเคยออกจากราชการเพราะกระทำผิดวินัยฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการกลับเข้ารับราชการเพื่อไม่ให้ผู้กระทำผิดกลับเข้ารับราชการได้อีกเนื่องจากผู้ที่ได้รับการล้างมลทินตามพระราชบัญญัติล้างมลทินในวาระโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระชนมพรรษา80พรรษาพุทธศักราช2550ล้างแต่เฉพาะโทษเท่านั้นแต่พฤติกรรมการกระทำผิดวินัยไม่ได้ถูกลบล้างและหากเป็นการบกพร่องในศีลธรรมอันดีจนเป็นที่รังเกียจแก่สังคมจะถือเป็นลักษณะต้องห้ามในการบรรจุเป็นข้าราชการพลเรือนโดยเสนอแนะให้มีการปรับปรุงการปฏิบัติราชการหรือวางแผนงานโครงการของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานของรัฐเพื่อป้องกันหรือปราบปรามการทุจริตปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับโดยถือว่าเจ้าพนักงานของรัฐที่เคยถูกสั่งให้ออกจากราชการหรือออกจากการทำงานในหน่วยงานของรัฐเพราะกระทำผิดวินัยฐานทุจริตต่อหน้าที่อันเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงเป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามในการขอกลับเข้ารับราชการหรือกลับเข้าทำงานใหม่ในหน่วยงานของรัฐและไม่ให้พิจารณารับบรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการหรือบรรจุเข้าทำงานในหน่วยงานของรัฐโดยเด็ดขาดการได้รับการล้างมลทินนั้นเนี่ยจะเป็นการล้างโทษเท่านั้นค่ะแต่ว่าพฤติกรรมการกระทำผิดวินัยของเขาเนี่ยยังไม่ได้ถูกลบล้างไปด้วยมาตรการนี้ก็จะมีประเด็นต่างๆที่น่าสนใจค่ะเช่นมีข้อกำหนดว่าเจ้าพนักงานของรัฐที่เคยถูกสั่งให้ออกจากราชการหรือออกจากสถานที่ทำงานของหน่วยงานภาครัฐเพราะว่ากระทำผิดวินัยฐานทุจริตต่อหน้าที่อย่างร้ายแรงเป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามนะคะในการขอกลับเข้ารับราชการหรือว่าขอกลับเข้าทำงานในหน่วยงานของรัฐค่ะและมิให้พิจารณาบรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการหรือว่าเข้าบรรจุในหน่วยของรัฐโดยเด็ดขาดค่ะทั้งนี้มีการกำหนดบทลงโทษสำหรับผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจในการใช้ดุลยพินิจรับบรรจุเจ้าพนักงานของรัฐกลับเข้าสู่ระบบราชการหรือหน่วยงานของรัฐโดยให้มีผลบังคับใช้ครอบคลุมหน่วยงานของรัฐทุกประเภทและให้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดปฏิพล สถาพรหมมารายงานผู้บัญชาการทหารเรือมอบโอวาทนักเรียนจ่าและนักเรียนดุริยางค์ที่สำเร็จการศึกษาประจำปี 2567 ให้หมั่นพัฒนาตนเองเพื่อเป็นกำลังสำคัญของกองทัพเรือในอนาคตพลเรือเอกจิรพล วอกวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธีประดับยศเครื่องหมายและมอบประกาศนียบัตรให้แก่นักเรียนจ่าและนักเรียนดุริยางค์ที่สำเร็จการศึกษาโดยมีผู้เข้ารับการประดับเครื่องหมายยศและรับมอบประกาศนียบัตรจำนวน923นายในการนี้ผู้บัญชาการทหารเรือได้มอบโอวาทแก่นักเรียนจ่าและนักเรียนดุริยางค์ทุกนายว่าการสำเร็จการศึกษาในวันนี้ถือเป็นความสำเร็จก้าวแรกที่เกิดจากความมุ่งมั่นวิริยะอุตสาหะและความรับผิดชอบต่อหน้าที่ทั้งยังเป็นการแสดงความพร้อมในการเป็นกำลังสำคัญของกองทัพเรืออย่างเต็มความสามารถซึ่งจะต้องหมั่นศึกษาหาความรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอเพื่อความเจริญก้าวหน้าในอนาคตการสำเร็จการศึกษาของนักเรียนจ่าและนักเรียนดุริยางค์ทหารเรือรวมทั้งการได้รับการประดับเครื่องหมายยศเป็นจ่าตรีถือว่าเป็นความสำเร็จก้าวแรกเพื่อให้ทุกท่านพร้อมที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ตามสาขาวิชาที่ได้รับการศึกษามาและมีความพร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญของกองทัพเรือและจะต้องหมั่นศึกษาหาความรู้พัฒนาตนเองอยู่เสมอเพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่ราชการของท่านซึ่งจะส่งผลต่อกองทัพเรือต่อไปทั้งนี้นักเรียนจ่าและนักเรียนดุริยางค์เมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้รับการประดับยศจ่าตรีโดยนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษานี้จะได้รับการบรรจุเข้ารับราชการในหน่วยต่างๆของกองทัพเรือจำนวน853นายสำนักงานตำรวจแห่งชาติจำนวน59นายและกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน11นายปริญญวิทย์เดี่ยมสมบูรณ์รายงานกรุงเทพมหานครมอบเกียรติบัตรให้แก่กลุ่มวิศวกรอาสาที่ร่วมกันตรวจสอบอาคารต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้แก่ประชาชนนายชัชชาติ สิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่บุคคลที่มีจิตอาสาทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมโดยปฏิบัติหน้าที่เป็นวิศวกรอาสากรณีเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่28มีนาคมพุทธศักราช2568ณห้องรัตนโกสินทร์ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้า
โดยได้กล่าวขอบคุณวิศวกรอาสาทั้ง 180 ท่านที่ได้เสียสละแรงกายแรงใจและเวลาในการร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบอาคารในพื้นที่กรุงเทพมหานครและร่วมตรวจสอบเรื่องที่ประชาชนแจ้งผ่านระบบทาฟี่ฟองดูกว่า 190,000 เรื่องด้วยความรวดเร็วและตรงไปตรงมาสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนและเจ้าของอาคารในการกลับมาใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยและมั่นคงที่นักวิทยาศาสตร์แล้วก็ขอบคุณท่านมากๆเลยนะที่มาช่วยตอนที่เราแผ่นดินไหวใหม่มีอาการร้าวที่แจ้งมาเกือบ 20,000 รายนะก็ทำให้เรามีปัญหาในการเข้าไปตรวจก็มีวิทยาศาสตร์จากปตท.เนี่ยมาช่วยก็ทำให้เราสามารถคลี่คลายได้ภายใน3 วันเลยแล้วประชาชน 96% ก็ชื่นชมในการทำงานก็เลยมาแสดงความขอบคุณก็เป็นลักษณะของคนไทยแหละที่พอมีความยากลำบากก็มารวมตัวกันโดยไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนก็หวังจะให้สังคมดีขึ้นอันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยเป็นความร่วมมือกันที่เข้มแข็งระหว่างภาครัฐและภาควิชาชีพในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่ากรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถตอบสนองต่อวิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดโปร่งใสตรงไปตรงมารวมสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในมิติต่างๆให้เป็นที่ประจักษ์และเป็นแรงบันดาลใจให้แก่สังคมสัทวีศรีวิบูลย์รายงานความเป็นผู้รู้จักเวลาเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้คนเราสามารถดูแลรับผิดชอบตนเองได้อันจะนำไปสู่ความสำเร็จที่สูงขึ้นต่อไปในอนาคตเด็กทุกคนจึงควรได้รับการปลูกฝังให้เป็นผู้รู้จักเวลารู้ว่าเวลาใดควรปฏิบัติสิ่งใดแล้วปฏิบัติให้ตรงเวลาทันเวลาเหมาะแก่เวลาเสมอพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเด็กแห่งชาติพุทธศักราช 2568 24 ปีแห่งเส้นทางของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองที่ดำเนินการภายใต้รัฐบาลที่สนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพผ่านไปยังกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองทั่วประเทศโดยแบ่งตามขนาดของหมู่บ้าน3ระดับ S M L เพื่อให้กองทุนมีอิสระและมีส่วนร่วมในการดำเนินงานงบประมาณให้เป็นไปตามความต้องการของคนส่วนใหญ่โครงการ SML ส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนเกิดเป็นอาชีพสร้างรายได้และเป็นรากฐานในการดำเนินชีวิตอย่างมั่นคงสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติต่อไปรับฟังข่าวต่างประเทศครับสำนักข่าวซินหัวรายงานโดยอ้างแถลงการของนายกัวเจียคุนโฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนที่ระบุว่าการที่โลกกำลังเผชิญกับการกระทำแต่เพียงฝ่ายเดียวการกีดกันทางการค้าและการกลั่นแกล้งทางเศรษฐกิจทำให้บรรดาประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกต่างเรียกร้องให้เกิดความสามัคคีความร่วมมือและความพยายามร่วมกันเพื่อรับมือกับความท้าทายและรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคอย่างไรก็ตามการที่ฟิลิปปินส์จัดการซ้อมรบร่วมครั้งใหญ่กับประเทศนอกภูมิภาคได้ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพเชิงยุทธศาสตร์และแนวทางทางเศรษฐกิจของภูมิภาคซึ่งการซ้อมรบดังกล่าวถูกต่อต้านจากหลายประเทศในภูมิภาคแห่งนี้แถลงการดังกล่าวมีขึ้นหลังฟิลิปปินส์และสหรัฐดำเนินการซ้อมรบร่วมประจำปีภายใต้ชื่อรหัสมาริกาตันระหว่างวันที่ 21 เมษายนถึงวันที่ 9 พฤษภาคมนี้โดยมีกำลังพลเข้าร่วมกว่า 14,000 นายพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยสำนักนายกรัฐมนตรีอังกฤษเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีเคียร์สตาร์เมอร์ของอังกฤษและนายกรัฐมนตรีคริสโตเฟอร์ลักซอนของนิวซีแลนด์เตรียมตกลงที่จะกระชับความสัมพันธ์ด้านการป้องกันประเทศและความมั่นคงรวมถึงการเพิ่มการสนับสนุนยูเครนระหว่างการพบหารือกันในวันอังคารนี้ในโอกาสที่นายกรัฐมนตรีลักซอนเยือนอังกฤษอย่างเป็นทางการนายกรัฐมนตรีสตาร์เมอร์เน้นย้ำว่าอังกฤษและนิวซีแลนด์ยืนเคียงบ่าเคียงไหลกันมาอย่างยาวนานเพื่อแสวงหาเสถียรภาพและสันติภาพท่ามกลางสถานการณ์ที่โลกกลายเป็นสถานที่ที่มีความอันตรายมากขึ้นทั้งนี้อังกฤษและนิวซีแลนด์กำลังทำงานร่วมกันภายใต้โครงการฝึกฝนกำลังพลของยูเครนในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษโดยคาดว่านายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์จะสนับสนุนโครงการดังกล่าวจนถึงสิ้นปีนี้กระทรวงสาธารณสุขของยูกันดารายงานว่าจำนวนผู้ป่วยโรคฝีดาษวานอนสะสมในยูกันดาเพิ่มขึ้นเป็นกว่า 5,400 คนและมีผู้เสียชีวิต40คนนับตั้งแต่เกิดการระบาดของโรคฝีดาษวานอนเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2566โดยประชากรกลุ่มอายุ 25-29 ปีเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดส่งผลให้กระทรวงสาธารณสุขของยูกันดาเร่งดำเนินมาตรการเฝ้าระวังการดูแลรักษาผู้ป่วยและรณรงค์สร้างความเข้าใจแก่ประชาชนทั้งนี้ยูกันดาได้รับวัคซีนฝีดาษวานอนเพิ่มอีก 100,000 โดสจากศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งแอฟริกาเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาขณะที่องค์การอนามัยโลกเตือนว่ายูกันดาเป็นประเทศที่พบผู้ติดเชื้อฝีดาษวานอนในชุมชนมากที่สุดในโลก
กระทรวงเกษตรป่าไม้และการประมงของญี่ปุ่นรายงานว่าราคาข้าวเฉลี่ยในญี่ปุ่นยังคงปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยราคาเฉลี่ยของข้าว5กิโลกรัมในสัปดาห์ที่สิ้นสุดเมื่อวันที่13เมษายนอยู่ที่ 4,217 เยนหรือประมาณ995 บาทเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วและเพิ่มขึ้นเป็นสัปดาห์ที่15ติดต่อกันทั้งนี้แม้รัฐบาลญี่ปุ่นจะระบายข้าวจากคลังสำรองรอบแรกกว่า 140,000 ตันเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่ราคาข้าวยังคงปรับตัวสูงขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญระบุว่าปริมาณข้าวสำรองยังอยู่ระหว่างขั้นตอนเตรียมจัดจำหน่ายและยังไม่วางตลาดขณะเดียวกันรัฐบาลญี่ปุ่นเตรียมระบายข้าวจากคลังสำรองอย่างต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้เพื่อรักษาเสถียรภาพของราคาข้าวในประเทศและทำให้อุปทานข้าวมีความมั่นคงยิ่งขึ้นรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าอภิทักษะตอนที่ 3ในการพัฒนาอภิทักษะบุคคลจะต้องสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและสามารถประยุกต์ใช้พัฒนาสิ่งใหม่เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงและจัดการปัญหาที่ท้าทายได้บุคคลต้องรู้จักตนเองเป็นอย่างดีรับรู้สิ่งที่เป็นตัวเราอย่างแท้จริงจะช่วยให้ยอมรับสิ่งที่เป็นจริงและสามารถเปลี่ยนจุดอ่อนของตนให้กลายเป็นจุดแข็งที่ดีได้และพร้อมที่จะพัฒนาและสร้างความพร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงแบบคนคิดเชิงบวกคิดสร้างสรรค์ไม่เพียงแต่คิดหรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่แต่ต้องมีปฏิภาณไหวพริบในการคิดสามารถคิดปรับเปลี่ยนปรับตัวให้เข้ากับสิ่งที่ไม่คาดคิดได้สามารถหาทางแก้ปัญหาที่ซับซ้อนจะนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมที่สนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายได้ด้วยเช่นกันผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.orst.go.th ออกไปสัมผัสธรรมชาติป่าสวยน้ำใสไร้มลพิษเตรียมพร้อมกับการเดินทางที่สุขสนุกและใส่ใจสิ่งแวดล้อมคุณทำได้ง่ายๆเพียงพกถุงขยะทิ้งให้ถูกที่แยกขยะก่อนทิ้งเที่ยวสนุกรักสิ่งแวดล้อมแล้วคุณจะพบว่าการเดินทางไม่ได้มีแค่ความสุขแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งในการรักโลกของเราอย่างยั่งยืนมาร่วมกันดูแลแหล่งท่องเที่ยวให้สะอาดสวยงามน่าประทับใจกันนะคะวันนี้ธรรมาเพื่อชีวิตเสนอเรื่องความเห็นแก่ตัวโดยพระพุทธทาสภิกขุสัญชาตญาณว่าตัวตนเนี่ยมันให้คลอดสัญชาตญาณหลายๆอย่างขึ้นมาในคราวเดียวกันพร้อมกันคือเห็นแก่ตนเมื่อมันเห็นแก่ตนอะไรถูกใจตนมันเกิดกิเลสความโลภอะไรขัดใจตนมันก็เกิดกิเลสความโกรธคือโทสะเมื่อเกิดสงสัยวนเวียนอยู่เป็นโมหะเกิดโลภะโทสะโมหะมันเห็นแก่ตนมันก็จะเอาเปรียบผู้อื่นมันก็คิดลักขโมยของผู้อื่นล่วงกาเมผู้อื่นโกหกผู้อื่นอีกหลายสิบอย่างที่มันเป็นลูกเล็กๆของสัญชาตญาณแห่งตัวตนซึ่งเป็นแม่บทของทั้งหมดคือสัญชาตญาณที่บังคับไว้ไม่ได้มันกลายเป็นฝ่ายต่ำผิดไปหมดเป็นกิเลสถ้าบังคับได้ก็เป็นโพธิไปในทางฝ่ายสูงสัญชาตญาณแท้ๆบริสุทธิ์ล้วนๆมันให้มาเป็นกลางๆหรือให้มาพอดีสำหรับจะมีชีวิตรอดแต่สัตว์มันโง่ด้วยอวิชชามันเปลี่ยนเป็นความเห็นแก่ตัวถนนดนตรีไลฟ์ศุกร์ที่ 25 เมษายนนี้พบกับสีเผือกคนด่านเกวียนอิสราอนันตทัศน์42 ปีคนด่านเกวียน42 ปีเพลงเด็กปั๊มเก็บดวงใจจนมอบเพื่อคนรักจริงและศิลปินรับเชิญเสกศักดิ์สิทธิ์เชื้อกลางชมฟรีตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปณห้องออดิทอเรียมอาคารศูนย์ปฏิบัติการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยลงทะเบียนเข้าชมได้ที่ Facebook ถนนดนตรีเรายังเป็นนักเดินทางความเป็นผู้รู้จักเวลาเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้คนเราสามารถดูแลรับผิดชอบตนเองได้อันจะนำไปสู่ความสำเร็จที่สูงขึ้นต่อไปในอนาคตเด็กทุกคนจึงควรได้รับการปลูกฝังให้เป็นผู้รู้จักเวลารู้ว่าเวลาใดควรปฏิบัติสิ่งใดแล้วปฏิบัติให้ตรงเวลาทันเวลาเหมาะแก่เวลาเสมอพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจบข่าวกนิกาแก้วใสบรรณาธิการข่าวนฤนาถแข่งขันและอานนท์นันตะสุคนอ่านวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุข
ถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลงาคือมีติปิเพกาวิชแลงาคือติกาติชูแลติเลเพกาวิมาเฮยาค่างาคือชอยาออตุคโลกาติเชวิออโคคาติพาคาชูโยอาชูโยวิโยกาคาเดติเลอติเกกาพุติลาวิทัปาตองาคือชอยาอาสติกาวิโยงาคือออตุคโลออโคคากาติเชวิอือเวอีเวมาโกติยาเลเลทอกาอายีอือเวคาชเวเพวิโยอลักวงาคืออตุคโลอคือคากาติยายามาเตียลาบิลโกงาคือชอยาทอกาอาสติมากาวิคาชูงาคือมีติปิเพกาวิเจเลงาคือติมูติฉติเพเลอติกาเลเลอาชูโยเวอวูปุตาเวกันติภาคาเสติเกคาเดกากาติเชวิทัปาตองาคือมีติปิฉกิเพลากาวิโยเชลงาคือเทโจโมโครคางาคือมียาถาตอกคปิลาตาเวปุลาเวติชเสนีเสหปามัชหปานิงาติชออกขอทามัววิทยาลัยวิชาการศึกษาประสามิตรโกเวออคโลจากเกรทาเทโจโมโคโฮคางาคือมียาถาปิยาลาตาเวตอกคติพายโยนี่คือหนูคือยาแก้เชื้อเวออกเข้าเชื้อแล้วหูเข้าก็คือออกที่จังหวัดที่ไหนเอ็มนาบาเด็กที่โอหาสุดขอกิโลเฮเด็กมีเลี้ยงหลอกเอาพ่อเอายาแก้เชื้อนาลีดูแลเด็กชิ้นนาลีเล่นถือไปเอายาที่นาลีเข้าแต่แล้วเข้ามาชาพยาเด็กมีเลี้ยงแล้วหูข้อก็เชื้อเวและงานแล้วหูข้อก็เชื้อสมาในคาโบเมดิโซ
บุดาจาวิโยอย่าเพิ่งหาติปอทอกาดาจาวิโอยาชอคลงะคือติปอกอกามิลาเลชุปะอุปาโลเชตาเวงะคืออวิยนีละหุยาติพัทธติเกอคอกะกอกาดักอิเชวิทัปปะตออลอเปเลติกาเลเลทาตาอุยอยาวิอคโลละเซจาเลอไรกาอบุดาจากวิอคโลหะยูลาวิโยแมฮาวิอวิอนีละหุยาคาพอเชพอโลเชตาเวคาคิเพเชเลติกาเลเลทอกาจาเมดอเมเมกาเมฮาเลดอซาเชลลีนาจุดที่เจ้าเวียยากานี่คือไทยมิงก็คโลแลมุชาชและฮอจาเวียเจ้ายาเพวิทัปตองะคือติกาเลเลกาเจ้ายาคาสกะมีแล้วอานาอากอติพัทธานี่คือตอดะเลปูกากาไกตูจาวิดอวิเชวิจอวิเตจิลิลิพอกาอายีอยู่แล้วอาชุยอตัวยอยากาทะคเดนหาซาดักอิสิแมและยันยูเวลยาแลจะได้สาวคโลกาสปุญญียันนี้อฮับไปพรีฮับเอาคโลยันนี้ชนีนี้รันเพวิยอมและจะขอทอกันนี้ฮีนี้ชงาขอสขอฮาวิอวิอเนียระหุยาติเผาติฮาเลเลวิอยาฮินาริควตาและก็นาริทักไกติฮาเลเลงะคือละหุคอตอกไอเชวิโยแมวิทยุเรดิโอ AM ติฮิออฮัสจิคกิโลเฮิร์ตติไลพองะคือละหุคอตอกไอเชวิโยปุตาและ Facebook Fanpage สวทเชียงใหม่ AM 1476พอกะไลฟ์สดติตอกไอเชียวงะคือละหุยาติภาติแกลุลาและลาหูคอพอนาแล้วนี่คือลาหูชอเจทาโอกาปิดักไอแพวิโยมและอย่าเพิ่งหัดติปอทอกะยูเวลาตาวิมมีพ่อเวซาตาอลอติพัทอกะไล่รอยูเวลาตาวิโยแม่จะได้คืออลอเปิดติลองอ่ะคือติแกยูเวลาและกาดะเจดักไอเจเวแลยานิงะคือเมียวคโลแพกไอเชเวอเจ้ายามุชามุยีมุกะมุหอพอจันดาเวซาตาอลอติพัทาอลองะคือติแกยูเวลาและกาดะเจดักไอตุโยแม่จุยเจ้าปากรมอุตุนิยมวิทยาพ่อยกคือฉันยีแต่ยีและอลอซาตาติผาปิลาตาเวยันตาเลอนี่ชงานยีคาไกงะคือไทยมีกอคโลมุยียอกไกและฮอเชฮอมูวิออซาติผามุชัดเชวิฮอวิออซาติผากอตะลาตุโยเจมุยีลโกยอกไกเวเลยอยากคาฮอวิออซากอมาลาตุโยเจแม่ยกงะคือไทยมีกอคโลคาพ่อเชพ่อลูกะเลชเดสอคโลยันตาเลนี่ชงานนี่ชขอนี่คาไกมุชัดเชแล้วฮอจากิตูวิโยเขตแล้วนี่ชขอนี่นี่จะสนี่จะหินี่ละก็แลเลมุงกูเวมุหอมุยิโลติเดียกอลุลาตุโยเจงะคือไทมิกอฮอติตอพอโลชัวแกคือลามาตุลอแมคือก็จะได้นี่ยอคโลเลมุงกูเวมุหอมุยิโลมากาลาเฮอุสแลงะคือไทมิกค่ะพอเฉพาะโลกะมุชัดเจเลฮอวิอซาติผาตะลาวิโยยก็ยันยูเวอยากาลิงะคือไทมุมยอนาติตอพอโลแลมุยิจออีจาเตฮาวิอคโลติชเปเซเคเจจอตาวิเจจังหวัดเมฮอซอจีใหม่จีให้และจังหวัดตากพอจีแม่และยันยิมุชัดเฉลฮอวิอซาเลเซชุขอตาเลอชองศาขไกตะลาวิลอแม่เฮกว่ามุญิตอพอกะเลมุยีจออียาลอเลฮอวิอซาลุลามาเวไทมิงก็จะติตอกะคาชุโยเลฮอวิอซาลุลามาเลมุยีอีไกเวไทมิงก็ฮอติตอพอตุโกมุยีอาจจะจอมาเฮนี่ชเปเซตาเลเซชเปเซเจเฮกกุติพอกะคาชุลอแม่เลงะคือไทมิงก็คอโลอาโลตาวาวิอยาเลมุชัดเชเวโกปุโทซาโกกามาฮอลายโยมุเผือลอกกาเลมึกะคาเดกามาเมฮอจาวิทัปตอเลเกกงะคือไทมิวนาติตอพอแลมุยียอกเลฮอจากิตุเสเวเลยันตาเลนี่ชขอนี้อหาไปพริหาปาวิอยาคาไกเจเปือเลนชสนจิหินิลอกแลเลมุกูเวมุฮอมุยิโลติดีกอลุลาตุโยเจเซชเปเซตาเลออชเปเซเคแต่กาตาวิจิแม่ลิชกาจุยจอปามกรมอุตุนิยมวิทยาพ่อยกคือฉันยี่แต่ยี่แล้วปิลาไกตาวิสาตาติผาอยู่เวลาและอวิอนีละหุยาติผาทาอลอสาตาติผาจะเขกกาลาวิโยแม่ฮาวิอวิอนีละหุยาติผาชดิจเวียากานิเวตยาทาลิงะคือไทมิงกอคโลกาข้าพ่อเชพ่อโลกาเลมุชัดเชเลฮอจาวิอยาเพวิทัปตองะคือติกาลิลิกาเลียปูเวกาเวกาป้าเลก็เลเวแม่เล
นี่คือชอยาชอฮอเจอฮอโมวิอซาตะมาจาเลียวกือมาตอลาเวลโกออตุขอฮอจาลาโกกาติเชวิอขอคาติภากามาเตียลาโกนี่คืออตุเลมาโนมาเทติเลมุยเลนี่คืออตุกัสลาวิเจเฮก็เรื่องก็คือชิบุญฮาวิอยาเลฮอกขายามีวุตุเวกากาบาฮาทอจอเลกีเอลอยเลคือว่าเลว่าเคยติผาจอกิจิทุกะทุจาเวทัปตอฮอวิอซาติผาตอลามากาจิแม่เลคือว่าเวกาเกียลอยเวเลทุจาเวติผาเวลโกกะฮอจาลาวิทยาธานี่คืออสจาตายายากาติเชวิอขอคาติผาทาคาเดจาจาปีมากาลาโกมานมาแทมุยแล้วโกมือเลไปเวมาโกเลอสตะเลนี่คืออตุกะมานมาเทติเลปัสลาวิเจเลคือคงคือไทมิงก็ขโลกาจะขอเป้าแลเลนิเวทยาธาฮอจัดจาอยากคากามุยโกอันนี้ขอเป้าแก้แปะเจคาเตเลมุยขอยากาลิงาฮาปานิสเตสอขโลไทเลตาลุยตุโยเจเลคือคงกุมหอมยิลูจอวิทัปตอเลงคือติกาลิเลกาซาตาพอหายูเวอคโลอาชิยอตุยอยกากะคาเดหาซาดักสิแมและลิกาลาตุเวนิชสนีชอเลสุนทาจอวิโยลินชสุนทาลโกมูนีเจก็มาเลมูนีเลมีกุชอเทียกอดักตุโยเจก็นี่คืออาฮามาโมเจแมเลียแล้วก็มูนีชอลีนี่คือเชาวิมิกุโอโคคาใจเชาลาวิทัปตอลินชสนีโอฮาไปพริฮาปาทาแล้วก็มิกุเลมุนอเลมิกุเลมุนอเจมิกุเลมุนีลิทีดาตุโยเจก็นี่คือชอยาอาฮาทาแม่วิเจเลก็จะขอป้าเลมุชาโกกับปทุกะชาแล้วก็มิกุอป้าเชาวิคลิกาไกเวเลอาเกเลโนเตปอเตยาแล้วก็มีกัวนี่เราลีนากาโดเวเลมุนีกาเลอยากเข้ามาเห็นหน้าเลยกว่าเวียนี่ลาหุยาติกาเลทอกามีพ่อเวซาตากาคาเดพ่ออยู่และลีนี่คือโตนี่คือเยกาคโลกาลูวิซิเวอเจทาจอกเอกาเวอโคกาเชซาจอซากาตุอโปกาอายิติแมฮาเวียนี่ลาหุยาติเผาอะโลสิพูตะวิจิแมงาคือไทยมีกว่าคโลเลยงาคือไทยมีวิสพุตะวิโกโกยานิคิตตติปอยกัจมาตะโจหิจียาสนาลีสุจักติบะเวียก็หางฉบะตะวิจีเลียโลสิพุกะตาเจ้าลอแม่เลสาเตก็สาขอมือเป้ากันนี่เราลอเลสุจัสละปีจอวิชติพาลก็อแม่กาวินาเลอยากเข้ามาจอวิชลก็วกาตุเฮาแม่เลสุจัติบะวิกาอเซอเป้านี่เราลอแต่ก็แลเลสิพุกะตะเราแม่แต่ก็แลงาหือเวียเนี่ยละหุยาติกาเลกานี่คือจอตาเวเลสุจัติพากาเลคาเดหาซะแม่จะบุญยฮาเวียยาเลชอคอชอนะติพากะเปจาสิฟุกาดาเลลิฟุกาจาหาวิทัปโตปุลาเวียนทากาลิชงคือจิงไม่วิหอคโลเลธนาคารกสิกรคโลกาน้องปฏิบติดต่อพ่อชอคอเลลูลาเลฟูอ้อมือบาดดอยู่ไกวิจิอยากฆ่ากะคาฟูพอมากาตาลอลินูจิไม่เลจิให้มีกอจกะเปดากอตีเลนัวโดยนักเกี่ยวติดต่อพออยู่กะเฮวิจิลิชอคอกะเปจาลอเลเฮกงะคือสิฟุกะขะจาวิทัปโตนาเลติกาลิลิกะคาเดหาซาเยแมเคเตเลลิงาคือไทยมีก็คโลกาชดิคือมีเวอาลาตาเลวอยาวิจิเตตอนนาเจแต่วิจิแม่เลมาเตเลโกโกเลบูยาจาบัวโมเวเลสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเลอาสาเลวิเจยอวิอาสาเลฮิชฮิขอกับปุวิจิเมเลอาสาเลไกปุวิทัปโตเลยอถาตาอุยอยาเลงาคือภาษาเลบูยาจาบัวโมเกติเกเลนิมาลูเวนาเลอลโกสมเด็จพระสันปาปาฟรานซิสเลอาสาเลไกปุวิทัปโตงาคือไทยมีกือมาโกไลมีกาอาลาตาเตตอนเนคอยู่ยาวิโยเลยอย่างนี้ยกว่าเชกานาเลชอยาชอเลปอลาวิออนยอฮาจอวิคาชูอาสาเลกวิออนยอฮากากาจอตุโยอยากก็ชติจะถาลิงาคือติไกกาปูมากาแม่เลชอยาเลปอลาเวอือลาเวยาเนเพเว
เลเยกาจาวิอยาเพอโกเลชอมออับวาปิกากาเพอเลอเลมุลโกเซเวเลติพาลโกนาเซเวติพาโกโมเซเวเลงะคือชอยากาติกาเลติกากาตาวิอบุกามาชุดาวิทาปาโตเลเตียวิอบุมาชุดาวิทาปาโตกาตาวิอบุกามาชุดาวิโยแมอวิอนีจุดที่คืองาคือซาตาติคือก็เจาเลอลิคอติปุเลสาละเซพากาตาเวงาทัติตาบาตาลาก็เวลิคอเปียติปุทัติแกก็นากิสิแม่
กานาเกปวิโยลิคออปีเอติพาทะนักวนิมาฮาเวลิชอยานิมาเสเชเลนิมาฮาปืจาวิโยนิมาฮาจาลาโกนิมาฮาเวอานากะเพเกปวิเจปุลาตาวิโอยาลอโกลิกอลอปิมาอีกับปอยทากาไลนีกาเจวินาลิจะขอปออีกับปอยฮืจาเขโกกากาเจวิโอคโลอยาอดูติพาลอโกปอยเกกอลาเลไลนีเลไซใส่เลียขอแชกูกะกอเตไกเปือละกูเยขอโกเอลิชมอเจเยขอเลือวินะเคก็ชมอติพายาเซใส่เตียละเลกูเยเปียกูลีโกเอเคก็นิมาหาวิเจเลียเคก็ชมอติพานิมาหาวิอานาติพาเพลาวิจิแม่เลียอปอยเกลชมอเกลกาลีเจบุชอโทรศัพท์ติดาวิกาซาจาลีเมสเซนเจอร์พอวิดีโอคอลติพากาติดากาวิทาปาตอชมอปอยติพาทากาลีนะอุคเดติปีก็จ้าแหละเชซาจอซาพอจ้าดาวิซาตาอลอติพาทางคือติแกก็นาสิแม่หาวิววิวเนียระหุยาติพาเชซาจอซาพอกาติปาโอโมซอโกเวเลียงาคือไทมิงกอคโลปูลาตาเวติขอኚหิงาหาขอจะสขอคโลงาคือไทมีชอแลชุลิดอวิชอยอยาลาวิโลจียาคาจดอเวเลแอลกอฮอล์ดอเวเลเบียดอเวชอกาทิมาตาลาวิเจคเตเลเลติจิเลเลอาเกดอมาจาวิชอเบียเพวิโลจีเลเบียกาแอลกอฮอล์จอวิโยเลบุวิโยนะเลเอก็นิเวติยาทาชูดอวิชอติพาตุโกอาจจะยอยาลาโลจียาคามาตาลาวิชอเลจดอวิติพากาทิมาตาลาวิโลจีแม่หาวิวเนียละหุยาติพาชุลิติพาเลชุลิคอไม่กาชุลิมาโกเลชุลิอุเวลุดอตูเวชุลิโอเคเวติพาดอวิชอลียอยาลาวิเจยาคาชุดอวิพอกอมาตาลาวิชอลีชุลิไฟฟ้าดอวิชติพากอมาตาลาวิโลเจหาวิวเนียละหุยาติพางาคือไทมิงกอคโลอันยขอเป้าวิจาลาจิเมลิเชเลญีฮีงาหาขอจะสขอคโลวิจาลาแลงาคือไทมิงกอคโลชุลิดอวิชอนาเหลียวเมจาลาวกาตาวิกอลาฮิเซกาจอวิเจยกงาคือมียาติฮับเซเวคโลอาลาเคติชขอพะเลอาลาเคติชสเปเซชอชุดอวิโลเจยก็ชุดอวิชอติพาชอเลอาสาติชงะขอโควิติมุงเกียวมาวิเจเลยก็จะได้คือวิอยาเลชุลิคอฟเฟเวดอวิยอยาลาวิเจเลชุลิลุดอวิติพายอยาลาวิเจยาคาก็มาตาลาวิเชเลชุลิไฟฟ้าดอวิอาลาเคนิปุเคมาตาลาวิโลเจแม่เลคเตเลจะได้คือวิอยาก็กะชันวิอคโลเลญีหิงาหาขอจะสขอวิอยางาคือไทมิงกอคลมมียาบุปเวแอลกอฮอล์ปอตาวิอจะได้พาดอเวชอกอมาตาลาเวนีชจุกอลากาขิจอลเจเตหากาวิอคโลเซชงากาพะเลลีแอลกอฮอล์ปอตาเวจะได้พาดอเวโลเจอาสาติชงาขอโคเวเจติกาติชขอลากาพะจอวิเจยก็เลอาสาติชงาขอฮอเวติมุงเกียวกาจอมาวิโลแม่เรียกก็บุปเวอเจติพาดอมาวิเชเลเบียโลจิลิงาคือไทมิงกอคโลเลนาบะเตเบียเพวิเจเลนาบะเนี่ยก็จะฟวยวิเจเลนาบะเซลก็จะ
จะซาเวนะบาเอาลอกยาดองจิเมลีเฮลีเอก็นัดเชซาเวอถือกาจเวลเมลีนัดเชซาเวอถือได้พาลอกเลจะซาเวอถือได้พาลอกตาดอเมลีชอกาไลกาโซเมลีจะซาเวอถือดอวิทัปตอนาลีเรโคอวิญญาละหุยาติกาลีลิกาบุปเวอเจติพาดอเวลอกกาลีมีเวอเลียวคาคาสนาลีจะดอวิพอชัวอคอปิตาเวเลจะติพาทานีและดอแม่แต่ก็แล้ววิญญาละหุยาติพาทาเลงาฮือมีอคโลเพเชเวซาตาอลอติพายูเวลาและจะเกเกามาลาวิโยแม่เอก็อย่าเพื่อติปอชดากระดาตุเวอลอซาตาเลจะเกไม่จะดิโยลูลาเลโอกาปิลาเชเวงาฮือละหุยาติกาเลเลกาอบูจาแม่ติกาเลเลซแม่กาแม่ฮาเลดอซาปีอบูจาบ้าสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 21 นาฬิกากับอานนท์ นันตะสุคนครับนายกรัฐมนตรีหารือผู้แทนพิเศษเลขาธิการสหประชาชาติด้านความปลอดภัยทางถนนอีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับจากน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระบรมราโชบายในการพัฒนาฟื้นฟูคลองต่างๆทำให้คลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่เปลี่ยนจากคลองที่มีสภาพเสื่อมโทรมเต็มไปด้วยขยะและน้ำเน่าเสียสู่การเป็นแม่ข่าโมเดลคลองสวยน้ำใสไหลดีชุมชนมีสุขต้นแบบโครงการจัดการคูคลองในแหล่งชุมชนเพื่อสภาพแวดล้อมที่ดีและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนมันอยู่เบื้องหลังคอยชี้นำคอนเทนต์ในโลกออนไลน์น่ากลัวมากมันคืออัลกอริทึมที่คอยคัดเลือกเนื้อหาที่เราชอบให้มาปรากฏซ้ำๆน่ากลัวก็เพราะว่าหากไม่รู้เท่าทันเราจะรับข้อมูลด้านเดียวและมีอคติรู้ทันอัลกอริทึมอย่าให้อารมณ์ร่วมที่มีในเนื้อหามาบดบังสติปัญญาอัลกอริทึมจะไม่มีทางเก่งไปกว่าเราเมื่อเราก้าวทันเราต้องรักษาพัฒนาและส่งเสริมผลประโยชน์เพื่อความก้าวหน้าสู่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญเราพร้อมผลักดันกิจกรรมเชิงรุกที่สร้างสรรค์ในทุกมิติรวมทั้งสร้างสรรค์ความเข้มแข็งในภูมิภาคที่มีอาเซียนเป็นศูนย์กลางเราสนับสนุนการส่งเสริมและเชื่อมโยงในเวทีเจรจาการค้าการลงทุนเรารักษาสันติภาพเสถียรภาพความมั่นคงและความมั่งคั่ง
ประชาคมอาเซียนประชาชนเป็นศูนย์กลางเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังมหานครแห่งอาหารและบริการหาล้านสู่ตลาดโลกซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารปลากุเลาเค็มตากใบนราธิวาสไก่เบตงยะลาปูทะเลปัตตานีโคพันธุ์พื้นเมืองและแพะวัตถุดิบชั้นเยี่ยมของท้องถิ่นได้รับมาตรฐานอาหารสากลและอาหารหาล้านผลักดันให้เป็นพื้นที่มั่นคงทางอาหารสร้างเศรษฐกิจชุมชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตภายใต้ระเบียงเศรษฐกิจหาล้านจังหวัดชายแดนภาคใต้นายกรัฐมนตรีหารือผู้แทนพิเศษเลขาธิการสหประชาชาติด้านความปลอดภัยทางถนนขับเคลื่อนความร่วมมือยกระดับมาตรการด้านความปลอดภัยทางถนนของไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพบหารือกับนายชองทอสผู้แทนพิเศษของเลขาธิการสหประชาชาติด้านความปลอดภัยทางถนนและคณะในโอกาสเดินทางเยือนไทยณห้องสีม่วงตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลโดยได้ร่วมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเชิงนโยบายเกี่ยวกับแนวทางการยกระดับมาตรการด้านความปลอดภัยทางถนนของไทยซึ่งยังเผชิญกับการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนในระดับสูงโดยเฉพาะผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์คิดเป็นกว่า80%ของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำว่ารัฐบาลไทยตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วงเทศกาลสำคัญเช่นสงกรานต์ในปีนี้รัฐบาลสามารถลดจำนวนอุบัติเหตุลงได้ผู้แทนพิเศษของเลขาธิการสหประชาชาติชื่นชมบทบาทของรัฐบาลไทยที่ให้ความสำคัญต่อการยกระดับความปลอดภัยบนท้องถนนผ่านโครงการรณรงค์ของรัฐบาลและกรุงเทพมหานครที่ส่งเสริมการใช้หมวกนิรภัยให้แก่เด็กและเยาวชนพร้อมเสนอแนวทางต่อยอดโครงการดังกล่าวเป็นต้นแบบระดับชาติให้ครอบคลุมทุกจังหวัดในไทยและเสนอแนวทางกำหนดให้ผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ต้องแถมหมวกนิรภัยมาตรฐานเพื่อป้องกันการสูญเสียรวมทั้งอาจพิจารณายกเว้นหรือลดภาษีนำเข้าอุปกรณ์ดังกล่าวเพื่อจูงใจประชาชนทั้งสองฝ่ายยังได้แสดงเจตจำนงในการสานต่อความร่วมมือเพื่อส่งเสริมความปลอดภัยทางถนนอย่างยั่งยืนต่อไปศักดิ์สิทธิ์ประดับสินรายงานประธานคณะทำงานเฉพาะกิจตรวจสอบและดูแลคุณภาพชีวิตแรงงานลงพื้นที่โครงการทางพิเศษสายพระราม3ดาวคะนองคุมเข้มความปลอดภัยการก่อสร้างลดความเสี่ยงการพังถล่มป้องกันการเกิดเหตุซ้ำรอยนายผู้ชงวรศรีในฐานะประธานคณะทำงานเฉพาะกิจตรวจสอบและดูแลคุณภาพชีวิตแรงงานกรณีเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยหรือการประสบอันตรายจากการทำงานกรณีร้ายแรงนำคณะลงพื้นที่ตรวจสอบความปลอดภัยในการทำงานที่โครงการทางพิเศษสายพระราม3ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกสัญญาที่1พร้อมกล่าวว่าจากการตรวจสอบความปลอดภัยในการทำงานวันนี้เน้นย้ำดำเนินการตามกฎ5ข้อได้แก่กำหนดเขตก่อสร้างและเขตอันตรายให้ชัดเจนการออกแบบโครงสร้างรับน้ำหนักต้องเป็นไปตามมาตรฐานเพื่อลดความเสี่ยงต่อการพังถล่มเครื่องจักรหนักต้องได้รับการตรวจสอบตามหลักวิศวกรรมการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ควบคุมงานและผู้อนุมัติต้องมีการตรวจสอบและกำกับดูแลให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยอย่างเข้มงวดและลูกจ้างต้องสวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลอย่างครบถ้วนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจากการทำงานร้ายแรงนำไปสู่ความสูญเสียต่อชีวิตร่างกายและทรัพย์สินซ้ำอีกนิตยาคุณสิมรายงานผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตติดตามความคืบหน้าโครงการขยายถนนสายเลี่ยงเมืองหลังวัดท่าเรือบรรเทาปัญหาการจราจรบนถนนสายหลักเข้าออกเมืองนายโสพล สุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตติดตามความคืบหน้าการขยายถนนและปรับปรุงพื้นผิวจราจรบริเวณถนนหลังวัดท่าเรือหมู่ที่3ตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นการเพิ่มความกว้างของถนนให้สามารถรองรับปริมาณรถยนต์ที่เพิ่มมากขึ้นหลังการปรับเป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองที่สามารถใช้เป็นเส้นทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตบรรเทาปัญหาการจราจรเส้นทางหลักบริเวณแยกอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรซึ่งเป็นจุดปัญหาจราจรในการเดินทางเข้าออกเมืองหลังจากมีการปรับถนนทำให้มีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นจึงต้องมีการจัดซื้อที่ดินเพิ่มเติมเพื่อขยายทางเข้าให้กว้างเป็น10เมตรโดยได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนซึ่งได้บริจาคเงินจำนวน 3,870,000 บาทสำหรับการจัดซื้อที่ดินและดำเนินงานปรับปรุงโครงสร้างถนนในบริเวณดังกล่าวให้รถยนต์สามารถวิ่งสวนทางกันได้อย่างสะดวกและปลอดภัยช่วยลดความแออัดของเส้นทางหลักอย่างมีประสิทธิภาพสามารถรองรับการเติบโตของเมืองและปริมาณรถที่เพิ่มมากขึ้นนวพันธ์ ปลายพันธ์ สวทภูเก็ตรายงานจบข่าวอานนท์ นันตะสุคนอ่านรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 22:00 น.ติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลกากตินักลูกขุมยาวยศดูเจียงหลังในยานีเมื่อสปสชโยอานาลูกดูโยมือยศดูละยาวนักลูกขุมยาวอุตายศดูเจียงหลังในยานีลัวแม่ซาพิลัวเดอฮอผู้เจอเดอกดูเฮลัวยาแม่ซาพิอปดัวมาเมื่อเจ็บกิลันยังลาและอันตราซาวเนชอเชอไอโอดินยศดูนีหลังเนอแม่HIV อามังเนจังมาบินยอยกดูยากาบิอขแม่สุดอังเชหอชีโชอุตาลาซาเมสิญญาเจมอนาสปสชติซุ่มจำยอสปสชเขตหนึ่งเชียงใหม่นากาจำยองาซุ่มยี่เยงาซุ่มงปายดามอเดนากาตีโกจำยอนึมานากอนาลูเดนากาติซุ่มยี่ซุ่มโยกานาลูกดูไม่ได้อาลูฮอเซ่ฮัลโหล PM 2.5 กัมพาวลาสเมียมัวที่ปอยมาเมืองอ่ะสักแกบอกว่าโดยช่วยในเป็นลาสเมียเงแม่ฮกว่าดูนะยกนาลูกโลยาสาแม่อย่ามือจะซาโดพอก็เดเลโดเดกาพอป้าเพียงก็เดเลฮอเธอเยอะพอป้าเพียงก็นี่เดเลเธอรวยไหมอดีมาก็ก็ฮกอดีรวยเดินพังอ่ะ PM 2.5 ก็ก็นะยกหือก็ก็ยกนาลูเดเลก็ก็เธอมีแน่อายุวันในบีมือดารายังงาและโยกานาลูยาฮอลืดาก็ก็ง่ายยืเนี่ยจังไงดอเจถ้าเคยลอยยืนิวโยฮันเนสลาดาข่าวเฮวอยู่ผู้ลาโลอดัวบอผู้ลาโลเฮจีเฮจีมีจามาคืนนี้ลาลือเน่มาลาลือจีน่าเดินนะคนนี้มีฉันได้เมื่อพาลาคือเน่ดาวยืนิวน่าบอชมีจากไอ้มาบีดูลานี่ยาฮอลืดาง่ายยืนิวบอชมีจากดูฮอร์โมน่าอาชอเจ้าหน้าที่ตัวปาฮอลืดาเดืองอาข้อมาดอจาบีลอยยืนิวน่าโยอานาลูชอบาวเน่อาบอยากขดางง่ายยืเนี่ยบอชมีเจียวเน่สาจะแลอยู่หาสู้อ้อเธอโดมาอังไพโยฮานาลูอาลาเจ้าที่เขาลอยกูมัวเน่โยฮาเนอดัมเบดาวมือดาลาเน่โยฮานาลูสาก็พอปะมือดาลาญาพายอดีมาไทยช่อหาโยฮานาลูห่ออาชอมีห้องช่อหาโดเดกาลาเดอสายอมือวงอัญญาพายยอลอบิโลและโยฮานาลูตะกอลวยยาฮอลืดางายีเนียวจังหวัดเชียงใหม่พอปานเนอย่าล่าได้ช่อหาโยฮานาลูตะกอลอกมัวเนบ่ชอมีจาทักเคเดโยฮาเนจังไงดอเจบิเจทักเคเดสลาดาเมื่อพอปานเนมีจาทักเคเดPM 2.5 เธอโยฮาสาวอ้องแงมามึงงาเจสาหันเล่นนมเธอยืนเยียวจังหวัดเชียงใหม่พอปานเนมีจาทักเคและที่เธอหนาขอนี้วัดทิติบาลาสีอดัมเบลสีอันแน่วัดที่เชงาบาลาสีงาเสียงเกยอาโหนีพังอายาตาโกเชเยหงเกินีทาเคและที่ทางายืเนี่ยโยฮามีจามาเคยมาเรยังอาโถและดูนาขอนี้เธอก็ระบบไฟดีและคูกาดอจาบีเลเจไงมาหน้าหานี้เคนาของบีอังผิวพอปาไงนีพังอายาติเจของไอ้พี่อันเนี่ยผิวพอไอ้ตีเจจังหวัดเชียงใหม่พอปานาสาลาดาคาพอปาอยู่หามลือซาลือจีนะขอนี่มีจามาบีเคและฮอลือดาลูมาเจเฮนาอยู่หูพอปาแกมีจาแกมาบีเคพายอยู่หาจอดูจอยังแกมือดาลาญาพายเฮนานี่ชอบแผ่โอมยองเกินนี่บีมือดาลาญาพายฮอลือดาลูมาเจยืเนี่ยมีจาเคช่อหาฮอร์โมนาดอจาบิเลญาแม่เจยืเนียวนากาสมบูนาขอนี่จำยองาซุมตีนีเย่จำยอเย่และเธอกาไงเลยญาแม่เจฮอตีวตีเธอกาไงเลยญาแม่เจอุจินางอมาแอนี่อายืเนียวคาชาเมโน
อุดุธรรมายืเนียวยุบจีแกยืนี่ในพยาทนจุลาแม่ยืเนี่ยยมินาลุทนจุลาลวยอายามนาลิทิลากดูนาลีเวลาแน่ชิลังเกเนียวทนจุลาแน่ก็กอที่จื้อจื้อพยาจากาในลาแม่ยืเนี่ยยุบจียืนี่ในทนจุลาอเดเขาอันนอนน่ายาที่นกเกลางาอีนาบาลาสีนาขอนี่เบยูและคู่สีอาโขนาขอนี่เซติโฮมิชเมออันนอนนะขอนี่ว่าอาคารนกละงาอยู่เนี่ยว่าที่นี่เช่นนี้เงินงบาลาสีเสียงสิเลกาคนนี้พังยาตาโกเชเยโฮอายามที่นอสาที่น้อยเบลาจีอีกอยู่ดูมาควายอยู่เนี่ยบาลาสีสีจินโฮดูนะขอนี่ว่าที่นี่เช่นนี้เกละงาอีน้อยลอยอยู่เนี่ยเดือขยานะขอนี่เธอคุมสึคุมิเมื่ออายามอย่าอุนเนเนอายามรอยมยากายาอุนเนเนเทียละเชพอมาพอเธอยืนเนี่ยเดือขยากยาอุนเนเนยังยาอยู่ดูมาละเชลามีไอลอยามองไอลอยยืนเนี่ยก็เข้าปะเพหอลอยยืนเนี่ยแต่มีแน่ยืนเนี่ยเดือขยาเดือแท้คุมสึคุมีผู้หลังเจอนายว่านาลูมือจะพอละอย่าเชดาแม่ลอยก็ยำดูเลยสอยแม่ยืนเนี่ยยุ้มขาหน้าขอนิวเยวชาก็กอยว่าข้าชนไทยดาเดยืเนียวเดอยู่ว่านาลูกบีมาหล่อที่ปัวนามันนึมาดูนี่โยกาขอนี่เดล่ายังอาเดวเยวชาก็กอนายืเนียวตัวมินาชอเยวชาก็กอยุจากกันในงาและอยู่ข้าชนไทยดาหล่อชอมิชุมดอกปะจากกันในขอมือเธอก็ทีวีพอปะจากกันในขอมือล่อยืเนียวยุ้มจีก็ดูว่าที่จื้อจากกันดานในมายืเนี่ยล่อกายุมาดังเป็นไงนายเดินในชาอุกาทิตีตะกลุนหาเบียวในลอยยืเนียวนายเดินในชาอุดังเป็นตีนาขอนี่ทกาอันนี้น้องเป็นบนิตาในชาอุดอชาอยู่หูตะกลุนหาเบียวดามายืเนียวทอ
trong bên này cha ở nhà nó biểu du lo gì nhiều thờ suy này ở lô yêu chào bài lệ na lo gì nhiều nó thì nhị chơi nhị đi mà pha nữa hoặc pa ná khỏi ni yo chắc ngà gì gì nha nó lo nó yo chạy sang chắc ngà gì lo gì nhiều na uye na khỏi ni ác chữ ngà gì thì áp dụng chế dụng mà đủ lo gì nhiều na giờ lẽ thì ga na bong aji yu nya he hu ko ni uchi chi le bolo nyu chi aduna khana na ngo pa so pa ga bola ko lo yu nhiều na ga ne na ko ni ta ga chou ye u cha pa ne ho lu da u pho ne hu na ko ni thơ khăn ni so cơ ni lo so pa cơ ni na ko ni lo ni so cơ ni na ko ni thơ di ma pha นื้อ ho phaกลาง pa na ko ni yo chai son ni changa je ti ga na na le to ro nga ti ga na u ye de le bong ajiยันล้านแต่ช่วงหายอยู่น่าลูกโคโลเบพังไงอยู่หามาดูอย่างมึงจะซาดูพออยู่ขาขาหอลือดาเจอยู่ใช้อีสอนนี้จูกาอีสอนนี้ทะเลาะเจอยู่เนี่ยล่ะมีขาอีสอนนี้ถามเจมังเออหน้าขอนี้ที่ปัวหน้าอยู่หาอยู่ใช้จีหล่อเจ้าเนี่ยถ้าการเธอเมียเลี้ยงงานล่ะอยู่เนี่ยเธอไม่เนี่ยอยู่ขาขาย้อนเจเดียน่ะอุจจะเล่พอไปเลยนะขอเนี่ยกึกาแหละอุเย่เลี้ยวเนี่ยเดลี่พาเรจีห่อเธอจะเล่ผู้หลานบอลเลี้ยเนี่ยบอลเนี่ยเดลี่พาเรจีเลยอยู่ข้างฮอลลูดาจีเดียยืนเดียยุ่มนาลอยยืนเนียวเธออุจจะเล่เฮนะคนเนี่ยที่มาถ่ายมือแล้วตาป้าพงแล้วอันฐานเนี่ยยังไงยืนหิบะพาใต้พอปลาเลยลอยยืนเนียวเธอมีเนี่ยยืนเนี่ยเดือขยันเดืออยู่ข้างช่องไทยดาจีเดียยืนเนียวเดียนักปนาอยู่ใช้สันนิชาและรอยีเนียวน่าอุจิจะเล่พอไอเหลียวเนี่ยจะเกินเนี่ยนะขอนี้เธอก็เทศบาลดองแก้วรอยีเนียวผู้เมืองจังหวัดเชียงใหม่ละเฮ้ยนะขอนี้เธอมีนอนจะเล่บอลล่าเนี่ยรอยีเนียวจะเล่บอลล่าบอผู้หลาบอลอย่างนั้นแต่ช่วงอันตื่นเล่นแบบนี้เธอมีเนี่ยอีนุ่มนะขอนี้อ่ะก็จีอยู่มอเนี่ยเธอที่ให้ละเฮ้ยเจ้าถอแต่bị cho đủ lệ như chỗ này là gì nhiều cái này ná còn nè cứ nhung ngay xong đi từ lấy ở ná còn nhiều mức phá ở trong mười này ở các cò châu lư đan này ở các cò gì lẽ ở tôi ngà mi nó what thì nhỉ chết tị ngày nó ná còn nè nàyวินายกเทศมนตรีเมืองดอกแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่แน่จากการในนะขอนี่เทศบาลเมืองดอกแก้วจีเธอก็จีเดือดเลยงานแล้วอย่าชดเชยกันละเธอนะขอนี่ว่าที่เชี่ยในว่าที่นี่เชี่ยตีกันนี่มาจียืเนี่ยมีน้องกันนี่รอยืเนี่ยเธอไม่แน่เธอก็เทศบาลเมืองดอกแก้วในจากการในนะขอนี่อินยมหน้าจียืเนี่ยอย่างนั้นแต่ช่วงหายสันนี่เดือดเลยเดือดนะขอเนี่ยเขาละชาวบ้านแน่ปีจเนี่ยเธอนะขอนี่à cái gì ngã lẽ ở hormone này dùng nhà ở lo ở dùng nhà ở lo họ dơ phu là lô sáng cá sĩ phu là tô ở thời nhiều anh à tô họ lừa đàn này ná khỏi ni thơ do mù phò bá nhon đàn này ở thơ ná khỏi ni à có lại lẽ ở trong thời đàn này mà gì nha thơ mi này thế sao bạn đòn keo hơn ná lo gì nhiều giờ lắm để cho hà xua lẽ ở thực ra từ lễ do sự thực ra trả lễ mà ya trả này lên do na lễ tôi ngã trả lễ nhà mấy gì nhiều thờ naga ở sông bồ na còn ni jam yong ngà xung lễ thuyền này tì nhị tì ye ngà thực ra ngày lễ nhà mấy gì jam yong ngà xung lễ thuyền na còn ni tì nhị tì ye ngà thực ra ngày lễ nhà mấy gì để nhiều để thế mi nàyอายุมายุพอมาจ่าเลยนะคนนี้อายุมาในมายาฮอกเกอร์เลยถึงคนนี้ยาบอมและเหตุรู้เนี่ยงานดียืเนียวดีซื้อพอเลยนะรอยืเนียวซื้อพอเลยนะยุ่มนาซื้อยดูมาผิดอะไรงายืเนี่ยถึงมีในสมาคมค้าทองคำและงายืเนียวถือว่าที่นี่เช่นนี้เงินน้องอีน้องรออีน้องอุศวปาอายามนาลีเวหลังตาโกเวลาตาจื้อเจเนี่ยคือนะคนนี้อีน้องวิยาต่างาเชื่อบาพัจเจดังอาศีที่บาละเฮลอยกของที่บาละเฮถึงมีแน่อีน้องน่ะซื้อเธออภิวาเลอเดยืเนียวเดโยหังอ้อยแงอาชอยหังเยอะเธอยกของที่บานะคนนี้งามมือพาตางายาบานในเยอะเจน่ายอมาอันโดเธอนะคนนี้งามมือพาที่ยังอาเชื่อบาในอันโดเจยืเนี่ยแล้วตัวรู้ว่างาเธอกาอันน่าเธออาชอทองและเธอหนาลอยยืนอยู่จะลาจังดูลอดดองผู้ละเธอ
là đủ phút là làm bè phút là tú john đồ được pháp phù gì ngã xỉ ấy lo thưa ga tôi về john đồ từ giờ thưa ná còn nì tôi ga ở yo hang giờ ngày ná lo yo hang ấy ngày cho mà giờ thưa ná còn nì ngà mướt sum pa ta xỉ chết ngà bà lại ở gì nha thưa nhà ni giờ ngà na yo mà yo hang này là ở hơn na ngà mướt ở pa vui ya ta ngà chế bà này on này là gì thưa lót đòn là đủ phút là tôi về thưa lo cho nè hú lại trong thả ở mà ngơ thưa nhiều tôi mi nè xưa ná còn nhiều đứa mà phải lấy thằng à nhà nhóm ná lo nhiều ở cái này na nhà đứa này chắc cái thịt lại phần nào biểu đam ma nhà như xí là này cha ở đó cha ta có luôn hà biểu đam ma nhiều yo mai tha khule a nya cứ lo tư a la o tum je la ka nga lo lo le ni ga yo ka da ma ka la lo nhà nữ ca bơi lê nhảy mong nghe khuê cứ chờ im nhá là dễ mà mía là yu mà cha ni e khó ni mà nghe lệ nhà nó a nhà khờ nai ca ơ khó ở giờ a nhà wo làm nhà nhị ga yo ga da ma ka la lo a cho e do no na la ka ở mo ở giờ tu sư na ma che nhà nữ ca bơi lê cả ya lòng nhà cả ở giờ gió mai tha khứ lê a nhà cứ lo tư a la ô tum je la ca nga lo lùi lê nhị ga yo ka da ma ka la lo nhà nữ ca bơi lê nhảy mong nghe
nghi mà nghe lệ nhà nó à nhà khờ nai cả ở khó cả ở cha à nhà vò làm nhà cả ở cha à nhà vò làm nhà anh như xí là này cha rồi anh nó biểu du lo gì nhiều được khai được anh cái chỗ này nó hạ chỗ họ ni là chế tắc lu chỗ đam mai lo gì nhiều là li thì là đủ lo gì nhiều so thì po lại thằng dưới là lúa như chỉ là đủ hàng ngày này chỗ là lo gì nhiều tắc lu biểu lại chỗ đam mai lo gì nha thơ cái này na cái cò phát ra cái đàn này nha gì nha mi nong lo yu nhiều mi nong na khó ni wat ni che ti yu nhiều ya yu li thi ga de yu nhiều de ya yu li ho ga na khó ni ayo chomyo na thơ chomyo ma bo ang ga de yu nhiều de ayo na ho ni che ko ho la nga cha wa nan jo cho ha nga yu nya a cho thana khang lo yu nhiều thana khang thong ju ju nga le yu niทการหนองปะทีบถนนเจริญเมืองตำบลท่าสารามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ละเฮ้ยร้อยยืเนียวเธอนาลีเธออยอทอนยืเนี่ยเจนะเบอร์ดันโนชันไทยดางาร้อยยืเนียวเธอนะอายอนะถึงการทอนยืผิวบ่าวปานะคนนี้มือหนีผ้าบายืยังอ่ะยืเนี่ยยืยานะลูกคือพายงอ่ะสิลูกคือพายนะคนนี้ถึงการทอนยืว่านะร้อยยืเนียวถึงการน้องปะที่ปะท่องจู่ๆว่านะรอเจ้ามาเมื่อเธอก็สถานีรถไฟปะอีเธอเดินยืเนียวเธอช่องเธอลองเดน่าจู่ว่านะสิรถได้จีช่องอะไรยืนี่สิรถได้จีช่องไหนบ้าสังกัมเพพออีงายืเนี่ยสังกัมเพพออีนะคนนี้เธออยู่ยังก็งานแล้วอยู่มากล้องวงจรช่องเธอดังงานรอเธอคือขังหอยรอยืเนียวกล้องวงจรเธอนะคนนี้อยู่จีน่ะเนี่ยเบอร์น่าอยู่เธอก็รถสิรถได้จีพะอีโลจีเพลว่าผิวบ้านในมาบีเนี่ยชอสแกนใจแล้วงานรอคือคันในมือถือในเธอในอัมบาทอในคือเข้าไปในบีในงานยืเนี่ยเธอมีในเธอผมในไงชดเชยยังงานรอยืเนียวหน้ามีน้องเธอน้องปานในเธอตัวต้นจุดเยอะในเจนาเบอร์อุจิทพอนาลีโกหลังดานโนในจากกันในเฮนะขอนี่แกเนี่ยมาแล้วตัวงายืเนี่ยเธอก็ท่อนจุยในเจอคือกันนะคนนี้ฮิบะโลงอในลอยยืเนี่ยลูกคืองอในบาลิงาจีเจ็บมามือในจีหามือพอลิงาจียืเนี่ยน่าเจ้าหน้าที่เทเลงายืเนี่ยรอเทเลนะคนนี้เธอก็สลาจุธาเนี่ยกำมากจีโจกาลอโดยนางแก้วเธอก็เนี่ยยาเลงายืเนี่ยรอเธอก็เนี่ยยาเลในเอเนคือนะคนนี้เธอก็ท่อนจุยเธอแกผิวบ่าถึงก็อยู่ยานะลูกเคยพยายามสิเจยืเนี่ยอาหูนี่เชกูหูคนละจังหวัดนั่งโจช่วงงานเดยืเนี่ยเดบินเนี่ยยังไงหรอถึงมีแน่อยู่หาท่อนจุผู้หลายจุคนนี้เทียมมามอนยาและทันยืเนี่ยยุ่งนักกล้องวงจรปิดเธอยาเมียมาเจอเนี่ยยืเนี่ยอยู่วันนั้นลูกบินเนี่ยยาแม่ยืเนี่ยหรออันน่ะใจที่ตีกับตัวยืนยังพระเจ้ากันในนะคนนี้มีน้องสาวจากกันในมาอุศปาอุจิโอปายากาคือพายลอยยืนเนี่ยวัตถิติบลาสีงาเสียงอันดำไปดามาจียืนเนี่ยแต่ก็ชมมีหอนชอหาอันที่มาถ่ายเมืองตัวเด็กลาแล่มถ่ายเดินนะคนนี้อยู่หัวปานในคือข้าวปานในดอกจับบีเนี่ยละแล้วลอยยืนเนี่ยอาหัวนอนนะรักเกินนะก็ดอกจับบีดูสมบูรณ์ดูแล้วอย่าเธอช่วยอย่าติกาเตเลยท้าแน่เอาข้อละมาละลือยังงานแล้วลอยยืนเนี่ยว่าที่เชื่ออยู่ไงนะเธอการในอนุกุลและคู่คือการนะลอยยืนเนี่ยเธอก็กว่าจียาขอจากกันในงานแต่รอโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพอปานในจากกันในนะขอนี่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและงานแต่เธ
เธอรัฐบาลพรในช่วยยาอีเจลาเจเจกากูฮอดูรอยืนอยู่อียุ้มนาขอนี้รอชอมิหอนช่อหาแต่ก็ดีมาถ่ายมือล่าเธอชอคนต่างด้าวและขอไอ้ยังไงยีเนี่ยรอดิจิตอลพอปะในบีมือเจแล้วตัวงานยีเนี่ยเธอโยกานาลูดอจะบีญาเจสุมนอละฮืแล้วตัวงานเธอก็ลักเกินนะขอเนี่ยเขาละละบีญาผ่าไอเจแล้วตัวงานยีเนี่ยเธอก็อายมาโลทะเบียนแล้วก็เธอหนาลอยยีเนี่ยเธออาชออยู่หาดอเดตัวกาเลงไงตัวรัวกาเลแหละเหตัวบุอ้อนนาลอยยีเนี่ยเลอ้อนยังไงยีเนี่ยรอเลอ้อนในบุนาคนนี้แทอยู่หาอาจิโกคอมพิวเตอร์ปันในจอเมียอยู่หาบะบีฮอเลนาลออยู่จิมานาแทพาสปอร์ตผู้หลักบีฮอเลนาก็ถืออ้อนนาตาและจะดูแลจีงายีเนี่ยเธอมีในเธอการเลอ้อนเธอนาลอยยีเนี่ยเธออายมาเธอการจ้องดูถ่ายเธอดอเดกาพอปาละดีถ่ายมือละดีและบุตรกันเลยในก็ในนาขอนี่อยู่จีน่าลูบุอยู่หาจีเจยู่อันแม่น้องจ้อยก็เอียยู่คนรัวแล้วอยู่เนี่ยเธอตัวจันในยังไงแต่เธออยู่ดื้อมามือทีมงานยังอยู่ชอบโปรโตบิบุแล้วจังถ่ายเธองานจีดอจังดูถ่ายเจอังกฤษดอละบุดอเกาหลีดอรัสเซียดอฮอญี่ปุ่นดอแล้วตัวงานเนี่ยเฮนาขอนี่เธอก็ไอ้ยุ้มวิดีโอผู้หลาถอดตัวรูปเพียงมอทามาจีเนี่ยเธออยู่จีน่าลูบีออกลาพายแล้วตัวรูปจังโดยแล้วจากการในก็กองง่ายเนี่ยเฮกันในนั้นเนี่ยเดินในชักกะทิตีแล้วพันนาหาเปียดามาเนี่ยเนี่ยเดินในชักกะบินนาหาฮึตีกะดูนะขอนี่เธอก็นี่มีเกิดในชาวเราอาหูเชกูหูของไงยากาเราและชาวฮึตีตะกอลัวนะหาเปียดามาเนี่ย Ngà
nó ya từ này cha ở cái ya na biểu du cái lò gì nhiều hơn cái này na các co phát ra cái đàn này nha gì nhà hơn co du na lo gì nhiềuอยู่หามดูอย่างมือจะชาดูพอฮอลือด่าtừ nàyจากกันnàyนะขอนี่อาคนนี้พังยาตากูเชสีโครอยืนยงก็เจอเลยมินโคก็ดูนะขอนี่ช่อหายาดิมาไทยช่อหาหน้าแล้วตัวเองอ่ะยาหอดช่อหาดอลลอนดาลาช่อหากะคาลิงาจีขอนี่จีบาดเธอเบียดเธอมีดาลางาจีเห็นแล้วตัวจากกันเนี่ยง่ายยืนเนี่ยเธอก็จากกันเนี่ยเธอนะขอนี่เธอก็สำนักงานสถิติแห่งชาติพอปานเนี่ยรอเธออายุมาตู้ชดเชี่ยวในจากกันในพอปานในจากกันในงะยุชาโปโทโลยาหอก็กอชดเชี่ยวเจฮอจีบาผู้หลาดก็กออาหุนีพังขยาตากุเชสีหูก็เจอเหลียวมินหูของรอยีเนียวนายมอย่างยาชดเชี่ยวในกันในยาและหือนะขอนี้ยาหอดพอก็คาลิงาเจแล้วตัวเองอ่ะจีบาพอมีดาลางาเจยาล้านแต่ช่อหาแล้วตัวเองอ่ะยีเนี่ยอาหูชิงอาหูในละตาปาเดจิยาหอดเธอที่ยากังชิสิกากะคาลิงาจีแล้วตัวงายีเนี่ยอันน่ะเธอจิบาดอมยาเจลังาจีเบียดอมยาเจลังาจียีเนี่ยแล้วตัวงาเธอมีในยุชาปูชดเชอเฮนะขอนี่ยโหนาลูยาหอหอจิบาก็กอยุบเปิดดางาแล้วดิมาไทยเมื่อละเฮและยาสิญญาพายตัวรู้ช่างเทได้จียีเนี่ยนาก็ในนะขอนี่จิบาผู้หลาดก็กอเธอมีดาล่าหลวลอยยืนอยู่อ่ะนาหลวอายุแล้วเนี่ยเธอช่อหายายังพอเลยนะขอนี่ให้มีโหมาเบียงล่ากาจิบาผู้หลาเยอะเบียผู้หลาเยอะไงบ้านเดลมเสียตัวยาแม่แน่ยืนนี่ตัวก็ฮอลือดาขอมือยาฮอลือดาอยู่จีอยู่ก็ยาฮอลือดาขอมือล่อฮอดาลือยาผายแหละจากการในจีชดเชยจีและจากการในก็กองง่ายยืนเนี่ยใจที่ก็ดูนะล้อยืนเนี่ยยืนนี่เดือขยะคือก็ดูนะขอนี่เธอวัดที่นี่เชื่องนอนเดหุ่นนองง่าล้อยืนเนี่ยเธอก็สมาคมอาสากู้ภัยไปสามัคคีกากุศลและง่ายยืนเนี่ยเฮนะขอนี่ยาเพียหงอ่ะยาว่าล้อยืนอยู่จะมีในบิสงาเจแล้วตัวงาหูสีหูในหัวหูก็แต่เจยืนเนี่ยแล้วตัวงายืนอยู่ยาเฮกัสบิสเฮนะคนนี้อายามนาลีนีลาตาทิกอันเจโลกเกยพิวๆแล้วกันเนี่ยสละล่างายืนเนี่ยอันนั้นก็ในนะคนนี้เธอก็ว่าที่นี่เชื่อกันน้องสละเล่นะล้อยืนอยู่สืบโยงาล้อยืนอยู่นาว่าที่นี่เชติเงินน้องมิจิลอยยืนอยู่ดันโนทกาตะกโลกุมเลี้ยวในลอยยืนอยู่ดันโนเฮกาก็ช่างเทดาวในลอยยูรียามีบ้วนจะมีในเสือเธอก็สงอาเจเลยยืนนี่สือเหยงาลอยยืนอยู่ยาสี่หัวขอลาในสี่หัวในหัวขอลายามีบูว่าเดยืนอยู่เดน่ามิจิยันเนียงายืนเนียวก็ดูนะล้อยันเนียหือนะล้อยืนเนียวเธอเฮก็หือล่าหือนะขอนี่ยาโยลีไต้หวันช่อหางอาเจยืนเนี่ยอาเจมีในตัวยามีบูจะมีในรู้สึกอันในสือเจงาและตัวเวเธอนะขอนี่มายาสิญาสิเจยืนเนียวอาเจมีในแรงเงินนะขอนี่ดองไงโฉขอนี่ไต้หวันดอยข้ามังไงยาเมียลอยอยู่มาเธอมีในช่อหายาเพื่อวันเนี่ยบิงเอกาที่โปและพยาบีเอโซงานเนี่ยยืนเนี่ยชนล่ามและงาแถแปลภาษาลอยยืนเนี่ยเธอมีในยุ่งครั้งหน้ายาห้วยบิเธอห้วยบิเธอในจงโยฮาโยฮาพายมังโยคาคาฮอลูดาเดและจากกันเนี่ยงาเดยืนเนี่ยเดเฮยืนเนี่ยเดขยะเดโยฮายังโยคาคาฮอลูดาบูมาลีมายืนเนี่ยยุ่งน่าช่อหาโยด้วยจังขอมือจะมีในแถวกูรู้สืบโยงานเจและขอยมือหือนะขอนี้ยาช่างแท้อันนี้อยู่หาอยากยาสุขุมีมากงาสียืนเนี่ยยุ่งมายาสุขุนี่ด้วยผู้หลานจอยนางเจอยู่กันนู่นยืนเนี่ยเฮยืนเนี่ยจากกันเนี่ยลอยยืนเนี่ยอาชีกูมีกูกามายานะหามีเธ
ธอโดยจะกะทิตีและพระบินหารดานยายหรอโดยจะกะบินหาคือน้าขอนี่เธอมินสองงาไกบิจารอลีอายุขอบิจารอเธอมิแน่ยุจีงาไกพระบิจากะรวยอันนี้บานโจแม่เตออะคังโจอันนี้เนโดยจะจังเลยเธอบิจารเธอจากะน้าขอนี่อาชิกุกาและนะหาดามายืเนี่ยรออาชิบิกุกานะหายุจีกะดูน้าขอนี่อาสอนเจอเธอกาเซนเจเลอขังจ่อสอนเจอแนชิกัวกาตะกอลุนะหาเปียดามายีเนียวนี่อยู่นะนี่ดูทำมาแล้วนักละเล่เชื่อกูเขาก็มือทำมือจ่อง่ายนะมือทำมือจ่อเลยแล้วมีเนี่ยวันที่เชื่อกูเงินเขาก็รถจักรขาไปมือเนี่ยจะโซ่แล้วไอ้นี่ดิถึงมีเนี่ยเล่เชื่อขาแล้วขาเลยเล่เชื่อกูแล้วเดี๋ยวแต่หน้าอยู่นะนี่你เชื่อกูเงิน那里也来呢，阿东北的家大妈了，就刚来啦，只能红了啦，我家卡被误了嘞，那边呢还搞米行，没他没叫的嘛老没叫的嘛那不没叫的嘛忙没叫的嘛有啊那还搞个的，你这红了呢，不怎么接嘞，来吃苦嘞。แต่น่ะเธอลามาแล้วมาพัชปามาอยู่นะนี่เธอก็อยู่ในหมอเมียเนาะอยู่นี่เธอก็อายุจังเนี่ยอายุจังงาเลยอายุจังงาแล้วงาเพื่อเชื่อหูบ้านเธอก็ชื่อสังตัวเธองาลามาบอกจานุ่งเธองาเลยนะเนาะนั่นเธอมีเนี่ยเธอเงินงาเลยนะเธอก็จะสอนมาเด้เมื่อมีเนี่ยข้าก่าเด้อวันที่นี่เชื่อกูเงินเราจะข้ามบอกจามาเลยไอ้การเนี่ยที่พวกลูกเนี่ยได้อยู่อันนั้นหรอกะจ่าเฮาสุไอ้เนี่ยรู้ว่าที่นี่เช็คกูเงินนำไปละสิเฮาเสียงเดยืเนียวเดอยู่อันนั้นลูกที่โคโลชอกุลอยยืเนียวก็ที่มาเมื่อสถานีละเกือเย่ที่ตอนตัวช่างยามาหรอสาวมาสาวก่อยขอเชื่อยี่มามือเปลี่ยนเมียก่อนนึงมาหูเกือยอะไรที่ตอนตัวต้องยาหรอจีอามองอาฮาจีอาใจเล่ลมโอ้ผู้ดูข้าบยาเล่นน้องล้นมาจอมามือขาดจะเลจีมังเลมังอาฮาบุโดยุสติน้องจงเองอาฮาเดบุโดมยายุสติน้องจงเอเดสิสอจอมาเงยญาชอเงมาเงสิบโลอาเยลนมาเงมือสิอาเพบุยโลอาเยลนมาเงนอตะเลชุเชโอมีมาจังแพลนมาเงเลมาเดลจีอามองอาฮาที่กาลา
让你对你了弄马桶买，让你弄到对，你了弄马桶了，一路到啥哦，还个马包里马哦，让你米糠马哦。你马上才讲老农马晓得，你马提讲啥？才讲老农马晓得，提老上哦才多马起里马的。你马上的家晓得才讲，上的家路爱想，出马才老上的多，几个马来牛说呢？爱的。老几要梦啊哈提啊，然后很多人爱嘛做啊的进来，人爱嘛做啊嘞，哦，你把进来到陪那个你好么娘。不，老人爱我马克啊，然后不落到拍那个女红姑娘啊，我下面的。老几要梦啊提啊，然后来把木就沙龙通啊呀拉的没不，木就沙龙通哦，来把没拍木就沙到，好啊呀拉。巴沙龙马通不来个啊，来把门不杀，龙马通不来，刚刚喏，西巴沙龙通马拉里伢们不。把门拍啥都嘛好，但那西把门拍哦啊都啥都好嘛拉米啊，来让你米好嘛哦，爱的。西巴一扎扎都慢慢路，一扎扎都西巴没拍一都还，就拉没了哦，让你吵架啊都听得的。老金啊，同阿爸到，然后出马后把叫米到嘛，老叫讲更爱的，马查到一他那来老米好嘛哦，马查把到一他那来老。马查到哈查来个那个的，马起呀啦哦加一大把，哩咯马起呀加哈起来咋办？哎哩咯，
老吉阿蒙阿哈提阿哈我下米阿的，阿哈送ra你弄老弄嘛我么啊，阿哈嘛西送ra你弄老弄。我喏，马达个兄弟米拉老农马我的，马西亚东草哈草毛，那里啊，马达个兄弟米拉马我。马达我米买用陪来，啊嘞个，马达用陪哈达嘞个去嘞的，马达哈达嘞个去俺啊用陪，哈达嘞个去俺。高楼前行马拉，里阿来度娘的，马西做好哈西，提到俺俺，好多兵马都来女娘啊个。用马都来，人家哦让你米好马哦，东哥姐马行头刚刚哈啦哦，姐马行头刚刚。来不到牛少体能，来的商家，牛少体能，那个小木哦，牛少体鸡，来的，俺那马卡拉米亚的去马卡拉。去卡拉才马西来了命啊！那马个阿拉命呵，那妈妈个阿拉，那个阿拉才马西来了命的。俺的好了，你洗手来，好俺阿妈妈，你洗手来，好俺的。来我的菠萝哎，好了米啊阿来我，来我小秋个不就会，在家老了啊。来当地菠萝哎，好爱的，来当学那张不懂哎家啊，来当地菠萝哎，好爱的，来当阿爸地菠萝哎，好爱么哦。老三到着的สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์ ร
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 22 นาฬิกากับอานนท์ นันตสุคนครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติติดตามสถานการณ์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในภูมิภาคอาเซียนอีกสักครู่ก็มาติดตามรายละเอียดครับถนนดนตรีไลฟ์ศุกร์ที่ 25 เมษายนนี้พบกับสีเผือกคนด่านเกวียนอิสราอนันตทัศน์42 ปีคนด่านเกวียน42 ปีเพลงเด็กปั๊มเก็บดวงใจจนมอบเพื่อคนรักจริงและศิลปินรับเชิญเสกศักดิ์สิทธิ์เชื้อกลางชมฟรีตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปณห้องออดิทอเรียมอาคารศูนย์ปฏิบัติการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยลงทะเบียนเข้าชมได้ที่ Facebook ถนนดนตรีเรายังเป็นนักเดินทาง24 ปีแห่งเส้นทางของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองที่ดำเนินการภายใต้รัฐบาลที่สนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพผ่านไปยังกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองทั่วประเทศโดยแบ่งตามขนาดของหมู่บ้าน3ระดับ S M L เพื่อให้กองทุนมีอิสระและมีส่วนร่วมในการดำเนินงานงบประมาณให้เป็นไปตามความต้องการของคนส่วนใหญ่โครงการ SML ส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนเกิดเป็นอาชีพสร้างรายได้และเป็นรากฐานในการดำเนินชีวิตอย่างมั่นคงสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติพายุรุนแรงคลื่นความร้อนน้ำท่วมฉับพลันสภาพอากาศสุดขั้วกำลังทวีความรุนแรงขึ้นอย่าชะล่าใจกับภัยธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้แต่เราสามารถช่วยกันชะลอสภาพอากาศสุดขั้วด้วยการลดการใช้พลังงานหันมาใช้ขนส่งสาธารณะและพลังงานสะอาดทิ้งเศษอาหารให้น้อยที่สุดมาช่วยกันลดคาร์บอนฟุตพริ้นท์เพราะทุกการกระทำเล็กๆของเราล้วนเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ในการปกป้องโลกใบนี้ถ้าเราไปบริจาคเลือดมันจะดูเท่และถือเป็นการทำบุญด้วยไหมถือเป็นบุญใหญ่เลยล่ะคิดดูนะคนเราสละได้แม้แต่เลือดของตัวเองเพื่อนำไปช่วยชีวิตผู้ป่วยแบบนี้จะรอช้าทำไมรีบไปบริจาคกันเร็วช้าก่อนคือร่างกายต้องพร้อมนอนหลับให้เพียงพอก่อนไหมล่ะได้เลยงั้นเจอกันที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะบริจาคโลหิตมั่นใจปลอดภัยสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติติดตามสถานการณ์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในภูมิภาคอาเซียนพร้อมหารือวิธีการแก้ไขปัญหาพลตำรวจเอกชัชชัย ปิตานิลบุตรเจรตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าจากการหารือกับนายเบเนดิกต์ ฮอฟแมนผู้แทนหน่วยเฉพาะกิจปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และกระบวนการค้ามนุษย์สำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติได้เน้นย้ำว่าประเทศไทยมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยใช้กลยุทธ์หลักเน้นการทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้อต่อการก่ออาชญากรรมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้แก่การตัดระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์การปิดบัญชีม้าและการจับกุมกลุ่มมิจฉาชีพทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เป็นผู้ปฏิบัติการหลักในการหลอกลวงผู้เสียหายโดยตรงทำให้การหลอกลวงเป็นไปได้ยากขึ้นขณะเดียวกันยังมีความจำเป็นประสานความร่วมมือกับรัฐบาลและหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่แก๊งเหล่านี้ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ปีนี้ไทยแสดงบทบาทสำคัญในกระบวนการส่งกลับผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมืองเมวดีประเทศเมียนมาปัจจุบันส่งกลับชาวต่างชาติแล้ว 7,177 รายจาก 33 ประเทศพร้อมขอความร่วมมือไปยังประเทศต้นทางให้ส่งข้อมูลและพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพื่อให้สามารถนำไปขยายผลในการปราบปรามและดำเนินคดีกับองค์กรอาชญากรรมเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพจุฑามาศ รักษาพันธ์รายงานคณะรัฐมนตรีเห็นชอบบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมระหว่างกระทรวงสิ่งแวดล้อมแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของไทยพร้อมอนุมัติวงเงินกว่า 7,400 ล้านบาทแก้ปัญหาภัยแล้งนายสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบบันทึกความเข้าใจระหว่างกระทรวงสิ่งแวดล้อมแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของไทยว่าด้วยความร่วมมือด้านมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อป้องกันและลดผลกระทบจากมลพิษข้ามแดนมลพิษทางอากาศมลพิษทางน้ำขยะมูลฝอยอันตรายและรูปแบบอื่นๆของมลพิษผ่านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ข้อมูลและแนวทางการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันมลพิษ
นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 ดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำรองรับสถานการณ์ภัยแล้งปี 2568 วงเงินกว่า 7,400 ล้านบาทจำนวน 2,748 รายการผ่านกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกระทรวงกลาโหมซึ่งจะมีการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลการก่อสร้างปรับปรุงระบบประปาการหาแหล่งน้ำต้นทุนการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งการติดตั้งระบบสูบน้ำการขุดลอกคูคลองศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาลงพื้นที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่ตรวจสอบความพร้อมและการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ประจำปี 2568 เริ่มเที่ยวแรกวันที่ 29 เมษายนนี้จังหวัดสงขลาประชุมเตรียมความพร้อมรองรับผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ประจำปี 2568 ฮิจเราะห์ 1446 โดยกำหนดเที่ยวบินปฐมฤกษ์ในวันที่ 29 เมษายน 2568 จากท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่สู่ท่าอากาศยานมะดีนะห์ประเทศซาอุดิอาระเบียปีนี้ชาวไทยมุสลิมจากสงขลาลงทะเบียนเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์จำนวน 743 คนการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในครั้งนี้แบ่งออกเป็น 15 เที่ยวบินขาไประหว่างวันที่ 29 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคมและอีกช่วงในวันที่ 30 มิถุนายนส่วนเที่ยวบินขากลับมีจำนวน 15 เที่ยวบินเช่นกันเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 21 มิถุนายนและปิดท้ายในวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้แสวงบุญให้เดินทางอย่างปลอดภัยและเป็นระบบนายสังคมเกิดก่อรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมคณะทำงานลงพื้นที่ตรวจความพร้อมณอาคารอเนกประสงค์ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่โดยเน้นการตรวจสอบจุดให้บริการสำคัญพร้อมกำชับทุกฝ่ายให้ดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลเอาล่ะแก้วเกยสังเกตก็ในปฏิทินไทยมีวันสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เกือบทุกเดือนเลยนะแต่ก็นี่แต่กะก็อย่างเช่นเดือนมกราคมวันที่17วันป่อขุนรามคำแหงวันที่18วันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชส่วนเดือนมีนาคมวันที่31วันพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว2เมษายนวันคล้ายวันพระราชสมภพกรมสมเด็จพระเทพราช6เมษายนวันจักรี4พฤษภาคมวันชัดมงคล3มิถุนายนวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีใจวันที่28กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่12สิงหาคมกับวันแม่แห่งชาติ24กันยายนวันมหิดลนี่เดือนตุลาคมก็มีวันสำคัญก็คือ13ตุลาวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่9วันที่21ตุลาวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จย่าและก็23ตุลาก็เป็นวันปิยมหาราชวันที่14พฤศจิกายนวันพระบิดาแห่งฝนหลวง25พฤศจิกายนวันวชิราวุธและก็วันสำคัญในเดือนธันวาคมคือวันที่5วันป่อแห่งชาติครับสังคมไทยเฮาให้ความสำคัญกับวันเหล่านี้คนไทยฮักและก็เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์ค่ะผู้ใช้สิทธิบัตรทองหรือบัตร30 บาทวันนี้หากต้องการย้ายหน่วยบริการประจำไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไปย้ายเองได้โดยวิธีง่ายๆผ่านระบบออนไลน์เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสปสช.หรือแอดไลน์สปสช.พิมพ์ LINE ID @NHSO เลือกเปลี่ยนหน่วยบริการและทำตามขั้นตอนแค่นี้ก็ย้ายหน่วยบริการได้แล้วแถมยังสามารถใช้สิทธิรักษาได้ทันทีสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช1330ใครๆก็รู้กันถุงยางอนามัยพกเอาไว้ช่วยได้ช่วยป้องกันโรคอันตรายที่มากับเพศสัมพันธ์ทั้งซิฟิลิสหนองในเอดส์ไวรัสตับอักเสบบีหรือแม้แต่มะเร็งปากมดลูกช่วยป้องกันถ้ายังไม่อยากมีลูกหรือท้องไม่พร้อมตอนนี้แต่ที่ยังไม่รู้คือไม่ใช่สิทธิ์บัตรทองก็มีสิทธิ์ขอรับถุงยางอนามัยได้รวมถึงยาคุมกำเนิดฟรีสิทธิประโยชน์สำหรับคนไทยทุกคน
สอบถามเพิ่มเติมสายด่วนสปสช1330ตลอด24ชั่วโมงในยุคที่เทคโนโลยีก้าวกระโดดโจรออนไลน์ก็ก้าวตามมาติดสื่อออนไลน์เปรียบเสมือนแหล่งข้อมูลชั้นดีของโจรออนไลน์เราควรใช้สื่อออนไลน์ด้วยความระมัดระวังและป้องกันตัวเองจากโจรออนไลน์ด้วยคาถา3อย่า 1. อย่าโหลดแอปจากแหล่งอื่นๆที่ไม่ใช่ App Store หรือ Play Store 2. อย่าแอดไลน์คนที่ไม่รู้จักหรืออ้างเป็นเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากรัฐหรือเอกชนและ 3. อย่าสแกนใบหน้าหรือให้ข้อมูลส่วนตัวในแอปที่ไม่รู้จักเด็ดขาดที่สำคัญควรท่องให้ขึ้นใจว่าธนาคารจะไม่แนบลิงก์ทุกประเภทผ่าน SMS และอีเมลรวมทั้งไม่ส่งลิงก์ขอข้อมูลสำคัญผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียยกเว้นกรณีลูกค้าร้องขอด้วยตัวเองเท่านั้นด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์พอล่ะเจ้ว่านะของมูลนี่หันซื้อมันตั้งเมื่อบาทเอามาใจเอาไปบริจาคบ่ดีกะเอาไปให้กับคนที่จำเป็นใจดีกว่าพอแล้วกันนะเสื้อใหม่ๆเติ้งนั่นน่ะก็บางอันยังบักแกะเอาจากถุงเลยนี่ถ้าน้องพลาเสียดายของนะก็บริจาคเงินแตนบ่ดีกะอันก็ได้นะพอล่ะหรือว่าจะเปลี่ยนใจเอาของไปบริจาคส่วนเงินให้ไอ้แก้วเหียฝันไปเตอะเอาไปเฮือเปิ่นยังได้บุญแต่ทางคือไอ้แก้วได้บาปเพราะจะเอาไปลงขวดเหล้าเหียละแกตัดสินใจเฮเนอร์แล้วเดี๋ยวไปซ่อซื้อของกันตอนเนี้ยเสร็จของไว้หมดละว่าขาดอันยังพ่องผ้าห่มเสื้อกันหนาวยังเหลือแหมหลายตัวอยู่อุปกรณ์กีฬาที่จะเหมาะเหมือนกับโรงเรียนตัวปีนี้น่าจะหนาวกว่าปีก่อนๆนะเอ็นดูละอ่อนแต่เจ๊ไปพอวันก่อนนะไอ้บางคนใส่เสื้อซ้ำแล้วซ้ำแฮมปุ๊ดขาดเป็นที่น่าสังเวชใจพอล่ะได้ประสานทีมหมออนามัยแล้วใจก็จะฮือเปิ่นไปฮือความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพหน้าหนาวให้กับนักเรียนกับชาวบ้านตัวเรียบร้อยแล้วเจ้ตั้งปุ้นเขาก็จะจวนเครือข่ายไปหลายอยู่นัดกันให้เรียบร้อยเนอะเดี๋ยวเจ้อย่าไปก่อนนะบายเจอกันเนาะเตรียมให้พร้อมซ้อมให้ดีรู้วิธีป้องกันภัยปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ค่ะเจดอนเก้งใหม่ย้อนตั้งโฮมมือกูฝ่ายเงื่องแวลองเผาป่าไม่เถินคือไห่สวนตอนตาที่ลดย้อมหมอกก้อนกล้องในจันล้มจอมหนังคอปืนเผาไว้หนังฮือเตกุ้มทิ้งลองเผาในหลายๆปืนตีลอยอ่ำปันเผาสังเสอิดดาที่เฮ็ดเฮาจันล้มอ่ำมิกหมอกก้อนกล้องก้อนโม PM 2.5 เตเอาเนื้อวันที่1เหลือน1 2หิงหาปากปลาย68ต่อถึงวันที่15เหลือน5 2หิงหาปากปลาย68สั่งว่าหลูไล่เผาในจึงเตไล่ล่งเส้นหมายย้อนขว้างดีแอปพลิเคชันไฟล์ดีเลยอยู่ค่ะสั่งป่นเป็นเดญ่าตามตบขอกแลไม่ตามเงินอ่ำป่น2หิงหาปากวัดอ่ำนั้นตั้ง2อันเก้งใหม่ปันเฮียงดาได้ใจเทคโนโลยีดาได้เพียวกวยอยู่ยุกยักแลไม่ดอกในไฮในสวนหนังหือลองเผาป่าไม่เตลดย้อมและเฮ็ดเฮาสภาวะฟิงตื้นเป็นจึงสลีดากยินยาวข้าวหินสั่งทั่วพันลองเผาในปืนตีหามเผาอ่ำนั้นทั่วพันคนเฮ็ดพิษกับสืบเติงลาดกว่าได้ดี0531128808อ่ำนั้น191ไหล่24จงมองค่ะจองว่นเมียน5จันล้มถวยเจอเซียนเซิงมันหายกว่าแล้วเมื่อก่อนเฮายังเลยสุดล้มถวยเจอเลยเต็มปอดอยู่ถึงมามือเหลียวไฟไหม้ป่าเถือนเลยหมอกก้อนกล้องก้อนโม PM 2.5 เป็นเพต่อสภาวะฟิงตื้นเป็นเสอำกายังปั่นพรให้จ้าต่อไปอยู่หลีเฮาเทียงกวันลูกตีเผาป่าไม่เถือนเผากวยเหยื่อยุกยักษ์ซ่อมให้จอมโซนเสเป็นเงาหักเฮ็ดเฮาเป็นหมอกก้อนกล้องก้อนโม PM 2.5 ตุ้มเตอร์ต่อในวันในสนแหล่เป็นเพต่อตั้งเป็นปอดหูเจอตั้งเป็นผายร่วมถวยเจอต่อลูกอ่อนได้ก้นเท่าแทงลูกก่อน
เฮาหากูก็หลูเลยใจแถมกันเฮกังลุยอำเภาป่าไม่ถึงคือเฮ็ดแหลนเฮไฟปันเฮียงผูกต้นไม้นำเฮากัดจืนเสลีกึดลองเผาป่าไม่ถึงคือลดย่อมหมอกควันตาจันร่วมถวยเจอจืนเสลีแต่เอาเมื่อในกว่าตาจันร่วมถวยเจออันลีในวันเมื่อนานนั่นดอนตาสู่เฮาและก้นอันมาแอวแลกูก็กูก้นนั่นค่ะอ้อเลยตั้งมุงมองห่างดีเสฐานฐาหน้ากอกับสืบข่าวตอน3กรมประชาสัมพันธ์
เมื่อสูงค่ะเมื่อสูงพี่น้องผู้ยินถ่อมเสียงใต้ตั้งเสียงกูก็กูก้นค่ะเฮาขามาทบกันที่ในตอนการห้องปล่อยเสียงสวทเก้งใหม่ AM 1476 kHz ปืนปล่อยเสียงอองตี49เซนตั้งประชาสัมพันธ์จ้างการวิ่งเก้งใหม่50100พบทบจอมกันไลกูวันข่าวยาม10 โมงถึง 11 โมงกลางในและกลางค่ำอยู่จอมเขาผู้ปืนเผาและผู้จัดรายการจื้อห้องว่ายิงหมูขาวโน้นจื้อหมูขาวโน้นสุภาวันเชื้อสารวินเป็นอ้อยก่ออ้อยเซปอแม่พี่น้องเขาอยู่จอมกันที่ห้องปล่อยเสียงที่ในมันก็ถามว่าอำออกเรดิโอเมื่อตั้งเฮือนเฮาเยา5อันในเยาค่ะเรดิโอเมื่อตั้งเฮือนอันในเยาค่ะห้องปล่อยเสียงเก้งใหม่อันปีปืนปล่อยเสียงมาปียาวข้าวหึงในนั่นค่ะพี่น้องเขาค่ะปานสืบปานนั่นค่ะเนาะเขาค่ะอีหมูเขานั่นก็มาเหตุการณ์อยู่ที่ในเข้ามาในปีที่16เย้าเนี่ยค่ะในตอนการห้องปล่อยเสียงเก้งใหม่ก็อำถาดไว้ก็ยังตึกเตอยู่เป็นอ้อยก็อ้อยเซพี่น้องเขาอยู่สั่งบาพี่น้องเขาไล่เจอฝากข้อความเมื่อตั้งเฮิรนเนี่ยนั่นก็กับสืบกันเขามาไล่ก้วยกากาปานจะเร็วในถ่อมตั้งเรดิโอมังปองมาคำบ่เลยบ่เลยถ่อมค่ะเนาะเขาก็ได้ถ่อมตั้งออนไลน์ได้ตัวตั้งออนไลน์ได้ตัวแอปพลิเคชันหลายๆอันด้วยกันซึ่งเฮาก็ลีเฮาค่ะก็ย้อมกันค่ะก็ยังติมาจอมมาหาพี่น้องเขาอยู่เอามาได้เป็นตั้งเฮิรนซ้อมค่ะเพจสวทเก้งใหม่ AM 1476 kHz ค่ะเอามาได้เป็นตั้งไลฟ์ TikTok เจิมจังหนังไหนค่ะเนาะไลฟ์ตีไลฟ์ตั้งเขาเอาฮบทบพี่น้องเขากู้ภายนั่นคือบ่ได้เข้าถึงพี่น้องเขานั่นก็เพิ่นนั่นแหละมื้อออนตั้งอยู่ที่ห้องปล่อยเสียงได้เปิ้นก็เต็มพันผู้จัดรายการโหอะไร V5 ใส่เสื้อโคมหางดี5เนี่ยมาจัดรายการก็ไล่ก้อยกาตาเหลียวอำไลกับปานมันคึดกับก็ได้เลยเฮ็ดหางทุกมุนตาพองอันเฮนะคะมาอยู่เป็นอ้อยก็อ้อยเซเลยมาหันนาคาตากันนั่นค่ะเนาะพี่น้องเขาก็จึงหนังไหนคบทบกันทีไรมันก็ว่าเฮาหันเนปีโมเขานนขาเกนะอย่าไปภูมิว่าเสกรรมคันย้อนเบอว่าพี่น้องเขาก็เดี๋ยวฮู้จักเฮานั่นน่ะก้อยกามังปองมาเฮาต้วงพี่น้องเขานั้นก็ฮู้จักก็จังเป็นไรก็เบิ่นนั้นพี่น้องเขาก็บอกลาดว่าใบสงครามปีหมู่เขานั้นต้องตักกันมาเลยอยู่หลายๆค่ะก็เงียนเฮยก็ไปเจอนั่นค่ะเนาะก็เบิ่นนั้นเขียนเอาป่องเจอบรรยายนำเสกรรมในนั่นค่ะอีหมู่เขานั้นก็ใจก้นขาเกอีสังในนั่นค่ะก้อยกาว่าตาเหลียวอายุอาสากรนำมาป้ออยู่ไกลห่างให้บอกว่า2ว่าในก็หลุดใส่หมันตายเอาค่ะพี่น้องเขาย้อนปืนสังหลายย้อนเบอว่าตาโมค่ะพี่น้องเขาตาโมค่ะเนาะคนหัวก็ขาวมาลอยตาเซอร์ก็โมมาลอยๆนั่นค่ะหลุดใส่มันตาก้อยไก่หมวกเขานวลป้อเหตุการณ์ฮอกาห้ามนั่นก็ตัวหลีค่ะในติดใส่มันตานะคะโจข้าว1 ชั่วโมงนี่ย้อนใส่อินค่ะเนาะก็บ่หังบ่ใส่ติ๊กๆไหนมัน1แค่นติเฮ็ดได้สายตาเขาขาในไหนครับสุกสักมาเที่ยงเฮ็ดไหนค่ะนี่ก็เป็นนั่นแหละข้าเจอหนังหือป้อเตรียมป้อเลยใส่มันตานั่นในค่ะน้องพี่น้องเขาค่ะป้อหันเฮ้ยไหนเป็นพวกเขาหนุนหันเขาเองเนี่ยอย่าว่าค่ะนะต้องเขาเองอย่าขาเกณฑ์อย่าว่าค่ะเนาะสายตาข้ามป้อดีค่ะพี่น้องเขาค่ะนี่ก็ป้อเท่ามาเนี่ยเคยเปลี่ยนก็การเลยเปลี่ยนค่ะเมื่อพอเขาก็เล็กนั้นว่าเฮียงคนเท่าเขาเนี่ยไปสวนไม้เข็มเหมือนก็ไปห่างไกลประธานในให้ไหนค่ะเนาะใกล้กันแต่รู้ในกาขยี้เขามาตื่นหันพี่น้องจำให้ไหนมักขนาดมันก็ไปไล่แทงหรือหาลกไล่ตัวจอยมันแทงกว่านะครับพี่น้องเขาค่ะเนาะหันดีป้อยสั่งร้องหางดีเตค่ะป้อยสั่งร้องตีไหลค่ะผมจมค่ะยินจมเตค่ะเนาะค่ะครบทบจมกันก็ต้องตักกันไหลเนี่ยค่ะก้อยไก่ย้ำพองแต่เหลือพี่น้องขออย่าไปพุ่มตกเจอตื่นพานเห็นเพี้ยวว่าได้เป็นข่าวเงาอันปลอมอันหลากหลายเลยอันเฮ็ดให้เอาข่าวเก่ามาต่างเที่ยงมาเที่ยงอันเหมอให้ในเที่ยงค่ะเนาะพี่น้องเขาใกล้ๆมีหมู่ว่าเนี่ยก็หันดังเสดอนเก้งใหม่ก็เหมือนว่าเปิ้นจะดังเปิ้นเอามาต่างว่าดังเก้งใหม่มีเฮือนนงกวนปังจะมีไพ่ไหมให้ไหนคะเนาะอันไหนมันอ่ำใจลองเตะยก็เฮ็ดพิษปักเปิงไหมมีจ้อมหนังปักเปิงไหมมีคอมพิวเตอร์ปี2-5ปากไป60คณะยื่นเปิ้นนั้นแหละอีสังเสอำว่าเนี่ยนะคะพี่น้องขอรู้เลยฟังยก็ละเลยกว่าแชร์กว่าไล่อันที่ฮู้ปีมันก็เอามาตั้งมาเฮ็ดเกียงว่าเตรียมมือว่าเหมือนในเฮ็ดไหนค่ะใครเลยไล่แชร์นำให้ไหนค่ะนี่ยื่นเปิ้นนั้นเลยพี่น้องเขาก็รู้เลยฟังด้วยข่าวก็หรือเลยต้องทำกันด้วยดีๆอย่าไปพุ่งตกใจตื่นพันเนี่ยเพี้ยวในนั่นค่ะพี่น้องเขาอันนี้ก็ขยันฝากปันค่ะเนาะแทงลองนึงนั่นเลยค่ะเมื่อว่าก็มีคนถามมาเปิ้นว่าวันที่21ในอิงซันว่าแผ่นลิ้นไว้ตั้งใจค่ะเนี่ยตีเตมันแต่ภายลองแผ่นลิ้นไว้ภายอันเปิดปลาอันที่ไปตัวอยู่นั่นเนี่ยเปิ้นก็ไปตัวไว้อยู่นั่นค่ะเนาะพี่น้องเขาค่ะเปิ้นไปตัวไว้อยู่ในนั่นค่ะก็เปิ้นนั้นแลภายห้องการเปิ้นก็เหตุการณ์ว่าอยู่ใกล้กาที่เป็นตีแล้วจึงหือมันแฮงหาแฮงหาเนี่ยมันก็เจอลาดอะไรกำเหลียวว่ามันแต่มามื้อไหนมันจะเป็นข้าวยำในเต็มเตที่ไหนค่ะเนาะก็เปิ้นนั่นแหละเฮาก็ดีโหลเลยฟังกันไว้นั่นค่ะเนาะพอเดี๋ยวมาด้วยแทงในวันมื้อในนั่นในค่ะพี่น้องเขาค่ะในวันมื้อในนั่นก็ไป
ในวันเหมือนในก็ยังถึงมีเทียงหัวดังเมืองมันค่ะพี่น้องเขาพอดีมาด้วยที่ผ่ายเว็บไซต์ที่ลองเปิดปลาลองฟังลองแผ่นดินไหวเขานั่นในค่ะเนาะพี่น้องเขาค่ะก็ยังเต็มมีเทียงมือเข้ายาม8 โมงไป54 นาทีนั่นกลางตั้งเฮียงมันเต็มมีอยู่ 2.7 แมกนิจูดในค่ะพี่น้องเขาที่เมืองมันในค่ะเนาะซึ่งหนังในค่ะเอากำนำที่สั่นควันที่เมืองมันกำนำก็กะบางทีก็ฮับผู้ไล่บางทีก็บ่ฮับผู้ไล่ค่ะก็กะมันเฮียงในค่ะเนาะบ่ถามมีหมูขาวนวลว่าป้อถามมีหมูขาวนวลว่าอีหยังอินอีหยังอินก็ป้อเมาฮะบ่ได้แล้วแน่ฮู้ว่าหัวไข่หัวเมาฮะฮู้ว่าเป็นโหจี้หัวงานฮะมาเป็นนำในหูเพ่งเป้งกันฮะจำจะได้วนสอนอีหยังอินก็อิงสันอยู่ในแผ่นดินไหวเปลี่ยนให้แล้วค่ะตุกเจอไหนค่ะเนาะวายสีมันเปลี่ยนมาเฮาเฮียงจังไหนค่ะก็บนนั้นจังหือกอลีค่ะพี่น้องเขาเลยมีสมาธิตั้งมันดีลีในนั้นค่ะเนาะให้ฟังกันไว้แล้วก็มือพองมันหัวได้เกิดขึ้นมาเมื่อไรเกินเฮามาได้เกิดก็มามือกันตายก็ตายมือกันค่ะก็ย้อนให้พี่น้องเขาหมอปล่อยว่างในนั้นค่ะจ้อมหนังศาสนาพี่น้องเขาสั่งสอนปอนปันมาไม่ได้เป็นศาสนาเจ้าคือเลยไม่ได้เป็นพี่น้องเจ้าคือพุทธภาษาไม่ได้เป็นมุสลิมปานเซไม่ได้เป็นลองครียันเขาจำจะได้กู้ศาสนาปืนตื้นสอนปันให้เขาค่ะมีสมาธิตั้งมันดีแล้วก็เฮ็ดลองลีนั่นใครก็บ่นั้นแหละหมอปล่อยว่างเนี่ยค่ะหมอหับไล่กูสำเสนเปิงเขาก็ตีอยู่ง่ายลมเจอมาเกิดมาก่อนปลาสังในนั้นค่ะอย่าไปกลุ่มเซลายอยู่ติ๊กๆในนั้นค่ะน้องพี่น้องเขาค่ะยื่นเปิดนั่นแหละก็ย้อนฝากไว้ปันพี่น้องเขาเจ้าหนังไหนค่ะเนาะอันนี้เกี่ยวกับไปลองพี่อิงสันเนี่ยค่ะกำแล้วค่ะมาด้วยแทงข่าวเงาแทงอิดอ่อนนึงในนั้นค่ะพี่น้องเขาก็เดี๋ยวมาด้วยแทงในนั้นค่ะดังเมืองเฮานั่นก็หมังปืนตีก็ยังตึงมีลองตั้งเมืองไต้ปอดห้องจังได๋ค่ะก็ยังตึงมีเกี่ยวกับเลยลองปังเพยื้อกันว่าหมักตกเสือต้อมเฮิรนเย่ว่าเฮ็ดให้มีลองลู่สู้มาหมัดเจ็บกว่าเจ็บจังได๋ก็ยังตึกมีไว้อยู่ในนั่นค่ะพี่น้องเขาก็เปิ้นนั่นแหละลองตั้งจังได๋ก็เฮาค่ะก็ถูกดีเลยไว้ฟังกันนั่นค่ะเนาะพี่น้องเขาค่ะหนังคือปอติอำเป็นนั่นย่อก็อย่าไปให้มันเป็นในกันก็ดูเลยฟังกันไว้ค่ะแทงรองนึงนั่นเป็นเกี่ยวกับไปลองยาเมากำค่ะดังเมืองไต้ค่ะเนาะเอามาตีใต้ทีวีออนไลน์ค่ะพี่น้องเขามีคนใจก็หนึ่งอยู่วันตรงจ้างเจเวงสีป้อจึงไต้ปอดห้องใจตื้อยาเมากำล้นหรือเสแลไล่เอาตายขึ้นแม่โตเจ้าเก่าค่ะบนมาเมื่อวันที่11 เดือนธันวาคม2 ปี25ย่ำกลางค่ำหมอก7 โมงนั่นอูเยิงชันเนี่ยนั่นค่ะอายุ33 ปีเจ้าตื้อยาเมากำตั้งนำเสพองมันตึกหลักเอาเงินคำตีเฮือนเขานั่นก็เป็นแม่มันใจหันกว่ามันก็เน็ตเอาเสือกว่าหัดคอแม่มันเสเอาก็โหก็เป็นแม่อีลมพัดใส่เนลินป้าก็โหแม่มันเลยมาเจ็บเลือดก็ออกมาตีวันหูป้าเสแลไล่ลูดเสียงกว่าไว้เสนั่นก็เป็นปอมั่นใจก็เลยกว่าถึงลาตีห้องบริหารของTNLA เขาไว้เนี่ยค่ะฝ่ายบริหารเขาก็เลยกว่าตียอบก็อันเปลี่ยนเปลี่ยนตั้งพิษนั่นเสติเอาตั้งพิษกว่าเนี่ยค่ะปนมาวันเมื่อหลายปอกนั่นก็ใกล้ๆมีค่ะทั้งวันจำผึกเจเวงสีป้อนั่นก็เตียงขึ้นก็ในเฮิรนมันหลุดตาย2ก็หมัดเจ็บแทง2ก็ย้อนเปอว่าติดจับลองยาเมากำในนั่นค่ะลองยาเมากำในเนี่ยค่ะพี่น้องเขาถูกดูแลไว้ฟังแต่เหลียวลองยาเมากำเอามาได้เป็นยาม่ายาพินผึกยาคายาพินผึกอันเดียวกันยาพินผึกเฮโรอีนค่ะเนาะแล้วก็ยาอียาไอซ์ในค่ะเนาะยาเคนะคะแฮปปี้ว่าตาอันพอกินใน KTV เขาเฮมรับนอน 3-4 วันตัดกันนั่นนะคะมันก็มีแห้งกำขามไหลก็ได้ขามไหลมีแห้งกำขามไหลว่าในก็ได้สร้างเฮ็ดได้ถึงอาศักสายใจกันไหลเหมือนกันแพร่ลามกว่าจอดโตเมืองกูตีกูตั้งลูกอ่อนวานเฮาเมืองเฮาแต่เหลียวอาศัก10 ปลายก็ตีจับเหี่ยวก็ค่าคู่ว่าปารากูว่าเจิมจะในพอร์ตว่าเจิมจะในค่ะเนาะก็เปิ้นนั้นเลยลองตั้งจะในมันเป็นยาเมากำร้อนๆแท่งอันนึงอันเป็นยาเมากำนั่นก็เป็นป้อยเป็นล่ามาเป็นอ่านโหเลินมันห้ามปังป้อยปล่อยการโตการล่องเจ็มเจ้าในก็เป็นยาเมากำเหมือนกันก็เปิ้นนั้นเลยลองตั้งเจ้าให้เฮาขาก็ขยันฝากไว้ปั่นพ่อแม่พี่น้องเขาว่าอย่าไปก่อทรงมืดมันเนี่ยนั่นค่ะพี่น้องเขาได้เลยอีหลูมองเจอจอมหวานเฮาเมืองเฮาค่ะเนาะเกี่ยวกับเลยล่องล้วนยิ่งหนุ่มใจเขานั่นกว่าที่จับเนี่ยค่ะกว่าที่จับเลยลองยาเมากำเนี่ยค่ะเอามาได้เป็นเคเอามาได้เป็นอีเอามาได้ไอซ์เอาอย่างเจ้าไหนค่ะมันนำหนาก็มีมาขายป้าเสียมกามีป้าดังในKTVนะคะนอนเตนกาหมันตาลำขายขาดลีนั่นค่ะวานเฮาเมืองเฮาเนี่ยนะคะเนาะป้อกายเอาเนี่ยก็
เลยมีลองเกี่ยวหุ้นโนกันเสๆหมันตาล้ำนะคะเนาะเพราะใส่ในตามันได้ผึกได้หลึกหู้ใครอันนี้ก็ปนนั้นลองตั้งเจ้าในก็เฮาฟังกันไว้นะคะอย่าไปกระทรงมืดมันเพราะเป็นดังเมืองไทยได้ก็เพราะว่าสุพอร์ตแล่นยางไฟฟ้าในเปิ้นเหมือตามเงินและตกคอกยาวค่ะนะก็เปิ้นนั้นแหละพี่น้องเขาก็ถูกดีเลยไว้ฟังกันจ้อมในนั้นค่ะพี่น้องเขาใครให้พี่น้องเขากูกดเนี่ยค่ะไกลห่างลองเจอไหนกูลองกูอันไหนค่ะเนาะก็ย้อนมาฝากปันพี่น้องเขากูกวนตั้งหมดตั้งเซงในนั่นค่ะพี่น้องเขาค่ะเขาคำมาลือเจอถ่อมด้วยเพียงกว้างหวานโหถูกเจอกัน1โหกวันค่ะนะพี่น้องเขาค่ะอีโมขนนเอามาเปิดปันให้อะไรเงี้ยถ่อมจำกันค่ะนะเพ่งโหในได้เป็นเพ่งความใจเลินผู้ห้องไว้ค่ะเขาขำมายินถ่อมจ้ำกันค่ะนะเลือนผู้นะคะเพราะเดี๋ยวว่าใจมันอ่ำใจหลงคาจือเลือนผู้นะคะเนาะแกหลิวในหลูเลยทำก่อนค่ะนะว่าใจหานางหายิ่งหาเนี่ยค่ะเนาะมันก็เป็น LGBTQ จำเช่นนี้มันก็เตมีค่ะนะก็เพราะนั้นก้นเท่าในก็หลูเอาไว้ให้ก่อนค่ะเนาะจึงหือก็รีค่ะถ่อมได้เพียงความมันหูถูกใจเลือนผู้กันก่อนตึกเป็นไม่ค่ะสั่งมือมาทันกูคำคืนตึกนอนผ่านหันขึ้นตึกซ้อมยกเจอนั้นละเอาไล่คืนกูอยู่ในกอดคืนหักอยู่เหมือนคนมาคืนหันอยู่ตั้งหดเก่าๆตึกเหมือนเบอร์ว่าคุยกินกับใจก็มองก็ไปผ่านก็ในจานจังแล้วหูเธอเท่าไหนมักไม่เป็นไว้ไหมแต่ชอบทำหาเมื่อมีเลยจำพิมพ์มือต่างหักที่วันเขาไหนมันเป็นห่วงหาที่มือเอาไล่คืนหูอยู่ในกอดตื่นหักอยู่เหมือนปนมาแต่คืนหันอยู่ตั้งวนเก่าๆตึงมันเมื่อว่าคุยกินกับใจก็มองก็ไปผัดต่อในจานจังแล้วหูใจก็มักไม่เป็นไว้ไหมแต่ชอบคำหาเมื่อมีที่ไหนเคยจำเห็นไหม
เป็นมื้อค่ะปอแม่บีๆน้องๆเฮาเขาค่ะก็มาฝากตอนจู้ถึงกันในตอนการเฮาค่ะเลยค่ะซึ่งก็ตึกเป็นซูอยู่นั่นขนาดเนาะก็ได้เลยว่ามังปอกมังอะไรมาไหนๆก็ลองก้นก้อนหนึ่งแต่ที่เก็บไว้ในเจอสีก็ก้อนไหนๆมันก็จะได้ใจข้าวยามด้วยกับมังปอกมาในมันใครเก็บเสียตาในด้วยกับมันก็ยังตึกเป็นมื้ออยู่ใครว่าจังนั้นค่ะเนาะพี่น้องเฮาเขาค่ะเตรียมดิกใต้ก็เลยค่ะนะพี่น้องเขาค่ะเตรียมดิกใต้มาก็เลยในนั้นค่ะนะเฮาก็เดเลยอุบโอต้องตักจ้อมกันในตอนการเฮาค่ะในตอนการห้องปล่อยเสียงเก้งใหม่ AM 1476กิโลเฮือจ้อมกันตีในค่ะเนาะกำนำพี่น้องเขาดีเตรียมปีหมูในที่ค่ะเนาะอยู่เขตที่หันคนจะรายการปีอุดตุดเหมือนหมูไว้ใครอยู่เนาะอยู่นั้นก็ต้องไม่เข้าใครกินหมูปิ้งหมูย่างหมูสีจำจะในก็ใกล้ๆเป็นอะไรอยู่ในนั้นค่ะก็แม่เฮาค่ะมาถ่อมตุ้ยแทงเลยค่ะพี่น้องเขากาขันคำค่ะคำมือคำมือกายคันค่ำขึ้นมากลางในเจ้าในขึ้นมาเถียง950 วัตต์เย้าก้อยกาว่า1แก็บเตตกอยู่กาฮือลา1แก็บเตตกอยู่54,000เฮงเก่าปาก50อำไปปากาลายมันค่ะนะในบ่เป็นคำเตียง50,000เสียง1ปาก50นะคะขึ้นลงขึ้นมานำไหนเอาค่ะนะพี่น้องเขาค่ะตกใจตกข้อเนี่ยค่ะไปมีคำก็เก็บคำมาดีๆค่ะคันได้ขึ้นมาแทงเป็นว่าได้เก็บเป็นแสนก่อนค่ะว่านะย้อนเบิ่นนั่นแหละก็กาคันคำนี่ก็ขึ้นมาเนี่ยค่ะว่าถึง 6-7 หมื่นมาได้ขายแล้วก็กาตะเลียวในวัวหนูที่เอาคำกันเลยขายนั่นน่ะเป็นจังนั้นแทงคำนึงก็กวนเฮาค่ะบ่ได้แต่งงานบ่ได้เปรียบปังมิงกบกูกันในนั้นก็เลยถามมาเอาคำหลายเก็บหลายวัด2วัดได้บ่ใครเป็นหยับตะเหลียวในเหมือนตั้งเขาเนาะตะเหลียวในติหือลีในมัดนี่ค่ะเต็มวัดได้อยู่เนาะก็กับมันก็ก้นมีเตะค่ะเนาะเป็น10เป็น20เป็นปากนี่ก็เปิ้นก็แหม่งปันกันไล่นั่นค่ะนะเนาะก็เพราะว่าเขาเป็นก้นมีค่ะลูกเนาะซึ่งคือกอลีค่ะกาปานตะเหลียวนั่นอีสังก็ก้นเฮาในมีกาขันนั่นค่ะบ่ได้เป็นการนำกาไผกาลดกาเฮือนกาเยกากินกาเจ้อจ่ายจึงหนังไหนค่ะเนาะมีกาขันนำเนี่ยในค่ะเนาะเยอะก็กาขันค่ำก็คืนมาแทงในวันมื้อไหนก็55,000เย้าค่ะนะพี่น้องมื้อไทยค่ะเนาะเมืองมันค่ะหรือคำเตก็ได้ขึ้นยุ่มยามาได้ขึ้นเหมือนกันกูตีค่ะเนาะก้อยกาเฮียงไรวันนั้นน่ะมันก็ได้ว่าเก็บคำไว้เนี่ยค่ะหัวมันมึงได้เป็นจึงหือนั่นค่ะมันก็ว่าเงินเนี่ยเอาก็ไว้ที่ในป่านในเยเงินเนี่ยค่ะย้อนว่าก้อยกาบ่เป็นดังเมืองคมตุ่มเมียนมาได้ก็ถูกลีไว้ในป่านในเยเงินนำป่นตีแหนเพียวย้อนเบอร์สังหลาเนี่ยค่ะย้อนเบอร์ว่าฮู้เลยว่าลอกไล่ป่นตาเตมีลองปันลองกำเกียนเฮาค่ะว่าเงินสูหายก็จังได๋เฮาได้เฮ็ดปันสูขึ้นเลยฮู้เลยดังเมืองคมตุ่มเมียนมาฮู้เลยใจเขาค่ะก็บ่นั่นแหละมีเงินมีคำก็ซื้อตึกอันล็อกไว้แคมๆนั่นเฮก็เก็บไว้นะคะเนาะมีเงินมีคำก็เก็บไว้ในนั่นค่ะเนาะก็กะเพราะว่าคำเนี่ยก็มีไว้ก็ดีค่ะกว่าเมืองเลยมันอะไรก็มันก็เอาเจอเป็นเงินไหลมือพอเฮาขาโหลเลยเจอจำหนังเลยค่ะก็กะซึ่งคือก็ลีอันนี้หมู่เขานนมาลัดในก็เฮ็ดอะไรก็เป็นไรซึ่งคือก็คึงปองให้สั่งก็จำหนังป้ายวนเฮาก็เลยก็นึงอันนั้นยิ่งหมู่เขานนก็มาลัดนี่เกี่ยวกับเรื่องว่าล็อกลายเก็บมันเกเนี่ยค่ะก็กะว่าเป็นตั้งเมืองเฮาตั้งในได้ก็พี่น้องอันอยู่ตำแคมป์ก่อสร้างยก็ว่าเป็นตั้งอันอยู่จอมอยู่เหตุการณ์อยู่จอมก้นนำจำจะในหลวเลยฟังกันไว้ค่ะลองตั้งเจ้าในว่าเป็นตั้งเมืองไทยเลยก็เอากับฝากไว้ที่เยเงินธนาคารก็ลีมาได้เป็นคำมาได้เป็นเงินมาได้เป็นเสียงเปิ้นหับผักค่ะนะก็กะว่าเฮาก็หลเลยก็ต้องถามที่เยเงินธนาคารแบ่งนั้นว่าเอาวัดไว้ซึ่งเฮาในเป็นเจ้าไหนเจ้าต้องฝากอะไรเจ้าไหนแห่งกำนึงนั่นค่ะเนาะก็เพราะนั้นบ่เป็นป้อยเป็นล่ามาก็หลเลยฟังไว้แต่เหลียวก้นจวนก็เลิงก้นลักจันก็ลึงก้นไปเคี่ยงเอาสายข้อเปิ้นเอาเงินค้ำเปิ้นก็ลึงค่ะจึงกว่านั้นพี่น้องเขาก็รู้เลยฟังไว้ปล่อยสั่งร้องขึ้นเคี่ยงร้องหมอค่ะเนี่ยปาดโตอันกองเป็นไรอันพี่น้องเขามีนายกมาดังตึกกับใครอยู่จอบแหวนสายคอสายห้อยมือห้อยลงไว้บ่เต็มลงกว่าเซ็งกันในมันก็กะไว้เคี่ยงเอาให้ไหนดีๆค่ะเนาะเขาว่าปีนางนั้นปานั้นเป็นหางนะคะเนาะค่ะก็เยือนนำไรค่ะเนาะอันนี้โตทบกันทามเป็นทางค่าเนี่ยว่าป้อยอยู่ลีลานี่เงอเนี่ยค่ะว่าย้อนเปิดสั่งละค่ะเนี่ยไก่ยาเมืองสิงคโปร์มากก็ไปหายกะยังมากก็ไปหายเมืองกะละลีกว่ามากหมดแล้วเนี่ยค่ะว่าเป็นนั่นเป็นไหนเนี่ยค่ะว่ามันก็บ่อยู่บ้านเฮาเมืองเฮามาย่าเปิ้นเฮ็ดใส่โยจังไหนก็ได้มีค่ะเนาะก็โลเลยกว่านุกเป็ดจังนั้นก็มีมาทางเสียงเงินเสียงตวงค่ะเนาะค่ะว่าสั่งเป็นรายได้จ้ำเอาสายคอเมปลาเฮานั่นน่ะออกไว้หมอก10 วันค่ะลูกเนี่ยค่ะเนาะกล่องก็นักแน่นอนค่ะว่าแน่เนาะบางปองบางแหลมาในเฮามีเงินเสียตาเมืองเฮาในก้นมีเงินในกำนำในมีหังก็กาเลหา
กดจัดป้ายอยู่ลีกำเป็นนั้นกำเป็นในเอียงอินกว่ารู้เลยเสียเงินไอ้ติมันเป็นที่ป้ายใจเขาขาป้านั่นค่ะเนาะเพราะว่าป้ายใจเขาขาเนี่ยค่ะ1ปีในที่เอสุดมาในกดขามเป็นทาง1ปีที่เอสุดมา1ปอก2ปอกในกดแจดด้วยในนั้นค่ะมันก็รีอยู่เพราะว่าเป็นก็เต็มเลยเปลี่ยนเฮาเฮียงก็กะมันก็อ่ำเป็นสังเนี่ยก็บ่มีเงินมาใครกว่าฮู้ฮู้ลายลอกตังมาเนี่ยก็กว่าทิกๆอ๋อค่ะก็ผมฮู้ได้ว่าจึงหืออย่างเนี่ยค่ะวานเฮาเมืองเฮาในกำนำปานนี้คนมักคนมีเมืองเฮาเนี่ยที่ทรงคิดซากส่งเกียกกันว่าหรูเลยใจคุกของอันกากาจังก็เลยว่าเป็นก้นมีว่ะหรูเลยสื่ออย่างอันกาขันงานเหมือนเรื่องวงมือถือนะคะหมอใจเดี๋ยวหัว60-10เสียน่ะหูใจอยู่มอกหาเฮงไงกะโทรศัพท์ iPhone เนี่ยมอก6-7 หมื่น 60,000นี่แหละใจก็มอกหาเฮง5,000 วัตต์นี่บ่ถามว่าจะในดอกหมอหมออันนี้ดอกหมอเฮ็ดหมอเป็นจังนั้นค่ะนี่ยันบ่นั้นแหละที่เตมันน่ะเฮาก็หลูเลยหมอแป้งกินแป้งใจแป้งจ่ายจอมในนั้นค่ะเนาะพี่น้องเขาค่ะก็มาฝากปันเจ้าหนังไหนในนั้นค่ะเนาะพี่น้องเขาย่อก็อันคำลาดมาในเนี่ยค่ะอยู่อำลีกินมาได้หลูเลยก็ฮบทบหาหมอยาในนั้นค่ะย่อก็สังเสว่าหมอยาเปิ้นลาดว่าเฮาอำเป็นสั่งเนี่ยก็อย่าไปมาวนสอนว่ามันเป็นในหลูกยาตีนึงเนี่ยค่ะเนาะย่อก็เป็นป้ายเลยกว่ายอดยาตีนันเนี่ยค่ะอำเจอว่ากว่าเหยียบหญ้าเล็กไหมหน้าเจ็บไหนยาวตึกกะหาปุสลายก็ว่าหลูเลยนุกแปดเป็นเกี่ยวกิ้งสูจังไหนค่ะเนาะมันดิควักแปดมันดิจางเฮ็ดตั้งเปลี่ยนเฮาค่ะนั่นอย่ามาแทงก็ปานนั้นหลูเลยก็ยอดยาหาที่หมอยาหลูเลยยอดยาเฮามันถูกแม่นอองตีอองตังมันนี่นั่นค่ะกว่าก็ตายยาน้องอันนี้ยิ่งหมู่ขานนลาดกว่าอยู่เข้มตันเลยมาถ่อมเงามันค่ะเนาะยิ่งหมู่ขานนลาดในนี่ค่ะเนาะแค่ปองเจอต้องถามมาในข้อความส่วนตัวเลยค่ะนะน้องนะค่ะก็แม้ค่ะมาถ่อมด้วยแทงเลยค่ะเนาะพี่น้องเขาค่ะตั้งปอดห้องซึ่งไทยในเนี่ยนั่นค่ะแต่ไม่เฮี้ยงไหนเอาค่ะนะไม่ถึง40องศาดีกรีฝนที่ตกมาหมอก 10% ในก้วยในนั่นค่ะพี่น้องเขาแต่มีลมเฮาเฮี้ยงหมังปืนตีในข้าวตั้ง24ชั่วโมงตั้งนาในนั่นค่ะก็เปิ้นนั่นแหละพี่น้องเขาเดียวกว่าตั้งไรไปตั้งไรก็ถ่อมด้วยข่าวเงาเยก็รู้ล้อมได้ถึงลองป้ายเจอป้ายตูจอมในนั่นค่ะเที่ยงลองนึงตั้งเป็นอันมาได้เข้าไม่เฮี้ยงน่ะเป็นฮิสโตกตั้งเป็นลมแหลดลมไม่เฮาเฮี้ยงเลยค่ะจังถึงอสักสายใจไล่หรือเลยกินปันน้ำอิ่มๆเต็มๆค่ะเยก็ใส่ซื้อโคนนุงตั้งไว้ให้มันหนาป่นตีม้างป่นตีนั่นค่ะเนาะม้างป่นตีนั่นเพียวเนี่ยก็กำมากวนอันไปเคียงตุ้ยก็ลีนั่นค่ะนะก็เปิ้นอันใส่ซื้อโคอันนี้มันง่ายลมเจอฮิตเน่นเพียวนาเน่นเพียวจังไหนค่ะเยก็มีลองมดใส่กว่าอยู่ที่ในกลางปังกลางแหลดซึ่งหนังนั้นค่ะเนาะก็ยันฝากไว้ปันพี่น้องของเซิงซึ่งว่าพ่องเลยไล่หรือเลยเหตุการณ์ตักแหลดตักร่วมนี่ก็พี่น้องเขาหลูใกล้ๆกินปันน้ำเนี่ยค่ะอย่าไปกึ่งกลางกินน้ำกัดเงี้ยป่นตีเน่นเพียวมือพ่องเขาขากว่าเนี่ยแหลดนั่นหลูเลยมาลือคือก่อนนะคะกินน้ำจงใครกินน้ำนะคะเยก็รู้ล้อมด้วยถึงนะคะไปอยู่หลีดูเจ้าเก่านะคะเนาะเพราะว่ากูมันเมากว่า5เป็นร่วมกว่า5ร่วมกว่า5ตายลืมกว่า5กูใกล้ๆเป็นซึ่งนั้นกันนะเนาะตั้งเป็นฮิสโตกในจังถึงอสักสายใจเลยค่ะนะโยก็พี่น้องเขาหลูเลยหัวตัวเจ้าก็เป็นตั้งเป็นอีสังนั่นขนาดนะก็มียากับตัวอิดอ่อนนึงจึงไหนก็เตลียาสุดยาโนมาก็มีปลาอิดอ่อนนึงนะคะแล้วก็เฮาพี่น้องเขานั่นนะคะปฏิกว่าแหลดกับทางในอย่างนึงคือปฏิมีนาพาเนี่ยเลยเพราะว่าพี่น้องเขาก็หลูเลยใส่ซันสกรีนมันอันเฮดแหลดนั่นค่ะตาอันเฮดแหลดมันเนี่ย50บวกให้ในค่ะเนาะพี่น้องเขาค่ะก็ซึ่งหนังไหนค่ะมันก็ตีลดยอมไหลกู300,000เปิงในค่ะเนาะพี่น้องเขาค่ะกูลองสังว่าเฮาฮักตัวเฮาเผาซ้ำติมาฮักเขาขาลาเนี่ยอันตั้งสุดนั้นเพราะว่าตัวเจ้าเก่าแกนแข็งมุ่นเลี้ยงเลยก็ตอนตัดที่ก็ฮักก้นแทงตังก้นนั้นมันยาบเบี้ยวค่ะพี่น้องเขาลุ่มลาตัวเจ้าเก่าลีในตอนตัดเปิ้นก็ตีว่าตอนตัดตัวมันยังลุ่มลาตัวเจ้าเก่ามันดีจังไหนมันก็ตีลุ่มลาเฮาไหลอยู่ในมันจะเป็นคออันนี้เปิ้นวนสอนก็สังเจอว่าอำไปมีโจมไปเตนะเฮือนนี่ก็มันก็ลีอยู่ในค่ะเนาะก็การหลุดเลยเฮ็ดเพ่งเปี้ยงกันเงาต่อไปค่ะนะมือไปไล่ได้เฮ็ดแทงเมี่ยวไล่มาเป็นแทงเมี่ยวเนี่ยก็ถูกดีเป็นหนังเก่าค่ะเนาะหรือใจถ่อมด้วยแทงเพียงกว่ามันหูถูกใจกันแทงดูก่อนค่ะพี่น้องเขาถ่อมด้วยเพียงกว่ามันหูถูกใจค่ะนะ
มองในค่ะนางเก่งคำห้องไว้ในค่ะชื่อปีโมขาวนุ่นกำเป็นหมู่ดิ๊กๆนะคะปีโมขาวนุ่นเตรียมปันตอบปันเนี่ยค่ะนะว่าโมขาวนุ่นเอามาได้เป็นลิกไทยเอามาได้เป็นลิกใต้ในค่ะเนาะจังไหนค่ะเนาะใจหมูข้าวนวลเพราะเมื่อไกลปีโมเตรียมตอบน้องกว่าเยาค่ะนะเตรียมตอบน้องกว่าเยาเลยใจเย็นๆเยาค่ะเนาะสังจือตึกเตรียมพิษมาเอาแทงในคำจังว่าคือค่ะนะกับมาติ่มหันกันค่ะนะติบอกไปแล้วนะก็เพราะนั้นศูนย์ในศูนย์เป็นก้นเฮาอย่าป่นเปลี่ยนค่ะเนาะน้องเมื่อไกลปีโมลัดกว่าเยาเมื่อใหม่ๆปอกกำ1กำ2ได้อยู่เลยก็อยู่เลยก็จึงที่เรียกว่าอยู่เขตเตรียมพิธาในค่ะเนาะคุยกะว่าหลายกำหลายเยาเตรียมเฮ็ดไหนในค่ะเนาะใบสมรสหมดอายุว่ากำไหลก็วันนั้นก็วอก8หลายปียินชมขอบใจอย่างนั้นค่ะนั่นน่ะค่ะเขาจังใจนั่นโอเคป่องใจเอาค่ะแล้วก็ปีก็อยู่ว่าเตรียมหมดเตรียมลิกใต้5หมดเตรียมลิกไทย5นี่ค่ะเนาะค่ะก็การเตรียมปันกว่าตึกวันนั้นเที่ยงค่ะเนาะก็วันนั้นอย่าว่าใจให้ค่ะนะอย่าว่าใจให้ค่ะเนาะกวนเฮาค่ะในมีลองเย็นกันเฮาค่ะมันก็มีลองถึงตีถึงตั้งมันค่ะเนาะเปิ้นว่าหมาในปอตึกจอกตึกผานี่ค่ะว่ามันหมกครบเปิ้นนี่ค่ะว่าพี่น้องเขาจังใจกวนเฮาค่ะก็เหมือนกันตึกหนานี่ก็จังหมึกค่ะก็เปิ้นนั่นแหละอย่าเฮ็ดให้ใจกวนเฮานั่นมันตึกมันได้จังหมึกต่อสู่เจ้ากวนเฮาค่ะในมันเลยลีเลยทั้งหมดทั้งเสียงมันเป็นกวามเลยค่ะเนาะจ้าทั้งหมดทั้งเสียงให้น่ะก็อำใจค่ะก็เปิ้นนั้นหันถึงกลางใจเปิ้นกลางใจเฮาพอเฮาอำเกียกเปิ้นก็อำเกียกค่ะว่าอำรู้ถือค่ะศีล5เสียน่ะอย่าไปถือพี่น้องเขาบ่นถืออันเดียวในก็ว่าบ่เฮาอำเกียกเปิ้นก็อำเกียกขนาดน่ะเหมือนดังไอ้3เราเขาลาดไว้ในเจืองนั่นค่ะเนาะก็เปิ้นนั่นแหละอีหยังก็เยาบ่ห่ำเกียกเปิ้นก็เกียกค่ะก็เพราะนั้นเปิ้นว่าอยู่ค่ะความดีเข้าหูไผอำจ้าความจ้าเข้าหูไผอำลีนี่ค่ะว่าพี่น้องเขามาลำตึกโหว่าคุกใจไรค่ะว่าก็ไหลในจังไหนค่ะเนาะก็มาฝากปันพี่น้องเขาค่ะกำเดียวค่ะมาตัวแทงนะคะพี่น้องเขาค่ะตั้งไว้เสแผ่นดินไหวมานั่นเลยค่ะตั้งหนองไฮยานั่นเนี่ยก็จังเฮ็ดเธอมีเป็น4ปัก45วันในนั้น20วันไปนั่นที่อยู่ที่เศร้าเขาก็อำไปเลยเมกุมลุมลานั่นค่ะเนาะยก็กูในนั้นค่ะย้อนบ่ว่าบ่เป็นข้าวฝนมาเลยเขาตีกว่าอยู่ตีแล้วเนี่ยค่ะเงินล่างตอนตัดที่ครึ่งปองให้สร้างเทียงก็หยาบไว้ในนั้นค่ะก็เปิ้นนั่นแหละก็ลีอีลูมองเจอจอมเต้ๆอยู่ในนั้นค่ะก้อยกะกวนเอาค่ะในมันมีมือว่าติซุ่มก้อยมันมีมองว่าติไล่ก้อยมันค่ะมันก็ติอยู่จอมกว่าเฮามันเปลี่ยนให้มันไล่นั่นค่ะพี่น้องเขาลองตั้งซื่อในกูสำเสนเปิงเพราะเขาค่ะมีลองตั้งยื่นกันนำอันที่ยิ่งหมวกขาวนุ่นเลยลาดในก็ประวัติเจ้าเก่าก็ครบทบเป็นจังนั้นค่ะมันก็เตรียมหูว่าพี่หมวกขาวนุ่นมีทั้งซื้อแหนนโยจังนั้นจังไหนเนี่ยค่ะเนาะจังลาดในกันมดเสียงๆไงนั่นค่ะก็กล่าวว่าดีเลยต่อสู้นั่นค่ะเนาะพี่น้องเขาก็ลองต่อสู้ในเนี่ยค่ะเขาก็ดีเลยค่าเจอหนังคือว่าที่ตุ้มเตอปืนตั้งนำตั้งหลายนั่นเนี่ยค่ะเนาะยกมาด้วยเทียงข่าวนึงเนี่ยค่ะเมื่อว่านั่นเนี่ยค่ะก็จะมีอายุ26ปีคนเมืองนั่นเนี่ยค่ะเข้ากว่าเอากว่าจนเอาเงินตีเยเงินตีตั้งหนองประทีปอันนั้นก็ตั้งยักษ์สียักษ์ป้อยลงอันว่านั่นค่ะเนาะพี่น้องเขาค่ะก็เป็นนั้นแหละกว่าเย่าเสกว่าเอาเงินมาเลย42,000 เฮงวัดค่ะเย่าก็ขี่รถก้าเสียเลียงกว่าเสขึ้นกว่าตั้งสันกำแพงเนี่ยนั่นค่ะแล้วก็ตียอบไหลนั่นค่ะเนาะตั้งมือเก่งหายเนี่ยนั่นค่ะเอาพี่น้องเขากว่าตีนยอบเลยตั้งมือเกียงหายนี่นั่นค่ะพี่น้องเขาก็เปิ้นนั่นแหละลองตั้งอันนี้ก็เป็นก้นเมืองน่านในค่ะหางเฮียนแต่ได้มือเนี่ยค่ะก็เลยก็ซื้อรถเครื่องเฮตอนแต่ได้ปลายนั่นค่ะนะก็การซึ่งหือก็เลยค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ยังสืบจ้อมเอาอะไรกำเร็วค่ะยันเปิ้นนั่นเลยลองตั้งซื้อในกอลีกูเนี่ยค่ะเนาะพี่น้องเขาฝากฟังไว้ปันจ้อมเนี่ยค่ะยกการทางเงินว่าเมื่อพ่อเขาตึกมีการอยู่ในรักษาอาการเขาไว้ดีๆค่ะปี2ปีตั้งนามาในหยาบคันเจินหรือเสในเที่ยงก็จังเป็นไรนะคะเพศสภาวะก็มากำเพพื้นว่าเพไพ่ว่าเพน้ำว่าเพลิ้นว่าเจิมเส้นในค่ะเนาะพี่น้องเขาก็ถูกเลยไว้ฟังกันไว้จ้อมเนี่ยอันนี้ก็คัดเจอเอามาฝากตอนจุดถึงพี่น้องเขาให้เล็งยินถ่อมจ้อมกันค่ะเยอะก็อย่าไปลืมค่ะพี่น้องแห่งการยันมึงจะเจออันต่อวัดต่อไว้อันไปเย้าตู5จะเจออันหนูรายงานตูกับซิวัน1ปอก5เจิมเส้นในก็อ่อนกันคัดเจอค่ะเนาะตอนแต่ได้ครึ่งปองให้สร้างเฮาเย้าตูเย้าก็0ใน0เป็นพี่น้องเขานั้นมันติมดกว่า8นั่นค่ะเนาะก็ย้อนฝากไว้ปั่นปอแม่ปีๆน้องๆเขากูก็กูก้นเฮาหมอหันถึงกาขันเนี่ยค่ะวัดไว้ตัวเจ้าเก่าแล้วก็อยู่ให้ง่ายลมเจออย่าไปกว่าตุ้มเตอเผานั่นหลีเลอเสเปิ้นยาวนี่นั่นค่ะนี่ก็คัดเจอเอามาฝากตวนจุถึงพี่น้องเขาให้เล็งยินถ่อมจ้ำกันค่ะนะถ่อมได้เพียงกว่ามันพี่น้องเขาย้อนกันเข้ามาเมื่อไกลค่ะเนาะฮักสืบฮักตรงใจค่ะ
แล้วมาย้อนมาหลายปอก็เปิดปานกำนำคายก็บ่ใครเปิดคณะย้อนปือหังละพี่น้องเขากับเปิดถอดเอาหังกุยเนี่ยกำเปิดได้มาเอาความตัวสกอมาเปิดดูที่กำสิว่าค่ะเนาะคนเอาเนี่ยก็คนทักก็มีคนจังก็มีรู้ไหนถ่อมค่ะถ่อมซ้ำกันค่ะพอใจฮักอ่อนเดอยู่ไว้หิมจำมันก็เหงาสู่แคบค้างสุดใจฮักปันเพิ่งมันเลยยุบยมสั่งปล่อยเฮาเพิ่งมาจึงเข้ายาหิมเอาเดเปิลจอมแกแค่โดยถึงขิงมอยใจไล่เฮอเดเปิลลุ่มลาปันเพิ่งเดใครสนเคยเก่าเคยยากก็โหใจเดฮักกึมมันไว้อยู่เดสืบเดฮักผาดยานมาต่อโจถึงสุดปันเป็นสั่งเป็นบ่มีมาผัวจักปานไงโกสั่งเดต่อสู้ตั้งนะจะหักเป็นเอ็นแห้งหักสุภาพกันเสียงสูงเดมีหิมจำจุงยิบมือกันพาโดนโจต่อสุดปานหักสุภาสนเคยเก่าเคยยากก็หัวใจเดฮักกึมมันไว้อยู่เดสืบเดฮักผาดยานมาต่อโจถึงสุดปันเป็นสั่งเป็นบ่มีมาว่าจัดปานไหนโกสั่งเดต่อสู้ตั้งนะใจขับเป็นเอ็นแห้งหักสุภาพกันเสียงสูงเดมีหิมจำจุงยิบมือกันพาโดนโจต่อสุดปานหักสุภาเป็นสั่งเป็นบ่มีมาเพราะว่าจักปานไหนโกสั่งเดต่อสู้ตั้งนะจะหักเป็นเอ็นยังหักสุภาพกันเสียงสูงเดมีหิมจำจุงยิบมือกันพาโดนโจต่อสุดปานหักสุภายันพี่น้องเขาเมื่อกว่าก่อนเยี่ยวค่ะส่งขึ้นมาทบจำกันแทงค่ะนะยินจมขอบใจกูก็ดีไว้เขายามีกาขันมาถ่อมจำกันค่ะม่อนๆค่ะมือสูงค่ะเก่าแลตั้งมือหักกันlấy hôm khám chăm này giờ đang biết ba liền bận hơ hấu khoai gần câu lệ đang mơ hát gầnถึง đi nhớ mai nàn giờ đang biết có lời bên yon cầu đắng một càng giờ ăn mơ mong quay nănเป็นนางเก่าละจอมเก่าผิดความมันแก่นอันปันที่มือยาวสั่งมีเที่ยงวันมือหน้าในเก่าเคยย้อนใส่ขึ้นตั้งหมดเจออันเก่าเลยเหตุผิดมาดีมือวางความปันเก่าเลยยิ่งน้องเมยเมื่อได้ตัวเจอดันและก็เ
สียนตั้งฮักหาสองคุณแล้วรู้บางแตกใหญ่ก็เป็นคนก็อันสร้างเสริงเฮาสองปองเฮาโท สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 23 นาฬิกากับอานนท์ นันตะสุคนครับนายกรัฐมนตรีหารือกระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานด้านเศรษฐกิจเน้นย้ำถึงมาตรการสวมสิทธิ์ของสินค้าในไทยอีกสักครู่ก็มาติดตามรายละเอียดครับ ปกติเวลากินเหลือแบบนี้คุณทิ้งอาหารกันยังไงคะรู้หรือไม่ว่าปัญหาขยะอาหารก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้นถึง 8% ส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนวิกฤตปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ทั่วโลกกำลังเผชิญมาร่วมกันจัดการขยะอาหารด้วยการกินแต่พอดีไม่เหลือทิ้งเปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์เศษอาหารไปทำปุ๋ยอินทรีย์หรือแปรรูปเป็นพลังงาน